มาสิลูกเข้ามาใกล้ๆยายตรงนี้สิแดดร่มลมตกแล้วอากาศกำลังดีเชียวหนูวางสัมภาระหนักอึ้งที่แบกมาทั้งวันลงก่อนนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอกสารโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่ความหนักอึ้งที่กดทับอยู่ในหัวใจวางมันลงตรงบันไดบ้านนี่แหละแล้วขึ้นมานั่งรับลมเย็นๆบนชานเรือนกับยายตรงนี้เหนื่อยไหมลูกคำถามสั้นๆง่ายๆที่ยายอยากถามหนูด้วยความห่วงใยจริงๆไม่ใช่แค่คำทักทายตามมารยาทแต่ยายเห็นแววตาของหนูเห็นร่องรอยความล้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มที่หนูพยายามปั้นแต่งให้โลกเห็นยายรู้ว่าโลกข้างนอกนั่นมันหมุนไวเหลือเกินไวจนบางทีหนูก็แทบจะลืมหายใจไวจนขาของหนูก้าวตามไม่ทันและไวจนหัวใจดวงน้อยๆของหนูเต้นผิดจังหวะไปหมดวันนี้ยายไม่ได้จะมาชวนหนูคุยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองไม่ได้จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นหรือเล่าเรื่องดราม่าในโซเชียลมีเดียที่หนูเสพมันจนเอื่อมระอามาทั้งวันแล้วแต่ยายอยากจะชวนหนูถอดปลั๊กการเชื่อมต่อกับโลกใบใหญ่ที่วุ่นวายใบนั้นสักครู่แล้วลองหันกลับมาเชื่อมต่อกับข้างในของหนูเองเชื่อมต่อกับความเงียบสงบและเชื่อมต่อกับเสียงกระซิบแผ่วเบาจากอดีตที่หนูอาจจะลืมเลือนไปหนูรู้ไหมลูกว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในยุคที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติยุคที่หนูมีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ฉลาดล้ำเลิศคอยรับใช้หนูอยากรู้อะไรแค่พิมพ์ถามมันก็ตอบได้ในเสี้ยววินาทีหนูอยากเห็นภาพอะไรมันก็วาดให้หนูได้สวยงามราวกับจิตรกรเอกหนูอยากแปลภาษาที่ยากที่สุดในโลกมันก็ทำให้หนูเข้าใจได้ในพริบตาเรามีเทคโนโลยีที่ย่อโลกทั้งใบมาไว้ในฝ่ามือเรามีเครื่องมือทุ่นแรงสารพัดที่คนรุ่นปู่ย่าตายายของยายทำได้แค่ฝันถึงแต่เคยสงสัยไหมลูกว่าทำไมท่ามกลางความสะดวกสบายที่ท่วมท้นนี้ทำไมท่ามกลางเครื่องมือที่ช่วยประหยัดเวลามากมายขนาดนี้เรากลับรู้สึกว่าเราไม่มีเวลามากกว่าเดิมทำไมยิ่งเรามี AI ช่วยคิดเรากลับรู้สึกว่าสมองเราตื้อตันและสร้างสรรค์น้อยลงทำไมยิ่งเราเชื่อมต่อกันง่ายขึ้นผ่านหน้าจอเรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวและโหยหาอ้อมกอดที่แท้จริงมากกว่ายุคไหนๆและทำไมยิ่งโลกสว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนและหน้าจอ LED ตลอด 24 ชั่วโมงหัวใจของคนจำนวนมากกลับมืดมนและหลงทางยายไม่ได้พูดเกินจริงใช่ไหมลูกหนูเองก็คงสัมผัสได้ถึงความย้อนแย้งนี้ความรู้สึกที่เหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่เร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆหนูหยุดวิ่งไม่ได้เพราะกลัวจะตกรุ่นกลัวจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังกลัวจะไม่เก่งเท่าคนอื่นกลัวว่า AI จะมาแย่งงานกลัวสารพัดความกลัวที่สังคมยุคใหม่ป้อนใส่สมองหนูทุกวันตั้งแต่ลืมตาตื่นจนถึงเข้านอนนี่แหละจ้ะคือเหตุผลที่หนูมานั่งอยู่ตรงนี้กับยายคือเหตุผลที่หนูเลือกที่จะกดเข้ามาฟังเสียงคนแก่ๆคนนี้แทนที่จะไปฟังเพลงร็อกหนักๆหรือดูคลิปสั้นที่เปลี่ยนภาพไวๆเพราะลึกๆในใจของหนูมันกำลังโหยหาอะไรบางอย่างที่เทคโนโลยีให้ไม่ได้บางอย่างที่ AI เขียนโค้ดสร้างขึ้นมาไม่ได้สิ่งที่หนูโหยหาคือรากจ้ะลูกต้นไม้ที่สูงเสียดเท้าแผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลเพื่อรับแสงแดดยิ่งมันสูงเท่าไหร่รากของมันยิ่งต้องหยั่งลงไปในดินมากเท่านั้นเพื่อยึดลำต้นให้มั่นคงไม่ให้โค่นล้มเมื่อเจอพายุแรงชีวิตคนเราก็เหมือนกันลูกยิ่งหนูจะบินสูงไปกับเทคโนโลยียิ่งหนูจะก้าวไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ล้ำสมัยจิตวิญญาณของหนูยิ่งต้องการรากฐานจากอดีตมายึดเหนี่ยวไว้ภูมิปัญญาโบราณคำสอนคนเฒ่าคนแก่เรื่องเล่าปรำปราหรือแม้แต่ข้อห้ามที่หนูเคยมองว่างมงายไร้สาระทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องเล่าสนุกปากจ้ะแต่มันคือแผนที่ชีวิตที่บรรพบุรุษของเราช่วยกันเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์เลือดเนื้อและน้ำตาที่สั่งสมมานับพันปี
เขาเจอปัญหามาก่อนเราเขาเจอความทุกข์มาก่อนเราเขาเจอความไม่แน่นอนของฤดูกาลของโรคระบาดของสงครามและความขัดแย้งในใจคนมาก่อนเราทั้งนั้นและพวกเขาก็รอดมาได้จ้ะรอดมาจนมีพวกหนูในวันนี้เขาไม่ได้รอดมาเพราะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแต่เขารอดมาได้เพราะเขามีปัญญาในการดำเนินชีวิตเขามีวิธีคิดวิธีมองโลกและวิธีกระตุกจิตกระชากใจตัวเองให้กลับมาสู่สมดุลซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละจ้ะคือสิ่งที่คนยุค AI อย่างพวกหนูกำลังขาดแคลนอย่างหนักในซีรีส์ยาวชุดนี้ที่ยายตั้งใจจะค่อยๆเล่าให้หนูฟังยายไม่ได้จะชวนหนูนั่งทำแมชชีนย้อนเวลากลับไปจุดตะเกียงน้ำมันหรือไปขี่ควายไถนาหรอกนะลูกยายรู้ว่าหนูต้องอยู่กับปัจจุบันหนูต้องใช้เทคโนโลยีทำมาหากินยายสนับสนุนให้หนูเก่งให้หนูทันสมัยเต็มที่แต่ยายจะทำหน้าที่เป็นนักถอดรหัสยายจะหยิบเอาของเก่าที่ถูกทิ้งไว้ในตู้เก็บความทรงจำเอามาปัดดุ่นขัดเงาและส่องดูด้วยแว่นขยายของคนยุคใหม่เพื่อให้หนูเห็นว่าภายใต้เปลือกนอกที่ดูเหมือนความเชื่อโบราณมันซ่อนชิปประมวลผลทางจิตวิญญาณที่ล้ำค่าขนาดไหนเราจะมาดูกันว่าทำไมคนโบราณถึงมีกุศโลบายมากมายในการห้ามโน่นห้ามนี่ทำไมต้องมีฤกษ์ยามทำไมต้องมีการไหว้เจ้าที่ทำไมต้องมีคำสุภาษิตที่ฟังแล้วเจ็บคันสิ่งเหล่านี้มันทำงานกับจิตใต้สำนึกของมนุษย์อย่างไรและเราจะเอามันมาใช้แก้ปัญหาเบิร์นเอาท์หรือภาวะหมดไฟสิ่งที่เรียกว่า anxiety หรือว่าโรควิตกกังวลหรือ imposter syndrome ที่คนรุ่นหนูเป็นกันเยอะๆได้อย่างไรหนูลองจินตนาการดูสิลูกในวันที่หนูเครียดเรื่องงานจนหัวจะระเบิดถ้าหนูมีชุดความคิดแบบคนโบราณที่ว่าช้าๆได้พระเล่มงามเข้ามาเตือนสติแต่ไม่ใช่แค่เตือนลอยๆนะแต่หนูเข้าใจลึกซึ้งถึงกระบวนการรอคอยเหมือนการบ่มเหล้าหรือการปลูกต้นไม้หนูจะเย็นลงได้ไหมหรือในวันที่หนูทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานถ้าหนูเข้าใจกลไกของน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกแบบไม่ใช่การเสแสร้งนะแต่เป็นการบริหารจัดการอารมณ์ขั้นสูงหรือ emotional intelligence หนูจะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ดีขึ้นไหมนี่คือสิ่งที่ยายอยากมอบให้หนูในรายการนี้ภูมิปัญญาเก่าแก้ปัญหาใหม่ในพาร์ทแรกนี้ยายยังไม่อยากรีบร้อนพาหนูไปเจาะลึกเทคนิคอะไรมากนักเพราะคนโบราณสอนว่าจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางไกลไปสำรวจคลังปัญญา20บทเรียนนี้ยายอยากให้หนูสำรวจสัมภาระที่หนูแบกอยู่ตอนนี้ก่อนลองหลับตาลงเบาๆนะลูกไม่ต้องเกรงปล่อยหัวไหล่ให้สบายหายใจเข้าลึกๆแล้วลองถามใจตัวเองดูซิว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยเพราะอะไรหนูเหนื่อยเพราะงานหนักจริงๆหรือหนูเหนื่อยเพราะหนูกลัวอะไรบางอย่างหนูเหนื่อยเพราะต้องทำเยอะหรือเหนื่อยเพราะหนูคิดเยอะโลกยุค AI เป็นโลกแห่งข้อมูลข่าวสาร Information Age ข้อมูลไหลบ่าเข้ามาหาหนูเหมือนสึนามิทุกวันสมองของมนุษย์เราวิวัฒนาการมาเป็นแสนปีเพื่อรับมือกับข้อมูลในระดับหมู่บ้านคือเรารู้จักคนแค่100 กว่าคนรู้เรื่องราวแค่ในละแวกบ้านแต่จู่ๆในเวลาไม่กี่10 ปีมานี้สมองก้อนเดิมของหนูต้องมารับมือกับข้อมูลระดับโลกหนูตื่นมาพร้อมกับรู้ว่าเศรษฐกิจอเมริกาพังหนูรู้ว่ามีไฟไหม้ที่ออสเตรเลียหนูรู้ว่าดาราเกาหลีคนนั้นเลิกกับคนนี้หนูรู้ว่าเพื่อนสมัยประถมไปเที่ยวญี่ปุ่นสมองหนูรับภาระหนักเกินกำลัง cognitive overload โดยที่หนูไม่รู้ตัวนี่แหละคือจุดที่ภูมิปัญญาโบราณเข้ามามีบทบาทสำคัญที่สุดภูมิปัญญาโบราณคือศิลปะแห่งการตัดทอนหรือ simplification
และการโฟกัสหรือโฟกัสคนสมัยก่อนเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่เขารู้เรื่องที่จำเป็นอย่างลึกซึ้งเขารู้จักดินที่เขาเหยียบเขารู้จักน้ำที่เขาดื่มเขารู้จักทิศทางลมที่จะบอกว่าฝนจะตกไหมความรู้นี้ทำให้เขามั่นคงทำให้เขามีอำนาจเหนือชะตาชีวิตของตัวเองในระดับหนึ่งแต่คนยุคนี้รู้เรื่องไกลตัวเป็นหมื่นเรื่องแต่กลับไม่รู้จักใจตัวเองไม่รู้ว่าวันนี้กินข้าวอร่อยไหมเพราะตามัวแต่ดูคลิปไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะไหนเพราะใจมัวแต่พะวงเรื่องงานพรุ่งนี้เราสูญเสียการเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คนโบราณมีอย่างเหลือเฟือการที่หนูรู้สึกโหยหาอดีตรู้สึกชอบบรรยากาศร้านกาแฟที่แต่งร้านแบบวินเทจชอบใส่เสื้อผ้าย้อมครามหรือชอบฟังเพลงยุค 90s มันไม่ใช่แค่รสนิยมแฟชั่นนะลูกแต่มันคือเสียงตะโกนจากจิตใต้สำนึกที่บอกว่าฉันต้องการความช้าลงฉันต้องการความเรียบง่ายฉันต้องการความเป็นมนุษย์หนูอาจจะคิดว่ายายแก่แล้วยายก็พูดได้สิยายไม่ต้องไปแข่งกับใครนี่ถูกจ้ะยายไม่ต้องแข่งกับใครในสนามธุรกิจแต่ยายก็ต้องสู้กับความเสื่อมของสังขารสู้กับความเหงาและสู้กับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวันเหมือนกันหลักการมันเหมือนกันลูกคือเราต้องหาจุดสมดุลให้เจอใน20พาร์ทของคอนเทนต์ชุดปฐมบทนี้ยายจะพาหนูค่อยๆแกะรอยความโหยหานี้ทีละชั้นเหมือนปอกหัวหอมเราจะมาดูว่าทำไมสมองของมนุษย์ยุคดิจิทัลถึงต้องการการพักผ่อนแบบอนาล็อกทำไมการสัมผัสต้นไม้ใบหญ้าถึงช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้ดีกว่ายาคลายเครียดและทำไมการเชื่อเรื่องบุญกรรมถึงทำให้คนสมัยก่อนไม่เป็นโรคซึมเศร้ากันง่ายๆเหมือนคนสมัยนี้มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับไหมหรือมันเป็นแค่ความเชื่อหลอกเด็กยายบอกเลยว่าหลายเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบในห้องแลบคนแก่เขาทำกันมาเป็น100 ปีแล้วเพียงแต่เขาเรียกคนละชื่ออธิบายคนละแบบเท่านั้นเองยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการสวดมนต์ก่อนนอนคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องศาสนาเป็นเรื่องงมงายแต่ถ้าหนูเอาเครื่องสแกนสมองมาจับจะพบว่าขณะสวดมนต์คลื่นสมองของมนุษย์จะเปลี่ยนจากคลื่นเบต้าที่วุ่นวายเครียดลงมาเป็นคลื่นอัลฟาที่ผ่อนคลายสงบมันคือการทำเมดิเทชันหรือการทำสมาธิรูปแบบหนึ่งที่มีจังหวะมีทำนองช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเห็นไหมลูกยายมะลิไม่ได้จะชวนหนูไปบวชแต่ยายกำลังชวนหนูมาดูว่าถ้าหนูไม่อยากสวดมนต์หนูจะใช้วิธีไหนในยุคใหม่ที่ให้ผลลัพธ์แบบเดียวกันอาจจะเป็นการเขียน journal การฟัง ASMR หรือการทำ breathwork ฝึกหายใจก็ได้หลักการเดียวกันคือการพาจิตใจออกจากความวุ่นวายกลับมาสู่ความสงบนี่คือตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่เราจะคุยกันแต่สำหรับพาร์ทแรกนี้ยายอยากให้หนูจดจำคำสำคัญคำหนึ่งไว้ให้ขึ้นใจก่อนนั่นคือคำว่าอากาลิโกเป็นภาษาบาลีที่แปลว่าไม่จำกัดกาลเวลาความจริงแท้คือสิ่งที่ไม่มีวันหมดอายุไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปเป็น AI เป็นหุ่นยนต์หรือเราจะย้ายไปอยู่ดาวอังคารกฎของธรรมชาติและกฎของจิตใจมนุษย์ก็ยังคงเป็นอากาลิโกความโลภก็ยังคงเผาผลาญใจให้ร้อนรุ่มเหมือนเดิมไม่ว่าหนูจะโลภอยากได้ที่นาหรือโลภอยากได้บิตคอยน์ความโกรธก็ยังคงทำลายความสัมพันธ์เหมือนเดิมไม่ว่าหนูจะโกรธกันต่อหน้าหรือด่ากันผ่านแชทความรักและความเมตตาก็ยังคงเป็นน้ำทิพย์ฉโลมใจเหมือนเดิมไม่ว่าหนูจะส่งจดหมายหากันหรือส่งสติกเกอร์ไลน์เมื่อหนูเข้าใจแก่นข้อนี้หนูจะเลิกตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลงของโลกหนูจะเลิกกลัวว่าตัวเองจะตกยุคเพราะหนูจะรู้ว่าเปลือกของโลกอาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆแต่แก่นของชีวิตมันยังคงเดิมและใครที่เข้าใจแก่นคนนั้นแหละคือผู้ชนะที่แท้จริง
ยายอยากให้หนูลองมองไปรอบๆตัวหนูตอนนี้อีกครั้งมองดูสิ่งของเครื่องใช้ที่ทันสมัยรอบตัวหนูแล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่าขอบคุณนะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ฉันแต่เธอไม่ใช่เจ้านายฉันต่างหากที่เป็นนายของเธอฉันจะใช้เธอเพื่อสร้างประโยชน์แต่ฉันจะไม่เอาความสุขของฉันไปฝากไว้ที่เธอคืนนี้ก่อนที่หนูจะกดข้ามไปฟังพาร์ทต่อไปหรือก่อนที่หนูจะล้มตัวลงนอนยายอยากฝากกันบ้านข้อแรกให้หนูทิ้งท้ายไว้ในพาร์ทนี้หนูจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่หนูนั่งเฉยจริงๆแบบไม่มีมือถือไม่มีทีวีไม่มีหนังสือไม่ทำอะไรเลยแค่นั่งดูท้องฟ้านั่งดูต้นไม้หรือนั่งฟังเสียงหายใจตัวเองครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่ถ้าหนูจำไม่ได้แล้วหรือถ้ามันนานมากแล้วยายขอเชิญชวนให้หนูทำมันในคืนนี้สัก5 นาทีก็พอลองปิดทุกอย่างตัดขาดจากโลก AI สักแป๊บแล้วกลับมาสู่โลกอนาล็อกของร่างกายและจิตใจของหนูลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูสิว่ามันกำลังบอกอะไรหนูอยู่มันกำลังบอกว่าเหนื่อยนะพักหน่อยเถอะหรือมันกำลังบอกว่าเหงานะกอดตัวเองหน่อยสิอย่าเพิ่งรีบหาคำตอบอย่าเพิ่งรีบแก้ไขแค่รับรู้และอยู่กับมันอย่างอ่อนโยนเหมือนที่ยายกำลังนั่งอยู่เป็นเพื่อนหนูตรงนี้นี่คือก้าวแรกก้าวที่สำคัญที่สุดของการเดินทางกลับสู่รากเหง้าการเดินทางเพื่อกอบกู้จิตวิญญาณที่หล่นหายให้กลับคืนมาเป็นของหนูอย่างสมบูรณ์อีกครั้งในพาร์ทหน้าพาร์ท2เราจะมาขยายความกันต่อถึงเรื่องความเร็วทำไมคนโบราณถึงบอกว่าช้าเป็นการนานเป็นคุณมันขัดแย้งกับโลกที่บอกว่าปลาเร็วกินปลาช้าไหมและเราจะอยู่รอดอย่างไรในโลกที่บังคับให้เราวิ่งแต่ใจเราอยากจะเดินเนื้อหาในพาร์ทหน้าจะเข้มข้นขึ้นแล้วเริ่มเข้าสู่ภาคปฏิบัติมากขึ้นเตรียมตัวไว้นะลูกแต่สำหรับตอนนี้ในพาร์ทที่1นี้ยายขอให้หนูซึมซับความรู้สึกของการหยุดและถอยกลับมามองให้เต็มอิ่มให้เสียงของยายเป็นเหมือนเบรกมือที่ช่วยชะลอรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงของหนูให้ค่อยๆจอดลงที่จุดพักรถที่สวยงามให้หนูได้ลงมายืดเส้นยืดสายสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนที่จะเดินทางไกลกันต่อจำไว้นะลูกคนฉลาดไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดแต่คือคนที่รู้ว่าควรจะวิ่งเมื่อไหร่และควรจะหยุดเมื่อไหร่ภูมิปัญญาชุดแรกที่หนูได้รับไปแล้วในวันนี้คือศิลปะแห่งการหยุดขอให้หนูมีความสุขกับการหยุดนิ่งท่ามกลางโลกที่หมุนวนเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆบรรยากาศเงียบสงบพักเถอะนะวางความคิดลงแล้วอยู่กับลมหายใจยายเฝ้าดูอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนปล่อยให้ความเงียบเยียวยาใจแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในตอนต่อไปเป็นอย่างไรบ้างลูกหลังจากที่ได้ลองนั่งนิ่งๆอยู่กับลมหายใจเมื่อสักครู่นี้หนูรู้สึกอึดอัดไหมหรือหนูรู้สึกว่าเข็มนาฬิกามันเดินช้าลงจนน่ารำคาญถ้าหนูรู้สึกแบบนั้นยายอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยมันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนลู่วิ่งความเร็วสูงมาตลอดชีวิตพอจู่ๆต้องมาหยุดเดินร่างกายและจิตใจมันก็ต้องประท้วงเป็นธรรมดาเหมือนรถที่เบรกกระทันหันล้อมันก็ต้องปัดฝุ่นมันก็ต้องตลบในตอนนี้ยายอยากชวนหนูมาคุยกันลึกๆถึงสาเหตุของอาการรอไม่ได้และทนช้าไม่เป็นของคนยุคนี้กันสิซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับคำสอนอมตะที่หนูคงเคยท่องจำได้ขึ้นใจว่าช้าๆได้พระเล่มงามหนูเชื่อไหมลูกว่าในโลกยุคปัจจุบันคำสอนนี้เป็นหนึ่งในคำสอนที่ถูกคนรุ่นใหม่สายหน้าใส่มากที่สุด
หลายคนบอกยายว่าโถยายช้าๆก็พระสนิมกินสิหรือช้าๆก็โดนคู่แข่งคาบไปกินหมดโลกธุรกิจบอกเราว่าปลาเร็วกินปลาช้า Fast fish eats slow fish ใครทำเสร็จก่อนคนนั้นชนะใครเปิดตัวสินค้าก่อนคนนั้นรวยมันดูเหมือนจะเป็นความจริงที่เถียงไม่ได้ใช่ไหมลูกในยุคที่อินเทอร์เน็ตต้องเร็วระดับ 5G การส่งของต้องถึงภายในวันเดียวและความสำเร็จต้องเกิดขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อยถ้าใครมัวแต่ช้าๆก็คงจะกลายเป็นผู้แพ้ในสายตาคนอื่นแต่ยายอยากให้หนูลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดมองทะลุเปลือกนอกของความเร็วเข้าไปดูเนื้อในของมันจริงๆคำว่าพระเล่มงามในความหมายของคนโบราณไม่ได้หมายถึงแค่มีดสวยๆเอาไว้โชว์นะลูกแต่มันหมายถึงมีดที่แกร่งคมทนทานและสมดุลการจะได้มีดแบบนี้มาช่างตีเหล็กต้องเอาเหล็กไปเผาไฟจนแดงฉานแล้วเอามาตีแล้วก็เผาแล้วก็ตีซ้ำๆนับร้อยนับพันครั้งต้องรอให้เหล็กเย็นตัวลงอย่างช้าๆเพื่อให้โมเลกุลของเหล็กเรียงตัวกันแน่นหนากระบวนการนี้ลัดขั้นตอนไม่ได้เร่งไฟให้แรงเกินไปเหล็กก็กรอบตีเร็วเกินไปรูปทรงก็บิดเบี้ยวถ้าหนูรีบทำหนูอาจจะได้มีดออกมาขายเร็วทันใจลูกค้าแต่พอเอาไปฟันไม้ทีเดียวมีดก็บิ่นหรือหักคามือนั่นคือพระเล่มเลวที่เกิดจากความรีบร้อนทีนี้ลองหันมามองชีวิตหนูดูบ้างหนูเคยรู้สึกไหมว่างานที่หนูรีบปั่นให้เสร็จไปก่อนเดดไลน์แม้มันจะส่งทันแต่มันกลับไม่มีวิญญาณอยู่ในนั้นความสัมพันธ์ที่หนูรีบตกลงปลงใจคบกันปุบปับเพราะกลัวความเหงาสุดท้ายมันก็เปราะบางและแตกหักง่ายเหมือนแก้วราคาถูกหรือแม้แต่ความรู้ที่หนูรีบอ่านสรุปย่อรีบฟังสปอยหนังเพื่อจะได้รับรู้ให้ทันกระแสแต่ผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์หนูก็ลืมมันไปหมดสิ้นนี่แหละลูกคือราคาแพงระยับที่เราต้องจ่ายกับความเร็วเราได้ปริมาณหรือ quantity มาครอบครองมากมายแต่เรากำลังสูญเสียคุณภาพหรือ quality และความลึกซึ้งของชีวิตไปในทางจิตวิทยาอาการเสพติดความเร็วนี้ส่งผลร้ายต่อสมองหนูโดยตรงนะลูกเวลาหนูรีบเร็วสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาหรืออะมิกดาลาซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับความกลัวและการเอาตัวรอดเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้ทำงานตลอดเวลาร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาเพราะสมองเข้าใจว่าหนูกำลังหนีเสือหรือตกอยู่ในอันตรายทั้งที่จริงๆแล้วหนูแค่กำลังรีบตอบแชทลูกค้าหรือรีบไถฟีดโซเชียลภาวะที่ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลานี่แหละที่ทำให้หนูเหนื่อยล้าเรื้อรังนอนไม่หลับขี้หงุดหงิดและที่สำคัญที่สุดคือสมาธิสั้น short attention span คนโบราณเขาไม่มีนาฬิกาข้อมือบอกเวลาเป็นวินาทีเขาดูตะวันดูเงาไม้จังหวะชีวิตของเขาจึงล้อไปกับธรรมชาติการรอคอยข้าวสุกการรอคอยฝนตกการรอคอยให้ต้นไม้โตเป็นเรื่องปกติวิสัยการรอคอยสอนให้เขามีความอดทนและความยับยั้งชั่งใจซึ่งเป็นทักษะทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จระยะยาวหนูลองสังเกตมหาเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกดูสิลูกคนพวกนี้เขาทำงานเร็วก็จริงแต่ในเรื่องสำคัญเขาจะช้าอย่างเหลือเชื่อเขาใช้เวลาคิดไตร่ตรองแผนการเป็นปีๆเขาใช้เวลาสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งเป็น10 ปีเขาไม่กระโดดงับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาแต่เขารอจังหวะที่ใช่จริงๆเหมือนเสือที่ซุ่มรอเหยื่อไม่ใช่วิ่งไล่กัดแมลงวันไปวันๆดังนั้น
ภูมิปัญญาเรื่องช้าๆได้พระเล่มงามจึงไม่ได้สอนให้หนูเป็นคนเฉื่อยชาหรือขี้เกียจสันหลังยาวนะลูกแต่สอนให้หนูรู้จักความช้าเชิงกลยุทธ์ strategic slowness มันคือศิลปะการแยกแยะว่าเรื่องไหนควรเร็วและเรื่องไหนต้องช้าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการส่งข้อมูลเรื่องธุรกรรมโอเคให้มันเร็วไปเถอะให้ AI มันทำไปแต่เรื่องของความเป็นมนุษย์เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการตัดสินใจใหญ่ๆและเรื่องของการพัฒนาทักษะหนูต้องกล้าที่จะช้าลงหนูต้องกล้าที่จะบอกตัวเองว่าฉันจะใช้เวลาตีมีดเล่มนี้ให้ดีที่สุดแม้คนอื่นจะผลิตมีดพลาสติกขายไป100 เล่มแล้วก็ตามแต่เมื่อมีดฉันเสร็จมันจะฟันขาดทุกอุปสรรคและมันจะอยู่คู่กับฉันไปตลอดชีวิตลองนึกภาพตามยายนะลูกถ้าหนูอยากจะแกงส้มให้อร่อยสักหม้อถ้าหนูใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปโยนใส่หม้อต้มน้ำเดือด5 นาทีก็ได้กินแต่มันก็เป็นรสชาติแบนๆที่หากินที่ไหนก็ได้แต่ถ้าหนูยอมเสียเวลาโขลกพริกแกงเองค่อยๆย่างปลาแกะเนื้อมาโขลกกับเครื่องแกงเคี่ยวน้ำมะขามเปียกปรุงรสด้วยความละเมียดละไมรสชาติที่ได้มันจะลึกซึ้งกลมกล่อมและที่สำคัญคือความภูมิใจที่หนูใส่ลงไปในทุกขั้นตอนคนที่ได้กินก็จะสัมผัสได้ถึงความรักและความใส่ใจนั้นด้วยชีวิตการทำงานของหนูก็เหมือนกันลูกงานชิ้นไหนที่หนูทำด้วยความประณีตใส่ใจในรายละเอียดไม่ใช่แค่ก๊อปปี้แปะงานชิ้นนั้นแหละที่จะสร้างชื่อเสียงให้หนูงานชิ้นนั้นแหละที่จะทำให้หนูเป็นตัวจริงในสายตาคนอื่นและ AI ก็มาแทนที่ความละเอียดอ่อนนี้ไม่ได้นะลูกยายอยากให้หนูลองตั้งกติกาใหม่กับตัวเองดูไหมลูกใน1 วันให้มีช่วงเวลา slow life สักนิดที่ไม่ใช่การไปนั่งจิบกาแฟถ่ายรูปนะแต่เป็นช่วงเวลาที่หนูอนุญาตให้ตัวเองทำอะไรช้าๆได้จริงๆเช่นเวลาอาบน้ำลองไม่ต้องรีบถูสบู่ให้เสร็จแต่ลองค่อยๆสัมผัสฟองสบู่สัมผัสอุณหภูมิน้ำดมกลิ่นหอมสังเกตความรู้สึกสบายตัวหรือเวลากินข้าวลองวางมือถือลงแล้วเคี้ยวข้าวให้ละเอียดขึ้นรับรู้รสหวานของข้าวรสเปรี้ยวรสเค็มของกับข้าวช่วงเวลาเล็กๆเหล่านี้แหละคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้จิตวิญญาณคือการลับมีดแห่งปัญญาให้กลับมาคมกริบอีกครั้งหนูรู้อะไรไหมลูกความลับอีกอย่างของคนโบราณที่ทำให้เขาไม่ค่อยเป็นโรคซึมเศร้าหรือวิตกกังวลก็เพราะกิจกรรมของเขาส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้การโฟกัสต่อเนื่องหรือ deep focus การจักสารตะกร้าสักใบต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับตอกไม้ใบทีละเส้นการแกะสลักผลไม้ต้องใช้ความนิ่งของมือและใจการดำนาเกี่ยวข้าวต้องทำซ้ำๆอย่างเป็นจังหวะจากคนกิจกรรมพวกนี้แหละคือการทำ meditation in action หรือสมาธิในการเคลื่อนไหวเมื่อจิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะความกังวลถึงอดีตและอนาคตก็แทรกเข้ามาไม่ได้สมองได้พักจากการประมวลผลข้อมูลขยะแล้วหันมาประมวลผลความสงบแทนต่างกับคนยุคนี้ที่เราภูมิใจกับความสามารถในการทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันหรือ multitasking เราคุยโทรศัพท์ไปด้วยพิมพ์งานไปด้วยกินข้าวไปด้วยเราคิดว่าเราเก่งเราบริหารเวลาได้ดีแต่ในทาง brain science มันคือหายนะจะลูกสมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำหลายอย่างพร้อมกันแต่มันแค่สลับการโฟกัสไปมาอย่างรวดเร็วหรือ task switching ซึ่งทุกครั้งที่สลับหนูต้องใช้พลังงานมหาศาลแล้วทำให้ IQ ของหนูลดลงชั่วคราวด้วยซ้ำผลลัพธ์คือหนูทำเสร็จหลายอย่างแต่ไม่มีอะไรดีสักอย่างแถมยังเหนื่อยเหมือนไปวิ่งมาราธอนภูมิปัญญาเรื่องอย่าจับปลา2 มือจึงเป็นคำเตือนที่ทันสมัยที่สุดในศตวรรษที่ 21ยิ่งโลกวุ่นวายหนูยิ่งต้องจับปลาทีละมือทำทีละอย่างโฟกัสทีละเรื่อง
เมื่อหนูอยู่กับงานก็อยู่กับงานให้เต็มร้อยเมื่อหนูอยู่กับคนรักก็วางงานลงแล้วมอบเวลาให้เขาเต็มร้อยเมื่อหนูอยู่กับตัวเองก็วางโลกทั้งใบลงแล้วอยู่กับใจตัวเองเต็มร้อยการทำทีละอย่างด้วยความใส่ใจนี่แหละคือความเร็วที่แท้จริงเพราะหนูจะไม่ต้องเสียเวลากลับมาแก้ไขงานที่ผิดพลาดไม่ต้องเสียเวลาตามง้อคนรักที่น้อยใจและไม่ต้องเสียเวลารักษาใจที่พังทลายก่อนจะจบพาร์ทนี้ย่าอยากฝากคำถามไว้ให้หนูขบคิดเล่นๆก่อนนอนหรือก่อนจะเริ่มวันใหม่ในชีวิตหนูตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่หนูกำลังรีบเกินไปรีบจนหนูมองไม่เห็นความงามข้างทางรีบจนหนูลืมจุดหมายปลายทางที่แท้จริงและมีเรื่องอะไรบ้างที่หนูควรจะอนุญาตให้ตัวเองช้าลงได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่งดงามและยั่งยืนกว่าเดิมไม่ต้องรีบตอบยายนะลูกค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองช้าๆได้พระเล่มงามจำไว้การเดินทางกลับสู่รากเหง้าของเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นในตอนหน้าเราจะขยับจากเรื่องความเร็วมาสู่เรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่านั่นคือเรื่องของความเชื่อและสัญชาตญาณหนูเคยได้ยินคำว่าขวาร้ายซ้ายดีหรือเรื่องลางสังหรณ์ไหมทำไมคนโบราณถึงเชื่อความรู้สึกแวบแรกมันคือไสยศาสตร์หรือมันคือความฉลาดของสมองส่วนลึกที่เราหลงลืมไปเราจะมาไขปริศนานี้กันในตอนต่อไปตอนนี้ขยับตัวหน่อยไหมลูกยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งมาตลอดการฟังทำใจให้สบายยิ้มให้ตัวเองหนึ่งทีหนูเคยเป็นไหมลูกเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเซ็นสัญญาหรือแม้แต่เรื่องความรักทั้งที่หนูหาข้อมูลมาแน่นปึกมีกราฟมีตัวเลขมีรีวิวในอินเทอร์เน็ตให้อ่านเป็นร้อยเป็นพันหน้าข้อมูลทุกอย่างบอกว่าดีบอกว่าคุ้มบอกว่าใช่แต่ลึกๆลงไปในช่องท้องของหนูมันกลับมีมวลความรู้สึกหน่วงๆแปลกๆเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอหอยหรือใจมันวิวๆแบบไม่มีสาเหตุเหมือนมีเสียงเล็กๆตะโกนก้องอยู่ในหัวว่าอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาผากหล่นคนยุคนี้ที่บูชาเหตุผลบูชาข้อมูล Data มักจะเลือกที่จะปัดตกความรู้สึกนี้ไปแล้วบอกตัวเองว่าอย่าคิดมากนะข้อมูลก็เห็นกันอยู่ลุยเลยแล้วผลเป็นยังไงรู้ไหมลูกหลายครั้งที่หนูมารู้ทีหลังว่ารู้งี้เชื่อความรู้สึกตัวเองตั้งแต่แรกก็ดีไอ้เจ้าความรู้สึกหรือความรู้สึกสังหรณ์ใจนี่แหละคือสิ่งที่คนโบราณเขาให้ความสำคัญมากยิ่งกว่าข้อมูลที่เขียนบนกระดาษเสียอีกเขาเรียกมันว่าลางสังหรณ์หรือถ้าเป็นภาษาเท่ๆของคนยุคใหม่เขาเรียกว่า gut feeling หรือสัญชาตญาณในพาร์ทนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมคนโบราณถึงมีคำสอนแปลกๆเกี่ยวกับลางบอกเหตุเต็มไปหมดอย่างเรื่องตากระตุกที่ยายทิ้งท้ายไว้เมื่อตอนที่แล้วขวาร้ายซ้ายดีเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยของเด็กไทยต้องเคยได้ยินยายจะพาหนูผ่าตัดความเชื่อนี้ดูนะในมุมมองของไสยศาสตร์มันคือการทำนายอนาคตใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรามองผ่านแว่นตาวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาอาการตากระตุกหรือกล้ามเนื้อใบหน้ากระตุก facial tic เกิดจากอะไรสาเหตุหลักๆคือความเครียดการพักผ่อนไม่พอการใช้สายตามากเกินไปหรือการบริโภคคาเฟอีนเกินขนาดทีนี้ลองผูกเรื่องดูนะถ้าหนูตาขวากระตุกแปลว่าร่างกายหนูวิกฤตแล้วหนูเครียดสะสมหนูอดนอนร่างกายหนูกำลังรวนเมื่อร่างกายรวนสติสัมปชัญญะก็จะไม่เต็มร้อยการตอบสนองจะช้าลงอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายแล้วถ้าหนูออกไปทำงานหรือไปเจรจาธุรกิจในสภาพนั้นอะไรจะเกิดขึ้นหนูอาจจะพูดจาไม่เข้าหูคนเพราะความหงุดหงิดเกิดศัตรู
หนูอาจจะขับรถเหม่อลอยเพราะความเพลียเกิดอุบัติเหตุหนูอาจจะตัดสินใจพลาดเพราะสมองตื้อเสียเงินเสียทองเห็นไหมลูกผลลัพธ์ที่ออกมามันคือเรื่องร้ายทั้งนั้นดังนั้นคำทำนายโบราณที่ว่าขวาร้ายจึงแม่นยำอย่างน่าขนลุกไม่ใช่เพราะผีสางเทวดาแกล้งหนูแต่เป็นเพราะร่างกายหรือฟิสิโอโลจีของหนูเองนั่นแหละที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของหนูส่วนคำว่าซ้ายดีนั้นยายมองว่าเป็น positive reinforcement หรือการสร้างกำลังใจทางจิตวิทยาพอหนูเชื่อว่าวันนี้จะมีเรื่องดีใจหนูจะเบาหน้าตาหนูจะยิ้มแย้มหนูจะมองโลกในแง่บวกพอหนูยิ้มให้โลกโลกก็จะยิ้มตอบโอกาสดีๆก็จะเข้ามาจริงๆมันคือการจูนคลื่นสมองให้พร้อมรับความโชคดีนั่นเองนี่คือภูมิปัญญาการฟังเสียงร่างกายหรือ somatic awareness ที่คนโบราณเชี่ยวชาญมากแต่คนยุค AI อย่างพวกเรากลับละเลยเราปล่อยให้ร่างกายตะโกนประท้วงจนเสียงแหบแห้งเรากินยาแก้ปวดกดทับมันไว้เรากินกาแฟกระตุ้นมันเข้าไปเพื่อที่จะได้ทำงานต่อจนสุดท้ายร่างกายก็พังคลืนลงมาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องจิ้งจกทักหนูกำลังจะออกจากบ้านแต่งตัวสวยหล่อเป๊ะจู่ๆเจ้าจิ้งจกบนเพดานก็ร้องจุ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 ขึ้นมาคนโบราณบอกว่าหยุดก่อนห้ามออกหรือให้นั่งรอก่อนสักพักหนูอาจจะขำว่ายายจะไปเชื่ออะไรกับสัตว์ตัวเล็กๆแค่นั้นแต่หนูรู้ไหมว่าในวงการการบินหรือวงการแพทย์ผ่าตัดเขามีสิ่งที่เรียกว่าเช็คลิสต์แมนิเฟสโตหรือการหยุดเช็คความพร้อมก่อนลงมือทำก่อนเครื่องบินจะขึ้นนักบินต้องอ่านเช็คลิสต์ยาวเหยียดก่อนหมอจะลงมีดหมอต้องมีการไทม์เอาท์หยุดทุกคนในห้องผ่าตัดเพื่อทวนชื่อคนไข้ทวนตำแหน่งที่จะผ่าเสียงจิ้งจกทักของคนโบราณก็ทำหน้าที่เหมือนสัญญาณเตือนภัยหรือ warning signal ที่กระตุกให้เราออกจากโหมดออโต้ไพลอตปกติเวลาเราจะออกจากบ้านเรามักจะรีบร้อนใจลอยไปถึงที่ทำงานแล้วเราอาจจะลืมล็อกประตูลืมปิดแก๊สหรือลืมเอกสารสำคัญหรือแม้แต่ขับรถออกไปด้วยความประมาทเสียงจุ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 นั้นทำให้หนูชะงักพอชะงักสติก็กลับมาอยู่กับตัวหนูได้กวาดสายตาดูความเรียบร้อยอีกรอบหรือการที่หนูต้องนั่งรอสักพักตามเคล็ดอาจจะทำให้หนูคลาดกับอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นที่หน้าปากซอยพอดีก็ได้ครับมันคือ the power of pausing หรือพลังแห่งการหยุดคิดพิจารณาซึ่งเป็นทักษะการบริหารความเสี่ยงขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ยุคก่อนสอนลูกหลานผ่านกุศโลบายเรื่องสัตว์ทำไมคนยุค AI ถึงต้องกลับมาโหยหาเรื่องพวกนี้เพราะ AI มีลอจิกหรือตรรกะแต่ AI ไม่มี instinct หรือสัญชาตญาณ AI ประมวลผลจากข้อมูล Data ที่ป้อนเข้าไปแต่มนุษย์มี Data ที่ลึกซึ้งกว่านั้นนั่นคือ DNA หนูอย่าลืมนะลูกว่าในตัวหนูมีรหัสพันธุกรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เอาตัวรอดจากเสือเขี้ยวดาบจากภัยแล้งจากโรคระบาดมานับล้านปีประสบการณ์การเอาตัวรอดเหล่านั้นมันฝังอยู่ในสัญชาตญาณดิบของหนูเวลาหนูเดินเข้าไปในซอยมืดๆแล้วขนลุกสู้นั่นไม่ใช่ผีหลอกแต่เป็นเรดาร์ภัยอันตรายที่ทำงานเร็วกว่าสมองส่วนเหตุผลเวลาหนูเจอคนแปลกหน้าที่ยิ้มแย้มพูดจาดีแต่หนูรู้สึกไม่ไว้ใจนั่นคือสมองส่วนอะมิกดาลาที่จับสัญญาณไมโครเอ็กซ์เพรสชันหรือน้ำเสียงที่ผิดปกติได้ก่อนที่หนูจะรู้ตัวคนยุคนี้พยายามใช้ลอจิกนำหน้าชีวิตมากเกินไปจนกดทับเสียงสัญชาตญาณพวกนี้เราฝืนคบคนที่ไม่ใช่เพราะเขาโปรไฟล์ดีเราฝืนทำงานที่เกลียดเพราะเงินเดือนสูงเราฝืนลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงเพราะกราฟมันสวยแล้วสุดท้ายเราก็เจ็บตัวภูมิปัญญาโบราณสอนให้เราเคารพความรู้สึกตัวเองสังหรณ์ใจไม่ดีก็อย่าไป
ใจคอไม่ดีก็ไปทำบุญหรือหาที่ยึดเหนี่ยวหรือทำจิตใจให้สงบก่อนตัดสินใจมันคือการสอนให้เราใช้ Big Data ของจิตวิญญาณควบคู่ไปกับเหตุผลหนูไม่จำเป็นต้องทิ้งเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องเลิกดู Google Map แต่ยายอยากให้หนูเปิด Google Map ในใจด้วยถ้าแผนที่บอกให้เลี้ยวซ้ายแต่ใจหนูบอกว่าทางนี้น่ากลัวเชื่อเถอะลูกเลี้ยวไปทางอื่นที่อุ่นใจกว่าอาจจะไกลหน่อยแต่ปลอดภัยกว่าการกลับมาเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณคือการกลับมา trust yourself หรือเชื่อมั่นในตัวเองในยุคที่เราเชื่อกูรูเชื่ออินฟลูเอนเซอร์เชื่อรีวิวเชื่ออัลกอริทึมเราค่อยๆสูญเสียความสามารถในการฟังเสียงตัวเองไปทีละนิดเรากลายเป็นคนที่ต้องการการยืนยันจากภายนอกตลอดเวลาฉันแต่งตัวแบบนี้สวยไหมถามยอดไลค์ฉันควรทำอาชีพอะไรถาม ChatGPT ฉันควรเลิกกับแฟนไหมถามชาวเน็ตคนโบราณเขาไม่มีใครให้ถามเขาถามดินถามฟ้าและถามใจตัวเองคำตอบที่ได้อาจจะไม่ถูกใจที่สุดแต่มันมั่นคงที่สุดเพราะมันออกมาจากเนื้อแท้ของเขาเองในพาร์ทนี้ยายไม่ได้จะบอกให้หนูงมงายเชื่อเรื่องโชคลางไปเสียทุกอย่างนะลูกแต่ยายอยากให้หนูใช้มันเป็นเครื่องมือตรวจสอบจิตใจหรือ internal audit tool ถ้าหนูรู้สึกกังวลกับลางบอกเหตุแปลว่าจิตใต้สำนึกหนูกำลังมีความกลัวซ่อนอยู่ให้ถามตัวเองต่อว่ากลัวอะไรกังวลเรื่องไหนแล้วแก้ที่ต้นเหตุนั้นถ้าจิ้งจกทักแล้วหนูตกใจให้ขอบคุณจิ้งจกแล้วใช้จังหวะนั้นดึงสติตัวเองถ้าตากระตุกให้ขอบคุณร่างกายแล้วไปนอนพักซะเห็นไหมลูกภูมิปัญญาโบราณไม่ใช่โซ่ตรวนที่ล่ามหนูไว้กับความกลัวแต่มันคือเข็มทิศที่ช่วยชี้ทางในวันที่หมอกควันแห่งข้อมูลมันหนาทึบจนหนูมองไม่เห็นทาง AI อาจจะฉลาดกว่าหนูในเรื่องการคิดคำนวณแต่ในเรื่องของการรู้สึกและการยังรู้หนูเหนือกว่าจักรนเหล่านั้นมหาศาลรักษาความสามารถนี้ไว้นะลูกอย่าให้หน้าจอสี่เหลี่ยมมาพรากความละเอียดอ่อนของหนูไปมันฝึกสังเกตใจตัวเองบ่อยๆนะวันไหนใจเบาลุยให้เต็มที่วันไหนใจหนักถอยมาตั้งหลักวันไหนใจขุ่นหยุดนิ่งๆให้ตะกอนมานอนก้นก่อนนี่คือศิลปะการบริหารชีวิตขั้นสูงที่ไม่มีสอนในคอร์สธุรกิจราคาแพงที่ไหนแต่ยายสอนหนูฟรีๆตรงนี้เพราะยายรักและปรารถนาดีและเมื่อหนูเริ่มกลับมาฟังเสียงข้างในได้แล้วในพาร์ทต่อไปพาร์ท 4เราจะขยายวงออกไปสู่ภายนอกกันบ้างนะเราจะไปคุยกันเรื่องความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงกับผู้อื่นหนูเคยได้ยินคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไหมในยุคที่คนเราคุยกันผ่านตัวหนังสือมากกว่าเสียงพูดภูมิปัญญานี้จะช่วยกู้คืนความสัมพันธ์ที่แห้งแล้งให้กลับมาชุ่มชื้นได้อย่างไรและทำไม Empathy หรือความเห็นอกเห็นใจถึงเป็นสกิลที่ AI แย่งงานหนูไม่ได้เตรียมตัวเปิดใจแล้วมาฟังยายเล่าต่อในตอนหน้านะลูกสำหรับตอนนี้ลองวางมือทาบอยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายรู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจไหมนั่นแหละเสียงที่จริงใจที่สุดในโลกฟังมันบ้างนะลูกเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเสียงหัวใจของตัวเองไปแล้วทีนี้ยายอยากให้หนูลองเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอแล้วมองออกไปรอบๆตัวอีกครั้งหรือถ้าหนูกำลังใส่หูฟังอยู่ยายอยากให้หนูลองนึกภาพตามนะลูกในโลกยุคนี้ที่เราภูมิใจนักหนาว่าเป็นยุคแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนเรามี Facebook ไว้เจอเพื่อนเก่ามี LinkedIn ไว้หาคอนเน็กชันเรื่องงานมี Tinder ไว้หาคู่เดทเรากดไลค์กดแชร์ส่งสติ๊กเกอร์หากันเป็นพันๆครั้งต่อวัน
แต่ทำไมสถิติคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าโรคเหงาและการฆ่าตัวตายถึงพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ทำไมท่ามกลางรายชื่อ Friends หรือ Followers หลักพันคนเวลาหนูร้องไห้หรือเวลาหนูเจอปัญหาหนักๆหนูเลื่อนหารายชื่อในโทรศัพท์แล้วกลับไม่รู้ว่าจะโทรหาใครหรือไม่กล้าโทรหาใครเพราะกลัวจะไปรบกวนเขานี่คือความย้อนแย้งที่น่าเศร้าหรือ The Paradox of Connection ของมนุษย์ยุค AI เราเชื่อมต่อกันทางสัญญาณแต่เราขาดการเชื่อมต่อทางความรู้สึกคนโบราณเขาไม่มีโซเชียลมีเดียหรอกลูกหมู่บ้านหนึ่งมีคนอยู่ไม่กี่สิบหลังคาเรือนแต่ความสัมพันธ์ของเขามันเหนียวแน่นเหมือนเกลียวเชือกเขาอยู่กันด้วยปรัชญาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหนูอาจจะเคยท่องจำคำนี้ในวิชาภาษาไทยแล้วก็ลืมไปแต่ถ้าหนูถอดรหัสคำสอนนี้ดีๆมันคือรากฐานของระบบนิเวศทางสังคมที่ยั่งยืนที่สุดน้ำดูเหมือนจะยิ่งใหญ่เป็นผู้แบกรับเรือแต่ถ้าไม่มีน้ำสัญจรน้ำก็เหงาและไร้จุดหมายเรือดูเหมือนจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากน้ำแต่ถ้าไม่มีน้ำเรือก็เกยตื้นไปไหนไม่ได้เสือดูเหมือนจะเป็นเจ้าป่าผู้ทรงพลังแต่ถ้าป่าถูกทำลายเสือก็ไม่มีที่ซ่อนตัวไม่มีอาหารและป่าเองถ้าไม่มีเสือคอยล่าสัตว์กินพืชต้นไม้ก็จะถูกกินจนหมดป่าคำสอนนี้บอกเราว่าไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวการต้องพึ่งพาคนอื่นไม่ได้แปลว่าหนูไม่เก่งแต่แปลว่าหนูเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแต่โลกยุคใหม่โลกทุนนิยมและโลกดิจิทัลสอนให้หนูเป็นปัจเจกชนที่เข้มข้นมากสอนให้หนูต้องเซลฟ์เมดต้องเก่งด้วยตัวเองต้องรวยด้วยตัวเองต้องยืนด้วยขาตัวเองให้ได้ใครขอความช่วยเหลือถือว่าอ่อนแอใครพึ่งพาคนอื่นถือว่าเป็นภาระหนูเลยสร้างกำแพงขึ้นมากั้นตัวเองออกจากคนอื่นแล้วขังตัวเองไว้ในห้องแอร์เย็นเฉียบกับหน้าจอที่สว่างจ้าพอหนูเหนื่อยหนูท้อหนูก็เลยพังเพราะหนูไม่มีป่าให้ซ่อนตัวไม่มีน้ำให้ลอยลำหนูพยายามจะเป็นเรือที่วิ่งบนบกเป็นเสือที่วิ่งในเมืองคอนกรีตภูมิปัญญาโบราณเรื่องการลงแขกหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนไม่ใช่แค่เรื่องแรงงานนะลูกแต่เป็นเรื่องของการเยียวยาจิตใจเวลาบ้านไหนเกี่ยวข้าวเพื่อนบ้านมาช่วยเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันร้อนก็ร้อนด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันหัวเราะเรื่องเดียวกันความเหนื่อยมันถูกหารออกไปแต่ความสุขมันถูกคูณเพิ่มขึ้นฮอร์โมนแห่งความผูกพันที่ชื่อว่าออกซิโทซินหลั่งออกมาท่วมท้นทำให้ความเครียดหายไปแต่ในออฟฟิศสมัยนี้หรือการทำงานแบบ work from anywhereต่างคนต่างทำต่างคนต่างส่งงานผ่านคลาวด์ประชุมผ่านซูมเห็นแต่หัวไหล่ขึ้นไปหนูทำงานเสร็จหนูฉลองกับใครหนูฉลองกับยอดวิวหรือฉลองกับอีเมลคำชมที่ไร้เสียงความสำเร็จมันเลยดูแห้งแล้งและความล้มเหลวมันเลยดูโดดเดี่ยวเกินจะทนได้นี่คือเหตุผลที่ลึกๆแล้วหนูถึงโหยหาความเป็นคอมมูนิตี้หนูถึงชอบไปเข้าค่ายไปเวิร์กช็อปไปรวมกลุ่มกับคนที่มีความชอบเหมือนกันเพราะ DNA ของหนูมันร้องหาเผ่าพันธุ์มันร้องหาความอบอุ่นจากการสัมผัสการสบตาและการได้ยินเสียงหัวเราะที่ไม่ได้ผ่านลำโพงอีกหนึ่งกุศโลบายที่คนโบราณสอนไว้และคนรุ่นใหม่ควรเอากลับมาใช้อย่างด่วนจีคือคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า empathy ซึ่งเป็นทักษะที่ AI ทำไม่ได้และไม่มีวันทำได้ดีเท่ามนุษย์ AI อาจจะวิเคราะห์ได้ว่าข้อความนี้มีอารมณ์โกรธ 80% เศร้า 20%แต่ AI ไม่สามารถรู้สึกถึงก้อยสะอึกในลำคอเวลาคนเราร้องไห้ AI ไม่เข้าใจความเจ็บปวดของการถูกปฏิเสธหรือความอิ่มเอมของการได้รับโอกาสมีแต่มนุษย์ด้วยกันเท่านั้นที่มีเซลล์กระจกเงาในสมองที่ทำให้เราเจ็บแทนคนอื่นได้ร้องไห้ตามคนอื่นได้แต่โซเชียลมีเดียกำลังทำลายความสามารถนี้ลง
อัลกอริทึมมักจะป้อนแต่สิ่งที่หนูชอบ สิ่งที่หนูเห็นด้วย ให้หนูดูซ้ำๆหรือ Echo Chamber หนูเลยชินกับการคุยกับคนที่คิดเหมือนหนู และเกลียดคนที่คิดต่างจากหนูพอเจอคนเห็นต่างปุ๊บ หนูพร้อมจะทัวร์ลง พร้อมจะด่าสาดเสียเท พิมพ์คอมเมนต์รุนแรง โดยลืมไปว่าอีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอก็เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ มีพ่อแม่ มีวันที่แย่เหมือนกัน คนโบราณสอนว่า พูดไปสองภัยเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ไม่ใช่สอนให้หนูเป็นคนใบ้ แต่สอนให้หนูรู้จักหยุดฟัง หรือ deep listening ในวงสนทนาสมัยก่อนไม่มีใครก้มหน้ากดมือถือ ทุกคนสบตากัน ฟังน้ำเสียง ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด การนิ่งคือการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้ระบาย ให้คนอื่นได้แสดงตัวตน ไม่หนูฟังเขาด้วยใจจริงๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อเตรียมเถียง หนูจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ความเข้าใจนี้แหละคือตำลึงทอง คือของมีค่าที่ซื้อความสัมพันธ์ ซื้อใจคนได้ ในโลกธุรกิจยุค AI ใครที่มี Empathy สูงที่สุด คนนั้นชนะ เพราะ AI ทำงานรูทีนแทนหนูได้หมดแล้ว คิดเลขก็แม่นกว่า หาข้อมูลก็ไวกว่า แต่งานที่ต้องใช้ความเข้าใจมนุษย์ งานที่ต้องใช้การปลอบโยน การเจรจาไกล่เกลี่ย การโน้มน้าวใจ งานพวกนี้ AI ยังห่างไกลนัก ถ้ายายจะขอแนะนำอะไรสักอย่างให้คนรุ่นหนู ยายอยากให้หนูฝึกสกิล Human Touch กลับมา เริ่มจากง่ายๆ เวลาไปซื้อกาแฟเงยหน้าจากมือถือ สบตาพนักงาน แล้วพูดขอบคุณพร้อมรอยยิ้ม เวลากลับบ้านไปหาพ่อแม่ วางโทรศัพท์ไว้ห้องอื่น แล้วนั่งคุยกับท่านจริงๆ จับมือท่าน บีบนวดไหล่ให้ท่าน สัมผัสทางกายเหล่านี้แหละ คือการส่งถ่ายพลังงานที่สายชาร์จแบตเตอรี่รุ่นไหนก็ให้ไม่ได้ คนโบราณมีคำสอนเรื่องกาลเทศะและสัมมาคารวะ เด็กสมัยนี้อาจจะมองว่าเป็นเรื่องอำนาจนิยม เป็นเรื่องกดขี่ แต่ถ้าหนูถอดเปลือกออก แก่นของมันคือ social intelligence หรือความฉลาดทางสังคม การรู้ว่าจังหวะไหนควรพูดเล่น จังหวะไหนควรจริงจัง จังหวะไหนควรเข้าหา จังหวะไหนควรถอย การรู้ว่าน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก คือการบริหารจัดการความขัดแย้ง ไม่ให้ลุกลามใหญ่โต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือศิลปะการอยู่ร่วมกัน หรือ social harmony เพื่อให้เรืออย่างพวกหนูลอยลำไปในน้ำแห่งสังคมได้อย่างราบรื่น ไม่ล่มกลางทางเพราะคลื่นลมแห่งความขัดแย้ง หนูรู้ไหมลูก ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การมีเงินหมื่นล้านในบัญชี ตอนหนูแก่แล้วนอนติดเตียงคนเดียว แต่คือการที่ในวันที่หนูล้ม มีมือยื่นมาฉุดหนูขึ้น ในวันที่หนูชนะ มีคนปรบมือให้หนูด้วยความจริงใจ และในวันที่หนูจากโลกนี้ไป มีคนจดจำหนูในฐานะผู้ให้ที่อบอุ่น AI จะจำหนูเป็นแค่ข้อมูลชุดหนึ่ง Data Set แต่เพื่อนมนุษย์จะจำหนูในฐานะความทรงจำหรือ Memory ที่มีชีวิต ดังนั้นอย่าปล่อยให้เทคโนโลยีขโมยความเป็นมนุษย์ของหนูไป ในพาร์ทนี้ยายขอฝากกันบ้านทางใจให้หนูอีกข้อ ลองเลือกคนหนึ่งคน คนที่หนูรักแต่ห่างเหินไปนาน หรือคนที่หนูเคยเข้าใจผิด ลองโทรหาเขา หรือนัดเจอเขาแบบ face to face คือเจอหน้ากันจริงๆ ไม่ต้องมีวาระ ไม่ต้องมีธุระ แค่ถามว่าเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม แล้วฟังเขาจริงๆ เหมือนที่คนโบราณนั่งล้อมวงคุยกันรอบกองไฟ เชื่อยายเถอะว่าความรู้สึกอุ่นวาบที่เกิดขึ้นในใจหนูตอนนั้น มันจะมีค่ามากกว่ายอดไลค์เป็นล้านไลค์แน่นอน และเมื่อเราจัดการใจตัวเองพาร์ท 1 ถึง 3 และความสัมพันธ์กับคนอื่นพาร์ท 4 ได้แล้ว ในตอนหน้าพาร์ท 5 เราจะขยับไปสู่เรื่องปากท้องและความมั่นคงกันบ้าง
เรื่องเงินทองที่คนยุคนี้เครียดกันจนนอนไม่หลับคนโบราณมีวิธีคิดเรื่องเงินอย่างไรมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทยังใช้ได้จริงไหมในยุคคริปโตและหุ้นซิ่งแล้วทำไมคนแก่ถึงชอบเก็บเงินสดไว้ใต้หมอนมันคือความงกหรือความฉลาดในการบริหารความเสี่ยงเตรียมตัวให้พร้อมนะลูกเรื่องเงินเรื่องใหญ่แต่ถ้าใจเรานิ่งเราจะคุมเงินได้ไม่ใช่ให้เงินมาคุมเราแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้อย่าลืมส่งรอยยิ้มให้คนที่นั่งข้างๆหรือส่งข้อความดีๆหาคนที่หนูรักนะลูกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคนเราพึ่งพากันถึงจะรอดเอาละลูกพอเรามีใจที่สงบมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่คอยหนุนหลังแล้วเราก็ต้องหันมามองความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องกองทัพต้องเดินด้วยท้องและในยุคสมัยของพวกหนูท้องจะอิ่มได้ก็ต้องใช้เงินเป็นตัวขับเคลื่อนใช่ไหมจ๊ะเรื่องเงินทองนี่แหละคือจุดที่ภูมิปัญญาโบราณกับโลกยุค AI ดูเหมือนจะขัดแย้งกันรุนแรงที่สุดหนูอาจจะเคยได้ยินคำสอนประเภทมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทหรือนกน้อยทำรังแต่พอตัวแล้วหนูก็อยากจะตะโกนเถียงในใจว่าโถยายสลึงเดียวซื้อลูกอมยังไม่ได้เลยหรือทำรังพอตัวเมื่อไหร่จะมีบ้านมีรถกับเขาลำพังเงินเดือนก็แทบไม่ชนเดือนอยู่แล้วยายเข้าใจลูกยายเข้าใจจริงๆลูกว่าโลกการเงินของหนูมันโหดร้ายกว่าโลกของยายมากในสมัยยายเงินมันเป็นเหรียญเป็นแบงค์จับต้องได้จะควักจ่ายทีต้องนับแล้วนับอีกมันมีความรู้สึกเสียดายติดอยู่ที่ปลายนิ้วมือเวลาต้องยื่นเงินออกไปแต่ในยุคของหนูเงินมันกลายเป็นตัวเลขดิจิทัลเป็นพิกเซลบนหน้าจอเงินมันล่องหนหรือ invisible money หนูแค่มองหน้าจอเครื่องสแกนหรือแตะบัตรปุ๊บเงินก็ไหลออกปั๊บมันไร้แรงเสียดทานไอ้ความสะดวกสบายนี่แหละลูกคือกับดักทางจิตวิทยาที่น่ากลัวที่สุดเมื่อการจ่ายเงินมันไม่เจ็บปวดสมองส่วนเหตุผลก็ทำงานไม่ทันสมองส่วนความอยากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่หนูไถเล่นก่อนนอนมันถูกออกแบบโดยนักจิตวิทยาระดับโลกและ AI ที่ฉลาดล้ำเพื่อกระตุ้นปุ่มโดปามีนในสมองหนูมันรู้ว่าหนูชอบอะไรมันรู้ว่าหนูแพ้คำว่าลดราคาหรือเหลือชิ้นสุดท้ายหนูเลยกดสั่งของไปโดยไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกทีก็ตอนเห็นใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตหรือตอนเห็นยอดเงินในบัญชีที่เหลือหลักร้อยแล้วคนโบราณเขาจะช่วยอะไรหนูได้ในเรื่องนี้คำว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทหัวใจของมันไม่ใช่เรื่องมูลค่าของเงินสลึงหรอกลูกแต่มันคือเรื่องของวินัยและกระบวนการสะสมประกอบคนโบราณสอนให้เรารู้จักพลังของ compound effect หรือผลตอบแทนทบต้นมาตั้งนานแล้วก่อนที่ไอน์สไตน์จะบอกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกซะอีกชาวนาเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ทำพันธุ์ปีหน้าเก็บน้ำฝนใส่ตุ่มทีละขันจนเต็มเขาไม่ได้หวังรวยข้ามคืนแต่เขาหวังความมั่นคงระยะยาวในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบหนูอาจจะฝันอยากรวยเร็วๆอยากลงทุนในคริปโตอยากเล่นหุ้นซิ่งให้พอร์ตโตเป็น 100% ในวันเดียวยายไม่ได้ห้ามนะลูกท่านนั่นคือความรู้ความสามารถของหนูแต่รากฐานที่สำคัญที่สุดของการเงินไม่ใช่การหาได้เท่าไหร่แต่คือการเหลือเท่าไหร่หนูเคยสังเกตไหมลูกคนที่ถูกหวยรางวัลที่1หลายคนผ่านไปไม่กี่ปีกลับมาจนเหมือนเดิมหรือจนกว่าเดิมเพราะเขามีโชคแต่เขาขาดภูมิคุ้มกันทางการเงินภูมิคุ้มกันนี่แหละคือสิ่งที่คนโบราณสร้างขึ้นผ่านนิสัยการออมทีละเล็กทีละน้อยการบรรจบให้ครบบาทในยุค AI อาจจะหมายถึงการทำไมโครเซฟวิ่งสมัยนี้มีแอปที่ช่วยหนูออมเงินจากการปัดเศษรายจ่ายเช่นจ่ายค่ากาแฟ125 บาทแอปจะตัด130 บาทแล้วเอา5 บาทไปเก็บออมให้อัตโนมัตินี่คือกุศโลบายแบบโบราณที่ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีเงิน5 บาท10 บาทที่หนูมองข้ามพอมันรวมกันเป็นปีเป็น10 ปีบวกกับดอกเบี้ยทบต้นมันกลายเป็นเงินล้านได้นะลูกนี่คือคณิตศาสตร์ไม่ใช่ปาฏิหาริย์อีกเรื่องที่คนโบราณสอนและสำคัญมากคืออย่าอายทำกิน
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ยุคนี้หนูเห็นคนรวยโชว์ชีวิตหรูหราใน Instagram หนูเกิดความรู้สึกเปรียบเทียบหรือ social comparison หนูรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เงินน้อยจังหนูรู้สึกว่าทำไมคนอื่นรวยง่ายจังความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนี้มันบั่นทอนกำลังใจแล้วทำให้หนูเผลอใช้เงินเกินตัวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดูทัดเทียมคนอื่นหรือ status anxiety ภูมิปัญญาข้อนี้สอนให้หนูโฟกัสที่คุณค่าของงานและความภูมิใจในตัวเองเงินน้อยถ้ามาจากน้ำพักน้ำแรงที่สุจริตมันคือเงินที่ศักดิ์สิทธิ์มันคือเงินที่หนูควบคุมได้ไม่ต้องรอวาสนาไม่ต้องรอโชคชะตาการเคารพเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้จะทำให้หนูใช้จ่ายอย่างมีสติยายอยากชวนหนูมองไปที่ยุ่งฉางของคนสมัยก่อนทุกบ้านต้องมียุ่งข้าวทำไมเพราะเขารู้ว่าความไม่แน่นอนคือความแน่นอนปีหน้าฝนอาจจะแล้งน้ำอาจจะท่วมหรือคนในบ้านอาจจะเจ็บป่วยข้าวในยุ่งคือ Emergency Fund หรือเงินสำรองฉุกเฉินฉบับดั้งเดิมหนูถามตัวเองสิลูกวันนี้ถ้าเกิดตกงานกระทันหันหรือมีเหตุต้องใช้เงินก้อนใหญ่หนูมียุ่งฉางส่วนตัวหรือยังหรือหนูใช้เงินแบบเดือนชนเดือน Paycheck to Paycheck ถ้ายังไม่มียายขอเถอะนะเริ่มสร้างยุ่งฉางของหนูตั้งแต่วันนี้จะวันละ20 บาท50 บาทก็เก็บเถอะความอุ่นใจที่มีเงินสำรองนอนนิ่งๆอยู่ในบัญชีที่หนูสัญญาว่าจะไม่ถอนมาซื้อของฟุ่มเฟือยมันมีค่ามากกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมใบไหนๆเพราะมันคืออิสรภาพทางใจมันทำให้หนูกล้าเดินออกจากมารที่ท็อกซิกได้เพราะหนูไม่อดตายมันทำให้หนูนอนหลับสนิทโดยไม่ต้องสะดุ้งตื่นเพราะกลัวเจ้าหนี้และอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องหนี้สินคนโบราณกลัวการเป็นหนี้มากเขาถือคติว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐและการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐพอๆกันแต่ระบบเศรษฐกิจยุคใหม่กระตุ้นให้หนูเป็นหนี้ตั้งแต่เรียนจบผ่อนโทรศัพท์ 0% 10 เดือนผ่อนรถผ่อนคอนโดสินเชื่อส่วนบุคคล Buy Now Pay Later มันง่ายไปหมดจนหนูลืมไปว่าหนูเอารายได้ในอนาคตมาใช้ล่วงหน้าการเป็นหนี้ไม่ได้แย่เสมอไปถ้าหนูเอาไปลงทุนสร้างรายได้ Good Debt แต่ถ้าหนูเป็นหนี้เพื่อบริโภคเพื่อซื้อความสุขชั่วคราว Bad Debt หนูกำลังเอาโซ่ตรวนมาล่ามขาตัวเองไว้กับระบบทุนนิยมหนูต้องทำงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นเครียดขึ้นเพื่อหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยให้คนอื่นรวยขึ้นลองกลับมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงดูไหมลูกคำว่าพอเพียงไม่ได้แปลว่าห้ามรวยหรือต้องไปปลูกผักกินเองนะแต่แปลว่าพอประมาณกับฐานะของตัวเอง living within your means มีเหตุผลในการใช้จ่าย rational spending และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี risk management ถ้าหนูเงินเดือน 20,000 แต่กินกาแฟแก้วละ150ทุกวันนี่คือไม่พอประมาณแต่ถ้าหนูเงินเดือน 200,000 หนูจะกินแก้วละ500ยายก็ไม่ว่าประเด็นคือสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายและความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หนูมีอะไรแต่อยู่ที่หนูพอใจในสิ่งที่หนูมีไหมหนูเคยเห็นคนแก่ๆที่เขาเอาเงินใส่ถุงพลาสติกซ่อนไว้ใต้หมอนหรือฝังดินไว้ไหมหนูอาจจะหัวเราะว่าเชยแต่ในทางจิตวิทยามันคือ tangibility หรือการจับต้องได้การได้เห็นได้สัมผัสเงินที่เก็บออมมามันสร้างความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจ positive reinforcement ต่างกับการดูตัวเลขในแอปธนาคารที่ดูเลื่อนลอยยายไม่ได้บอกให้หนูถอนเงินมาซ่อนใต้หมอนนะเดี๋ยวปลวกกินหรือขโมยขึ้นบ้านแต่ยายอยากให้หนูหาวิธีทำให้การออมเงินของหนูจับต้องได้ทางความรู้สึกเช่นอาจจะทำโกบอร์ดแปะฝาผนัง
วาดรูปบ้านที่อยากได้แล้วระบายสีทุกครั้งที่เก็บเงินได้ครบหมื่นหรือเขียนสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยมือทาเคโบะแบบญี่ปุ่นการใช้มือเขียนการได้เห็นตัวเลขผ่านปลายปากกามันจะช่วยดึงสติหนูให้ช้าลงแล้วคิดก่อนจ่ายมากขึ้นสุดท้ายย่าอยากฝากข้อคิดเรื่องความรวยในนิยามของคนโบราณความรวยของคนสมัยก่อนไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีอย่างเดียวนะแต่วัดกันที่ความสุขสงบของครอบครัวและการมีเหลือเผื่อแผ่ถ้าหนูรวย100 ล้านแต่หนูเครียดจนเป็นโรคกระเพาะลูกเต้าไม่คุยด้วยเพื่อนฝูงคบหนูแค่ผลประโยชน์แบบนั้นคนโบราณเขาเรียกว่าเวรกรรมไม่ใช่ความรวยแต่ถ้าหนูมีพอกินพอใช้มีเงินเก็บบางส่วนมีสุขภาพแข็งแรงมีเวลานั่งกินข้าวกับพ่อแม่มีน้ำใจแบ่งปันมนุษย์คนอื่นนี่ต่างหากคือความมั่งคั่งที่แท้จริง True Wealth ภูมิปัญญาโบราณสอนให้เรารวยที่ใจก่อนแล้วทรัพย์สินภายนอกจะตามมาเองเพราะเมื่อใจหนูรวยคือใจกว้างใจเย็นใจสู้หนูจะดึงดูดโอกาสดีๆและกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตและนั่นคือต้นทุนที่แพงที่สุดที่เงินซื้อไม่ได้ในพาร์ทนี้หนูอาจจะรู้สึกจุกๆนิดหน่อยกับเรื่องเงินทองแต่ยายเชื่อว่ายาขมมักเป็นยาดีลองกลับไปเช็คกระเป๋าเงินตัวเองดูนะลูกเช็คแอปในมือถือด้วยนะดูซิว่ามีรูรั่วตรงไหนบ้างที่หนูอุดได้เริ่มเก็บสลึงของหนูตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างบาทที่มั่นคงในวันหน้าและเมื่อท้องอิ่มฐานะมั่นคงใจก็พร้อมจะเปิดรับสิ่งที่เป็นนามธรรมมากขึ้นในตอนหน้าพาร์ท 6เราจะก้าวเข้าสู่เรื่องของสภาพแวดล้อมและพลังงานหนูเคยได้ยินคำว่าห่วงจุ้ยหรือเจ้าที่เจ้าทางไหมทำไมคนโบราณต้องดูทิศหัวนอนทำไมต้องตั้งศาลพระภูมิมันคือไสยศาสตร์หรือมันคือสถาปัตยกรรมศาสตร์และจิตวิทยาสิ่งแวดล้อมที่ล้ำลึกเราจะมาจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานให้เฮงให้ปังกันด้วยหลักวิทยาศาสตร์พักผ่อนนะลูกคืนนี้ฝันดีขอให้หนูหลับสบายไร้กังวลเรื่องหนี้สินขอให้ยุ้งฉางในใจหนูเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเมื่อเราจัดการเรื่องเงินทองในกระเป๋าให้เข้าที่เข้าทางแล้วยายอยากให้หนูลองละสายตาจากบัญชีธนาคารแล้วเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆตัวหนูตอนนี้ดูสิลูกหนูเห็นอะไรบ้างหนูเห็นกองเอกสารที่วางระเกะระกะจนแทบจะล้มทับตัวไหมหนูเห็นสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิงเหมือนงูตีกันอยู่ใต้โต๊ะคอมพิวเตอร์ไหมหรือหนูเห็นมุมห้องที่มืดทึบอากาศไม่ถ่ายเทจนหนูรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ทั่วท้องหนูเชื่อไหมลูกว่าสภาพแวดล้อมที่หนูเอาตัวเองไปฝังตัวอยู่นั้นมีผลต่อความสำเร็จและความล้มเหลวของชีวิตหนูมากกว่าที่หนูคิดเป็น100 เท่าคนโบราณเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจนเกิดเป็นศาสตร์วิชาที่เรียกว่าห่วงจุ้ยหรือศาสตร์แห่งชัยภูมิหนูอาจจะเคยเห็นสินแสถือเข็มทิศเดินไปเดินมาบอกว่าตรงนี้พลังงานไม่ดีตรงนั้นทางลมผ่านฟังดูแล้วเหมือนเรื่องลี้ลับพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมลูกแต่ถ้ายายจะบอกว่าแท้จริงแล้วห่วงจุ้ยคือบิดาของวิชาจิตวิทยาสิ่งแวดล้อมและสถาปัตยศาสตร์ล่ะคำว่าห่วงแปลว่าลมคำว่าจุ้ยแปลว่าน้ำลมและน้ำคือปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิตมนุษย์ลมคืออากาศหายใจน้ำคือความชุ่มชื้นและความสะอาดห่วงจุ้ยที่ดีจึงหมายถึงสุขอนามัยที่ดีและความปลอดภัยทางจิตใจนั่นเองลองมาถอดรหัสกฎเหล็กของห่วงจุ้ยที่หนูอาจจะเคยได้ยินผ่านหูแล้วมองให้ทะลุถึงแก่นวิทยาศาสตร์กันเริ่มจากเรื่องที่คนทำงานออฟฟิศหรือคนทำงานหน้าคอมอย่างหนูต้องฟังให้ดีคนโบราณบอกว่า
ห้ามนั่งหันหลังให้ประตูหรือห้ามนั่งลอยๆกลางห้องโดยไม่มีผนังพิงหลังเขาบอกว่าจะทำให้ขาดคนอุปถัมภ์จะถูกแทงข้างหลังในความหมายเปรียบเทียบคือถูกหักหลังในทางจิตวิทยาวิวัฒนาการมนุษย์เราสืบเชื้อสายมาจากมนุษย์ธรรมที่ต้องระวังภัยจากสัตว์ร้ายสมองส่วนสัญชาตญาณหรือ reptilian brain ของเราถูกโปรแกรมมาให้ระแวดระวังภัยจากด้านหลังเสมอเพราะเป็นจุดบอดสายตาที่เรามองไม่เห็นถ้าหนูนั่งทำงานโดยหันหลังให้ประตูทางเดินหรือที่โล่งแจ้งสัญชาตญาณดิบของหนูจะทำงานตลอดเวลาแบบ low level anxiety คือมีความกังวลระดับต่ำๆแฝงอยู่หนูจะรู้สึกระแวงโดยไม่รู้ตัวว่าจะมีใครเดินมาข้างหลังไหมจะมีใครมาแอบดูจอไหมจะมีอันตรายอะไรไหมผลก็คือสมาธิหรือ concentration ของหนูจะถูกแบ่งไปใช้ในการระวังภัยพลังงานสมองหนูจะรั่วไหลคือ energy leak ทำให้หนูโฟกัสงานได้ไม่เต็มที่เหนื่อยง่ายและขี้หงุดหงิดแต่ถ้าหนูนั่งในตำแหน่งที่เรียกว่า command position หรือตำแหน่งผู้บัญชาการคือนั่งพิงผนังทึบคือ backing และมองเห็นประตูทางเข้าห้องได้ชัดเจนคือ vision สมองส่วนสัญชาตญาณของหนูจะสงบลงทันทีมันจะบอกว่าอ๋อฉันปลอดภัยข้างหลังฉันปึกแผ่นข้างหน้าฉันมองเห็นทุกอย่างใครจะเข้ามาฉันก็รู้ตัวเมื่อสมองส่วนระวังภัยพักผ่อนสมองส่วนหน้าคือ prefrontal cortex ของหนูที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเห็นไหมลูกว่าคนอุปถัมภ์ที่ฮวงจุ้ยบอกจริงๆแล้วมันเริ่มจากสมองที่ปลอดโปร่งของหนูเองที่ทำให้หนูทำงานเก่งจนผู้ใหญ่เอ็นดูอีกเรื่องหนึ่งคือทางสามแพร่งคนโบราณกลัวนักกลัวหนาบอกว่าเป็นทางผีผ่านห้ามปลูกบ้านห้ามนอนตรงทางนั้นถ้ามองในมุมฟิสิกส์และสถิติทางสามแพร่งคือจุดที่กระแสพลังงานหรือ traffic flow พุ่งเข้าใส่โดยตรงถ้าเป็นสมัยก่อนก็ลมแรงฝุ่นคลุ้งถ้าเป็นสมัยนี้ก็แสงไฟหน้ารถสาดเข้าบ้านตลอดคืนเสียงเบรกเสียงเร่งเครื่องสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลภาวะทางเสียงและแสงแบบนี้จะทำให้ผู้อยู่อาศัยนอนหลับไม่สนิทหรือ sleep disturbance สะดุ้งตื่นง่ายความดันโลหิตสูงและเครียดสะสมเพราะคนในบ้านเครียดก็ทะเลาะกันง่ายป่วยง่ายนี่ไงลูกความซวยที่เกิดจากสภาพแวดล้อมทำพิษไม่ใช่ผีสางที่ไหนแล้วเรื่องคือคานล่ะโบราณห้ามนอนใต้คานห้ามนั่งทำงานใต้คานบอกว่าจะปวดหัวจะถูกกดทับในทางจิตวิทยามันคือเรื่องของ visual pressure หรือความกดดันทางสายตาเวลาหนูเงยหน้าขึ้นไปแล้วเห็นคานปูนขนาดใหญ่พาดผ่านหัวจิตใต้สำนึกของหนูจะรู้สึกถึงน้ำหนักและความไม่ปลอดภัยเหมือนมีอะไรจะหล่นทับมันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดคับแคบหรือ claustrophobia โดยไม่รู้ตัวพอนานวันเข้าร่างกายก็ตอบสนองด้วยอาการเกร็งกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ทำให้ปวดหัวไมเกรนแม่นยิ่งกว่าหมอดูไหมล่ะจ๊ะทีนี้มาดูเรื่องที่สำคัญที่สุดในยุคที่คนเราขังตัวเองอยู่ในห้องแอร์นั่นคือเรื่องของลมและแสงคนโบราณปลูกบ้านเรือนไทยมีใต้ถุนสูงมีหน้าต่างบานใหญ่มีช่องลมระบายอากาศเพราะเขารู้ว่าลมคือชีวิตแต่คนยุคใหม่อยู่คอนโดห้องปิดตายเปิดแอร์24 ชั่วโมงหนูรู้ไหมลูกว่าในห้องที่ปิดทึบปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่หนูหายใจออกมาเองจะสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อ CO2 ในห้องสูงสมองหนูจะขาดออกซิเจนหนูจะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนหัวตื้อคิดอะไรไม่ออกหรือ brain fog หนูก็จะไปโทษว่าวันนี้ฉันหมดไฟหรือฉันขี้เกียจทั้งที่จริงๆแล้วห้องมันเป็นพิษต่างหาก
ภูมิปัญญาเรื่องฮวงจุ้ยจึงเน้นหนักมากเรื่องทิศทางลมและความสว่างแสงแดดตอนเช้าช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเซโรโทนินให้หนูอารมณ์ดีและช่วยปรับนาฬิกาชีวิตหรือซีเคเดียนริทึมให้หนูนอนหลับง่ายตอนกลางคืนลองเปิดม่านกว้างๆเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทวันละสัก 15-20 นาทีให้ลมปราณหรือชีคือ fresh air ไหลเข้ามาไล่ความอับชื้นแค่นี้สมองหนูก็จะแล่นปรูดปราดไอเดียกระฉูดโดยไม่ต้องพึ่งกาแฟแก้วที่ 3เลยลูกแล้วเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางมีผลทางจิตวิทยาไหมมีแน่นอนลูกและมีมากด้วยล่ะในทางจิตวิทยาเรามีทฤษฎีที่เรียกว่า broken windows theory ทฤษฎีหน้าต่างแตกทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าอาคารไหนมีหน้าต่างแตกแล้วไม่ซ่อมปล่อยทิ้งไว้คนจะเริ่มมาทิ้งขยะคนจะเริ่มมาพ่นสีเลอะเทอะและอาชญากรรมจะตามมาเพราะสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมสื่อสารว่าไม่มีใครดูแลที่นี่ทำอะไรตามใจชอบได้ในทางกลับกันการตั้งศาลพระภูมิหรือการมีหิ้งพระที่สะอาดสะอ้านมันคือการประกาศอาณาเขตว่าที่นี่มีผู้ดูแล sense of ownership เมื่อหนูไหว้เจ้าที่หนูต้องทำความสะอาดศาลต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้การกระทำนี้คือการฝึก mindfulness หรือความใส่ใจต่อสถานที่เมื่อหนูดูแลจุดศูนย์รวมจิตใจให้สะอาดหนูจะพลอยดูแลบริเวณรอบๆให้สะอาดตามไปด้วยบ้านที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยจะส่งผลให้จิตใจผู้อยู่อาศัยสงบเป็นระบบและชัดเจน clarity of mind ลองนึกภาพโต๊ะทำงานของหนูตอนนี้สิถ้ามันรกไปด้วยแก้วกาแฟเก่าๆทิชชู่ใช้แล้วกองกระดาษที่ไม่ได้ใช้นั่นคือห่วงจุ้ยเสียอย่างรุนแรงไม่ใช่เพราะจะขัดลาบแต่เพราะ clutter คือความรกสร้าง cognitive load คือภาระทางสมองหนูต้องคอยประมวลผลสิ่งของรกๆที่อยู่ในสายตาตลอดเวลาแม้หนูจะไม่ได้ตั้งใจมองมันทำให้หนูวอกแวกง่ายและเหนื่อยล้าโดยใช่เหตุดิจิทัลฟงจุ้ยหรือห่วงจุ้ยดิจิทัลก็สำคัญนะลูกหน้าจอเดสก์ท็อปของหนูเต็มไปด้วยไอคอนไฟล์งานที่วางระเกะระกะจนมองไม่เห็นรูปพื้นหลังหรือเปล่ากล่องอินบ็อกซ์อีเมลของหนูมีอีเมลขยะดองไว้เป็นหมื่นฉบับไหมความรกในโลกดิจิทัลก็สร้างความเครียดได้พอๆกันคนโบราณสอนให้ชำระล้างบ้านก่อนปีใหม่หรือวันสำคัญหนูก็ควรหาเวลาบิ๊กคลีนิ่งชีวิตดิจิทัลของหนูบ้างลบไฟล์ขยะจัดระเบียบโฟลเดอร์unsubscribe อีเมลโฆษณาพอหน้าจอโล่งใจหนูจะโล่งตามพื้นที่ว่างในสมองจะเพิ่มขึ้นพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ยายอยากจะฝากเคล็ดลับการจัดโต๊ะทำงานเรียกทรัพย์ฉบับวิทยาศาสตร์ให้หนูเอาไปทำตามได้เลยนะลูกเคลียร์พื้นที่เอาของที่ไม่จำเป็นออกไปให้เหลือแต่สิ่งที่ใช้จริงๆและสิ่งที่เห็นแล้วมีความสุขเช่นรูปครอบครัวหรือต้นไม้เล็กๆแสงสว่างหาโคมไฟที่แสงนวลตามาวางแสงที่เพียงพอช่วยลดความล้าของดวงตาและเพิ่มความกระตือรือร้นสีเขียวหาต้นไม้ฟอกอากาศต้นเล็กๆมาวางสีเขียวของธรรมชาติช่วยลดความเครียดได้ทันทีที่มอง Biophilic Design ตำแหน่งถ้าเลือกได้พยายามหันหน้าเข้าห้องหรือหันข้างให้หน้าต่างอย่าหันหลังให้ประตูเก้าอี้ลงทุนกับเก้าอี้ที่ซัพพอร์ตหลังคือเออร์โกนอมิกเพราะสุขภาพหลังคือทุนรอนที่สำคัญที่สุดของคนทำงานเห็นไหมลูกห่วงจุ้ยไม่ใช่เรื่องงมงายของคนแก่แต่มันคือ user experience design ฉบับบรรพบุรุษที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์อยู่อาศัยร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลที่สุดเมื่อบ้านคือวิมาน
เมื่อที่ทำงานคือสมรภูมิการจัดชัยภูมิให้ได้เปรียบย่อมทำให้หนูมีชัยไปกว่าครึ่งหนูไม่ต้องไปจ้างสินแสราคาแพงหรอกลูกสินแสที่ดีที่สุดคือตัวหนูเองลองเดินสำรวจบ้านดูนะตรงไหนรกก็เก็บตรงไหนมืดก็เปิดไฟตรงไหนอับก็ระบายอากาศใช้สามัญสำนึกและความรู้สึกสบายตัวเป็นที่ตั้งบ้านที่หนูอยู่แล้วมีความสุขเย็นกายเย็นใจนั่นแหละคือบ้านที่มีห่วงจุ้ยดีที่สุดในพาร์ทนี้เราได้ปรับสภาพแวดล้อมภายนอกกันไปแล้วแต่การจะประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนในโลกยุค AI แค่บ้านดีอย่างเดียวไม่พอหนูต้องมีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นด้วยเกราะที่ชื่อว่ากรรมและชื่อเสียงในตอนหน้าพาร์ท 7ยายจะพาหนูไปเจาะลึกเรื่องที่ฟังดูน่ากลัวอย่างกฎแห่งกรรมแต่มันไม่ใช่เรื่องนรกสวรรค์หลังความตายแบบที่หนูคิดยายจะถอดรหัสให้เห็นว่ากฎแห่งกรรมคือสุดยอดทฤษฎี Personal Branding และ Reputation Management การบริหารชื่อเสียงในโลกธุรกิจยุคใหม่ได้อย่างไรทำไมคำว่าทำดีได้ดีถึงยังเป็นความจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์และ Digital Footprint คือร่องรอยดิจิทัลที่หนูทิ้งไว้คือกรรมชนิดใหม่ที่จะตามติดหนูไปตลอดชีวิตจริงไหมเตรียมตัวให้พร้อมนะลูกเพราะเรื่องกรรมในยุค 5G มันติดจรวดและให้ผลไวกว่าที่หนูคิดเยอะสำหรับตอนนี้ลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างห้องหน่อยสิลูกรับลมเย็นๆให้ชื่นใจแล้วจัดโต๊ะทำงานสักนิดก่อนจะไปพักผ่อนยายขอให้หนูมีความสุขในพื้นที่เล็กๆของหนูนะจ๊ะหนูจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานจนโล่งสบายตาแล้วใช่ไหมลูกพอสภาพแวดล้อมภายนอกดีใจเราก็พร้อมจะรับฟังเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนโบราณพูดกรอกหูหนูมาตั้งแต่เด็กจนหนูอาจจะเบื่อและมองบนใส่นั่นคือคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือเรื่องของเวรกรรมยายรู้ว่าในโลกทุนนิยมที่หนูเห็นอยู่ทุกวันนี้มันดูเหมือนจะขัดแย้งกับคำสอนนี้เหลือเกินหนูเห็นคนโกงที่รวยเอาหนูเห็นคนประจบสอพลอที่ได้เลื่อนตำแหน่งหนูเห็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของไม่มีคุณภาพแต่กลับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหนูเลยเกิดคำถามในใจดังๆว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริงหรือยายหรือมันเป็นแค่นิทานหลอกเด็กให้เป็นคนดีวันนี้ยายขอให้หนูลบภาพนรกสวรรค์กระทะทองแดงหรือการเวียนว่ายตายเกิดแบบในละครจักรวงออกไปจากหัวก่อนนะลูกยายจะพาหนูมาทำความรู้จักกับกรรมในเวอร์ชั่นดั้งเดิมที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นกฎแห่งเหตุและผลที่แม่นยำที่สุดในจักรวาลคำว่ากรรมในภาษาสันสกฤตแปลง่ายๆสั้นๆว่าการกระทำหรือ actionและกฎฟิสิกส์พื้นฐานของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันข้อที่ 3 ก็บอกไว้ชัดเจนว่า action เท่ากับ reaction หรือทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาโต้ตอบที่มีขนาดเท่ากันและทิศทางตรงข้ามเสมอนี่คือกฎแห่งกรรมฉบับฟิสิกส์ลูกหนูขว้างลูกบอลใส่กำแพงแรงแค่ไหนมันก็จะกระดอนกลับมาหาหนูแรงแค่นั้นหนูตะโกนด่าคนอื่นเสียงนั้นมันก็ก้องอยู่ในหูหนูและสร้างความร้อนรุ่มในใจหนูก่อนที่คนอื่นจะได้ยินเสียอีกในโลกยุค AI และโลกธุรกิจดิจิทัลกฎแห่งกรรมได้แปลงร่างมาอยู่ในรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Personal Branding หรือการสร้างแบรนด์บุคคลและ Reputation หรือชื่อเสียงหนูเคยได้ยินคำพูดของเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้ง Amazon ไหมลูกเขาบอกว่าแบรนด์ของคุณคือสิ่งที่คนเขาพูดถึงคุณเวลาที่คุณไม่อยู่ในห้องนั้นนี่แหละลูกคือคำอธิบายคำว่ากรรมที่ชัดเจนที่สุดกรรมคือผลลัพธ์ของการกระทำที่สะสมอยู่ในความทรงจำของผู้คนทำไมคนโบราณถึงสอนให้ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ในสมัยก่อนที่ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรการค้าขายเขาใช้สัจจะหรือ integrity เป็นตัวประกันถ้าใครโกงแม้แต่ครั้งเดียวข่าวลือจะแพร่สะพัดไปทั่วตลาดและจะไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยอีกเลยนี่คือ social sanction หรือการลงโทษทางสังคมซึ่งรุนแรงกว่ากฎหมายเสียอีกมาดูยุคนี้สิลูกยุคที่หนูมี Digital Footprint หรือรอยเท้าดิจิทัลทุกข้อความที่หนูพิมพ์ด่าใครในโซเชียลทุกรูปภาพที่หนูโพสต์อวดโดยไม่ทันคิดทุกคอมเมนต์ท็อกซิกที่หนูไปทิ้งไว้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบมันคือกรรมที่ถูกบันทึกไว้ในระบบคลาวด์ตลอดกาลไม่มีการสูญหายไม่มีวันลบออกได้อย่างแท้จริงแม้หนูจะกด delete แต่เซิร์ฟเวอร์ที่ไหนสักแห่งก็อาจจะเก็บไว้หรือมีคนแคปหน้าจอทันหนูเห็นดาราหรือคนดังหลายคนที่ต้องจบอนาคตดับวูบเพราะขุดกรรมเก่าไม่ลูกทวีตแย่ๆที่เคยพิมพ์ไว้เมื่อ10 ปีก่อนถูกขุดขึ้นมาแฉในวันที่เขากำลังรุ่งโรจน์นี่คือความน่ากลัวของดิจิทัลกัมมาที่ให้ผลไวยิ่งกว่าติดจรวดจะลูกดังนั้นการสร้าง Personal Branding ที่ดีในยุคนี้ไม่ใช่การสร้างภาพให้ดูดีแต่คือการสะสมกรรมดีอย่างสม่ำเสมอและจริงใจการที่หนูทำงานส่งลูกค้าตรงเวลางานเนียบไม่หมกเม็ดนี่คือกรรมดีผลที่ตามมาคือลูกค้าไว้ใจบอกต่อหนูมีงานเข้ามาไม่ขาดสายทำดีได้ดีการที่หนูช่วยสอนงานรุ่นน้องด้วยความเมตตาไม่กักความรู้นี่คือกรรมดีผลที่ตามมาคือวันหนึ่งที่หนูลำบากรุ่นน้องคนนั้นอาจจะเป็นคนดึงหนูขึ้นมาหรือเขาเติบโตไปเป็นเจ้านายที่ดีแล้วดึงหนูไปร่วมงานหนูอาจจะเถียงยายว่าแต่ยายหนูเห็นคนโกงคนเอาเปรียบก็ยังรวยเอาไม่เห็นกรรมตามทันเลยตรงนี้แหละลูกที่ภูมิปัญญาโบราณสอนเรื่องการเวลา time lag คนโบราณเปรียบการทำกรรมเหมือนการปลูกต้นไม้ปลูกถั่วงอกวันเดียวก็ได้กินทำเรื่องเล็กๆผลเกิดเร็วปลูกทุเรียนปลูกสักทองต้องรอเป็น10 ปีทำเรื่องใหญ่ผลเกิดช้าแต่ยั่งยืนคนที่ทำชั่วแล้วยังได้ดีอย่าอยากให้หนูมองด้วยสายตาของนักลงทุนระยะยาว Long Term Investor เขาอาจจะได้กำไรระยะสั้นจากการโกงจากการเอาเปรียบแต่สิ่งที่เขาเสียไปคือ Trust Capital หรือต้นทุนความน่าเชื่อถือในโลกธุรกิจความไว้ใจคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดคนที่รวยเพราะโกงเขาต้องอยู่อย่างหวาดระแวงต้องคอยปิดบังต้องคอยสร้างภาพและเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความจริงเปิดเผยหรือเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆจะไม่มีใครยื่นมือให้เขาเลยกราฟชีวิตของคนพวกนี้มักจะพุ่งสูงปรี๊ดแล้วดิ่งลงเหว Boom and Bust ต่างกับคนที่ยึดมั่นในความดีความซื่อสัตย์กราฟชีวิตอาจจะขึ้นช้าๆแบบขั้นบันไดแต่มั่นคงและไม่มีวันตกต่ำถึงพื้นเพราะมีฐานรากเป็นความรักและความศรัทธาของผู้คนรองรับอยู่อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎี Butterfly Effect เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวคนโบราณเชื่อว่าการทำบุญกับใครไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทนจากคนนั้นเพราะบุญหรือพลังงานบวกที่เราส่งออกไปมันจะหมุนเวียนในจักรวาลแล้วกลับมาหาเราในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงหนูเคยช่วยบอกทางนักท่องเที่ยวต่างชาติไหมหนูเคยช่วยถือของให้คนแก่ขึ้นรถไฟฟ้าไหมเรื่องเล็กน้อยพวกนี้หนูอาจจะลืมไปแล้วแต่จักรวาลหรืออัลกอริทึมของชีวิตไม่ลืมวันหนึ่งหนูอาจจะไปสมัครงานแล้วคนสัมภาษณ์คือนักท่องเที่ยวคนนั้นหรือวันที่หนูรถเสียอาจจะมีลูกหลานของคนแก่คนนั้นมาช่วยเข็นรถนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือเครือข่ายของกรรมหรือ Network of Karma ในทางสังคมวิทยาเราเรียกว่า weak ties หรือความสัมพันธ์แบบหลวมๆที่
ที่มักจะนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาให้เรา การเป็นคนดีหรือคนน่ารักจึงเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ดีที่สุดในสังคมที่ซับซ้อนเพราะหนูไม่มีทางรู้เลยว่าใครจะเป็นกุญแจสำคัญในอนาคตของหนูยายอยากให้หนูมองกฎแห่งกรรมใหม่ให้มองว่ามันคือระบบสะสมแต้มความดีทุกครั้งที่หนูยิ้มให้แม่บ้านทุกครั้งที่หนูพูดจาดีกับ call center ทุกครั้งที่หนูรับผิดชอบงานหนูกำลังหยอดกระปุก reputation coin ซึ่งเหรียญนี้เงินซื้อไม่ได้ต้องแลกมาด้วยการกระทำเท่านั้นและเมื่อสะสมได้มากพอมันจะกลายเป็นเกราะป้องกันภัยและแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จแล้วในทางกลับกันยายขอเตือนด้วยความห่วงใยยุคนี้การสร้างกรรมชั่วมันง่ายแค่ปลายนิ้วก่อนจะพิมพ์ระบายอารมณ์ก่อนจะแชร์ข่าวปลอมก่อนจะนินทาใครในกรุ๊ปไลน์ให้หายใจเข้าลึกๆแล้วถามตัวเองว่าฉันพร้อมจะรับผลของกรรมนี้ไหมถ้ามันหลุดออกไปสู่สาธารณะถ้าข้อความนี้ไปอยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หรือไปอยู่บนฟีดของเจ้านายในอนาคตฉันจะยังภูมิใจกับมันไหมคนฉลาดในยุค AI ไม่ใช่แค่คนใช้เทคโนโลยีเก่งแต่คือคนที่มีสติในการทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้เพราะหนูไม่ได้กำลังเขียนแค่สเตตัส Facebook แต่หนูกำลังเขียนชะตาชีวิตของตัวเองอีก10 ปีข้างหน้าอยู่จำไว้นะลูก AI อาจจะทำงานแทนหนูได้แต่ AI สร้างบารมีหรือคาริสมาและ moral authority แทนหนูไม่ได้บารมีเกิดจากความดีที่สั่งสมมานานจนคนเกรงใจและศรัทธานี่คือไม้ตายที่ทำให้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่แตกต่างจากคนเก่งทั่วไปเอาล่ะวันนี้เราคุยเรื่องหนักๆที่มองไม่เห็นกันไปแล้วหนูคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่าชีวิตหนูเชื่อมโยงกับโลกและผู้คนมากกว่าที่คิดกรรมไม่ใช่เรื่องงมงายแต่คือการสร้างแบรนด์ที่ต้องใช้ความอดทนและวิสัยทัศน์ในตอนหน้าพาร์ท 8เราจะพักเรื่องเครียดๆแล้วหันกลับมาดูแลร่างกายและจิตใจของเราแบบใกล้ตัวสุดๆกันบ้างหนูเคยได้ยินที่ผู้ใหญ่ห้ามไหมว่าห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วหนูเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องห้ามกลัวผีหรือกลัวอะไรยายจะบอกว่านี่คือสุดยอดกุศโลบายเรื่องสุขอนามัยการนอนและการตัดวงจรความเครียดก่อนเข้านอนโดยภูมิปัญญาบ้านๆที่หมอสมัยใหม่ยังต้องยกนิ้วให้เลยคืนนี้ก่อนนอนอย่าลืมทบทวนกรรมที่หนูทำมาทั้งวันนะลูกเรื่องไหนดีก็ชื่นชมตัวเองเก็บแต้มบุญเรื่องไหนพลาดก็ให้อภัยตัวเองแล้วตั้งใจแก้ไขพรุ่งนี้รีเซ็ตระบบค่ะไหนยายขอดูมือหนูหน่อยสิลูกเล็บยาวหรือยังหรือจมูกเล็บฉีกเพราะความเครียดจนหนูเผลอแกะเผลอเกาไปหมดแล้วเรื่องเล็กๆอย่างเล็บนี่แหละบอกอะไรเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของเจ้าของได้เยอะทีเดียวหนูคงเคยได้ยินคำห้ามสุดคลาสสิกจากคุณปู่คุณย่าว่าอย่าตัดเล็บตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผีจะมาหรือเดี๋ยวจะอายุสั้นพอหนูได้ยินแบบนั้นในสมัยเด็กหนูคงรีบเก็บกรรไกรตัดเล็บแทบไม่ทันด้วยความกลัวจับใจแต่พอโตขึ้นมามีไฟฟ้าสว่างโรมีกรรไกรตัดเล็บคมกริบที่หาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อหนูคงนึกขำในใจว่าโธ่คนโบราณนี่ช่างงมงายเสียจริงเปิดไฟสว่างขนาดนี้จะตัดเล็บตัดผมหรือตัดชุดราตรีก็ทำได้ทั้งนั้นแหละไม่เห็นจะมีผีที่ไหนถูกของหนูจ้ะในทางกายภาพเราตัดเล็บตอนไหนก็ได้แต่ในทางจิตวิทยาและสุขอนามัยการนอนคำห้ามนี้มีความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่อย่างแยบยลจนจิตแพทย์สมัยใหม่ยังต้องยอมรับลองย้อนกลับไปดูบริบทของคนสมัยก่อนนะลูกกลางคืนของเขาคือความมืดมิดจริงๆมีแค่แสงตะเกียงน้ำมันวับๆแวมๆเครื่องมือตัดเล็บก็ไม่ใช่กรรไกรสแตนเลสใช้ง่ายแบบนี้
แต่อาจจะเป็นมีดเล่มเล็กๆหรือกรรไกรเล็กอันใหญ่ๆการจะมานั่งเพ่งตัดเล็บชิ้นเล็กๆในแสงสลัวมันเสี่ยงมากที่จะเข้าเนื้อได้เลือดและในสมัยที่ยาปฏิชีวนะยังไม่มีแผลเล็กๆอาจติดเชื้อบาดทะยักจนถึงแก่ชีวิตได้นี่คือเหตุผลทางกายภาพข้อแรกคือความปลอดภัยแต่เหตุผลทางจิตใจสำคัญกว่านั้นมากการตัดเล็บเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิโฟกัสและสายตาวิชั่นอย่างสูงหนูต้องเพ่งต้องเกรงนิ้วต้องระวังคนโบราณเขาถือว่าช่วงเวลากลางคืนคือช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนและการปล่อยวางร่างกายทำงานหนักมาทั้งวันดวงตาเพ่งมองแดดมองนามาทั้งวันเมื่อพระอาทิตย์ตกดินคือสัญญาณว่าจบงานการฝืนมานั่งเพ่งตัดเล็บตอนกลางคืนคือการที่หนูไม่ยอมจบหนูไม่ยอมปล่อยให้ร่างกายได้พักหนูยังพยายามจะจัดการอะไรบางอย่างให้เสร็จมันคือสัญลักษณ์ของความยึดติดและความกังวลคนโบราณจึงออกกุศโลบายห้ามไว้เพื่อบังคับให้ลูกหลานวางเครื่องมือและวางความกังวลลงเพื่อเข้าสู่โหมดการนอนหลับอย่างแท้จริงทีนี้ตัดภาพมาที่คนยุค AI อย่างหนูอาจจะไม่ได้ตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วแต่หนูกำลังตัดอะไรอยู่หรือเปล่าหนูไม่ได้ถือมีดแต่หนูถือสมาร์ทโฟนหนูไม่ได้เพ่งเล็บแต่หนูเพ่งหน้าจอหนูไม่ได้กลัวมีดบาดนิ้วแต่ใจหนูกำลังถูกข้อมูลข่าวสารและแสงสีฟ้าบาดลึกเข้าไปในความสงบพฤติกรรมนี้ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า revenge bedtime procrastination หรือการนอนดึกเพื่อล้างแค้นมันเกิดขึ้นเพราะช่วงกลางวันหนูไม่ได้เป็นเจ้าของเวลาของตัวเองเลยหนูต้องทำให้เจ้านายทำให้ลูกค้าทำให้ครอบครัวพอตกกลางคืนช่วงเงียบสงัดนี้แหละคือเวลาเดียวที่หนูรู้สึกว่าฉันมีอำนาจควบคุมหนูเลยไม่ยอมนอนหนูไถฟีดดูซีรีส์เล่นเกมตัดเล็บจัดห้องทำทุกอย่างยกเว้นการนอนเพื่อชดเชยความรู้สึกขาดอิสรภาพในช่วงกลางวันแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือร่างกายที่พังทลายและจิตใจที่ไม่ได้พักแสงสีฟ้าจากหน้าจอไปหลอกสมองหนูว่าตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่สมองเลยไม่ยอมหลั่งเมลาโทนินหรือฮอร์โมนช่วยนอนหลับหนูก็เลยตาค้างสมองแล่นพรุ่งนี้ตื่นมาก็เพลียแล้วก็วนลูปนรกนี้ไปเรื่อยๆคำสอนเรื่องห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนจึงสามารถถอดรหัสใหม่ให้คนยุคนี้ได้ว่าห้ามเอาเรื่องที่ต้องใช้สมาธิหรือเรื่องที่ต้องเพ่งเข้ามาในห้องนอนห้องนอนคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการพักผ่อนเท่านั้นอย่าเอางานเข้ามาเหมือนเอามีดมาตัดเล็บอย่าเอาความบันเทิงที่เร้าอารมณ์เข้ามาจงปล่อยให้เวลากลางคืนเป็นเวลาของความมืดความเงียบและความว่างเปล่านอกจากนี้คำว่าตัดในภาษาไทยยังมีความหมายแฝงทางธรรมะที่ลึกซึ้งคือการตัดใจและการตัดกังวลเล็บและผมคือส่วนที่งอกออกมาจากร่างกายเปรียบเสมือนส่วนเกินหรือของเสียที่ร่างกายขับออกมาการตัดเล็บคือการกำจัดส่วนเกินทิ้งไปเพื่อความสะอาดแต่คนโบราณสอนว่าให้ตัดตอนกลางวันคือให้มีสติรู้ตัวตื่นพร้อมส่วนตอนกลางคืนไม่ใช่เวลามานั่งพิจารณาหาข้อบกพร่องหาเศษเล็บแต่เป็นเวลาที่ต้องยอมรับและปล่อยวางทุกอย่างไม่ว่าเล็บจะยาวงานจะค้างหรือปัญหายังแก้ไม่ตกก็ต้องวางไว้ก่อนหนูเคยเจอปัญหาที่คิดให้ตายก็คิดไม่ออกตอนดึกๆไหมลูกยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งกังวลแต่พอหนูตัดใจไปนอนตื่นเช้ามาสมองปลอดโปร่งจู่ๆคำตอบก็ปิ๊งแวบขึ้นมาเองยูเรกาโมเมนต์นี่แหละคือวิทยาศาสตร์ของการนอนสมองคนเรามีการจัดระเบียบข้อมูลหรือ consolidate memory และชะล้างสารพิษหรือ clear toxins
ในขณะที่เราหลับถ้าหนูไม่ยอมนอนสมองก็ไม่ได้ทำความสะอาดขยะความคิดก็หมักหมมดังนั้นคืนนี้ยายอยากชวนหนูมาทำพิธีกรรมตัดเล็บทางใจกันลูกไม่ใช่ให้หนูเอากรรไกรมาตัดเล็บจริงๆนะลูกแต่ให้หนูจินตนาการว่าความกังวลความเครียดความโกรธที่หนูแบกมาทั้งวันคือเล็บที่ยาวเฟื้อยก่อนจะล้มตัวลงนอนให้หนูทำท่าสะบัดมือเบาๆหรือหายใจออกยาวๆบอกกับตัวเองว่าจบแล้วหน้าที่ของวันนี้จบลงแล้วเรื่องของพรุ่งนี้ให้ตัวฉันในวันพรุ่งนี้จัดการส่วนตัวฉันในตอนนี้มีหน้าที่เดียวคือการนอนนี่คือการทำชัตดาวน์ริชูหรือพิธีกรรมปิดสวิตช์การทำงานซึ่งเป็นเทคนิคที่ CEO ระดับโลกหลายคนใช้บางคนใช้วิธีเขียนสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ใส่กระดาษแล้ววางไว้เพื่อบอกสมองว่าไม่ต้องจำนะจดไว้แล้วบางคนใช้วิธีอาบน้ำอุ่นบางคนใช้วิธีสวดมนต์เหมือนที่ยายบอกไปในตอนต้นๆทั้งหมดนี้คือกุศโลบายเพื่อตัดโลกภายนอกออกจากโลกภายในห้องนอนและอีกเรื่องหนึ่งที่ยายอยากเตือนโทรศัพท์มือถือคือของมีคมที่อันตรายที่สุดในห้องนอนมันคมยิ่งกว่ากรรไกรตัดเล็บเพราะมันบาดลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกข่าวฆาตกรรมดราม่าดาราหุ้นตกเพื่อนอวดรวยสิ่งเหล่านี้คือมลพิษทางอารมณ์ที่หนูเสพเข้าไปก่อนนอนแล้วมันจะไปวนเวียนอยู่ในฝันทำให้หนูหลับไม่สนิท Poor Sleep Quality คนโบราณเขาไม่มีมือถือเขาฟังเสียงจิ้งหรีดเรไรฟังเสียงลมพัดใบไม้เสียงธรรมชาติ White Noise Pink Noise เหล่านี้มีคลื่นความถี่ที่ช่วยกล่อมเกลาสมองให้สงบถ้าหนูอยู่ในเมืองที่ไม่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรหนูอาจจะลองเปิดเสียงฝนตกหรือเสียงธรรมชาติบำบัดเบาๆแทนก็ได้แต่ขอให้เอาหน้าจอออกไปให้ห่างสายตาหนูรู้ไหมการที่หนูยอมวางและยอมนอนไม่ใช่ความขี้เกียจแต่มันคือความกล้าหาญกล้าที่จะเชื่อมั่นว่าโลกจะไม่ถล่มทลายลงมาถ้าฉันหลับตากล้าที่จะเชื่อมั่นว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีแรงลุกขึ้นมาสู้ใหม่และกล้าที่จะรักร่างกายตัวเองมากกว่ายอดไลค์หรืออีเมลงานสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่การนอนที่ดีและจิตใจที่แข็งแกร่งเริ่มต้นที่การรู้จักตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นตัดความกังวลที่เกินเหตุและตัดวงจรการทำร้ายตัวเองด้วยการนอนดึกในพาร์ทนี้ยายไม่ได้จะห้ามหนูตัดเล็บจริงๆหรอกนะถ้าไฟสว่างพอก็ตัดไปเถอะแต่ยายขอห้ามตัดความสุขในการนอนของตัวเองคืนนี้ลองเข้านอนให้เร็วขึ้นสัก1 ชั่วโมงดูไหมลองทำห้องให้มืดสนิทเหมือนคืนเดือนมืดในสมัยโบราณแล้วลองสังเกตดูว่าตื่นเช้ามาหนูจะรู้สึกสดชื่นและมีพลังวังชาเหมือนคนยุคก่อนไหมเมื่อร่างกายแข็งแรงสมองแจ่มใสในตอนหน้าพาร์ท 9 ยายจะพาหนูไปฝึกทักษะการสื่อสารขั้นเทพหนูเคยได้ยินคำว่าพูดไป2 ไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองใช่ไหมในยุคที่ทุกคนแย่งกันพูดแย่งกันตะโกนแย่งกันไลฟ์สดทำไมความเงียบถึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดและเราจะใช้วิชานิ่งนี้เอาชนะใจคนและสร้างอำนาจต่อรองในการเจรจาได้อย่างไรเตรียมหูไว้ฟังให้ดีเพราะตอนหน้าเราจะพูดกันน้อยๆแต่ฟังกันเยอะๆหลังจากที่หนูได้ลองนั่งนิ่งๆฟังเสียงความเงียบและฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีตามที่ยายแนะนำไปเมื่อตอนที่แล้วหนูรู้สึกไหมลูกว่าสมองมันโล่งขึ้นเหมือนห้องที่เพิ่งถูกทำความสะอาดใหม่ๆแต่พอกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงยายรู้ดีว่าความสงบนั้นมันอยู่กับหนูได้ไม่นานหรอกใช่ไหมจ๊ะเพราะทันทีที่หนูหยิบมือถือขึ้นมาหรือเดินเข้าออฟฟิศ
ความเป็นจริงของโลกยุค AI ก็กระโจนเข้าใส่หนูทันที งานราษฎร์งานหลวงงานฝากงานแทรกท้าโถมเข้ามาพร้อมกันเหมือนคลื่นยักษ์เพื่อนรุ่นเดียวกันโพสต์ว่าเพิ่งเปิดร้านกาแฟอีกคนบอกว่าเล่นหุ้นได้กำไรอีกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์รับรีวิวสินค้าใจหนูเริ่มเต้นรัวความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจ Fear of missing out หนูรู้สึกว่าฉันทำแค่งานประจำอย่างเดียวไม่ได้และฉันต้องหาทำอย่างอื่นเพิ่มเดี๋ยวจะไม่รวยเดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันหนูเลยพยายามจะเป็นทศกัณฐ์ที่มี10 มือพิมพ์งานมือหนึ่งตอบลูกค้าขายของออนไลน์อีกมือหนึ่งหูฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองตามองกราฟหุ้นปากเคี้ยวข้าวหนูทำทุกอย่างพร้อมกันด้วยความภาคภูมิใจว่าฉันคือคนยุคใหม่ที่ productive สุดๆฉันคือมนุษย์ multitasking ผู้เก่งกาจแต่ลองถามใจตัวเองลึกๆดูสิลูกว่าหนูมีความสุขจริงไหมทำไมยิ่งหนูพยายามทำหลายอย่างผลงานที่ออกมากลับดูครึ่งๆกลางๆไปเสียหมดทำไมหนูรู้สึกเหนื่อยเหมือนสมองจะระเบิดทุกเย็นแต่กลับรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยและที่สำคัญทำไมเงินในกระเป๋ามันถึงได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วเหมือนความเหนื่อยที่หนูลงทุนไปคนโบราณเขามองเห็นสัจธรรมข้อนี้มาเป็นพันปีแล้วลูกเขาถึงได้เตือนสติพวกเราด้วยประโยคสั้นๆแต่เจ็บจี๊ดว่าอย่าจับปลา2 มือหนูอาจจะเถียงยายในใจว่าโถยายสมัยนี้ปลาตัวเดียวมันไม่อิ่มแล้วค่าครองชีพมันแพงจะให้จับทีละมือก็อดตายพอดียายเข้าใจลูกยายไม่ได้จะบอกให้หนูมีรายได้ทางเดียวหรือห้ามทำอาชีพเสริมนะในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้การมีตะกร้าหลายใบใส่ไข่หรือ diversification เป็นเรื่องที่ฉลาดและถูกต้องที่สุดแล้วแต่สิ่งที่คนยุคนี้เข้าใจผิดอย่างมหันต์คือความแตกต่างระหว่างเป้าหมายคือ goal กับวิธีการคือ execution หนูมีเป้าหมายที่จะได้ปลาหลายตัวได้ลูกอยากมีหลายอาชีพอยากมีหลายรายได้แต่ในขั้นตอนของการจับคือการลงมือทำหนูต้องใช้2 มือตะครุบปลาทีละตัวลองนึกภาพตามยายนะลูกปลามันลีนนะมันดิ้นแรงมันปราดเปรี่ยวถ้าหนูเห็นปลา2 ตัวว่ายมาพร้อมกันตัวซ้ายก็อยากได้ตัวขวาก็เสียดายหนูก็เลยแยกมือซ้ายไปจับตัวหนึ่งมือขวาไปจับอีกตัวหนึ่งผลลัพธ์คืออะไรแรงบีบของหนูจะเหลือข้างละ 50% สมาธิหนูจะแยกซ้ายขวาเจ้าปลาที่ฉลาดและลีนไหลมันก็จะดิ้นหลุดจากมือหนูไปทั้ง2 ตัวสุดท้ายหนูเหลือแต่มือเปล่าและความเจ็บใจแถมยังเปื้อนโคลนเลอะเทอะไปหมดนี่คือคำอธิบายทางสมองที่แม่นยำที่สุดสมองของมนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำ multitasking คือทำหลายอย่างพร้อมกันแต่มันทำได้แค่ task switching คือสลับงานไปมาอย่างรวดเร็วเหมือนหนูเปิดสวิตช์ไฟปิดเปิดถี่รัวๆหลอดไฟมันจะกระพริบเหมือนทำงานพร้อมกันแต่จริงๆมันสลับกันติดและทุกครั้งที่หนูสลับสวิตช์คือ switching context จากงาน A ไปงาน B สมองต้องใช้พลังงานมหาศาลในการจูนคลื่นใหม่ต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง23 นาทีกว่าจะกลับมามีสมาธิลึกซึ้งหรือ deep focus เท่าเดิมได้ดังนั้นการที่หนูตอบอีเมลสลับกับดูหุ้นสลับกับคุยไลน์หนูกำลังเผาผลาญพลังงานสมองไปกับการสลับสวิตช์มากกว่าการทำงานจริงๆซะอีกหนูเลยได้งานตื้นเขินหรือ shallow work ที่ใครๆก็ทำได้หรือ AI ก็ทำได้แต่หนูสร้างสรรค์งานระดับ masterpiece ไม่ได้เลยเพราะหนูจับปลาไม่แน่นพอแล้วทางออกคืออะไรจะให้ทิ้งโอกาสหรอไม่ใช่จ้ะทางออกคือสิ่งที่คนโบราณทำและคนสำเร็จยุคใหม่เรียกว่า serial monotasking หรือการทำทีละอย่างแบบต่อเนื่อง
หนูอยากได้ปลา2 ตัวใช่ไหมได้ หนูทุ่มพลัง2 มือและสายตาทั้งหมดจ้องไปที่ปลาตัวแรกหรืองาน A ตะครุบมันให้อยู่หมัดจัดการขอดเกล็ดหรือขังไว้ในข้องให้เรียบร้อยคือทำให้เสร็จหรือทำให้ถึงจุดพักที่ปลอดภัยแล้วค่อยหันไปทุ่มพลังจับปลาตัวที่2หรืองาน B แบบนี้หนูจะได้ปลาทั้ง2 ตัวกลับบ้านไปแกงส้มหม้อใหญ่ภูมิปัญญาเรื่องอย่าจับปลา2 มือจึงไม่ได้สอนให้หนูจนหรือขี้เกียจแต่สอนให้หนูรู้จัก Focus Management หรือการบริหารความจดจ่อในยุคที่ attention หรือความสนใจคือสกุลเงินที่แพงที่สุดคนที่สามารถโฟกัสกับสิ่งตรงหน้าได้นานที่สุดคือผู้ชนะยายมีเคล็ดลับการจับปลาฉบับคนโบราณยุค 5G มาฝากเรียกว่าเทคนิคหุงข้าวตำน้ำพริกหนูเคยเห็นคนโบราณทำกับข้าวไหมเขาทำหลายอย่างนะมีทั้งแกงทั้งผัดทั้งหุงข้าวแต่เขาไม่ได้ทำทุกอย่างพร้อมกันวินาทีเดียวเขาล้างข้าวก่อนคือโฟกัส 1เอาข้าวตั้งไฟระหว่างรอข้าวสุกช่วงเวลาเดทไทม์ที่ข้าวทำงานด้วยตัวเองเขาถึงหันมาตำน้ำพริกคือโฟกัส 2พอข้าวเดือดเขาหันไปลดไฟคือโฟกัส 1แล้วกลับมาตำต่อนี่คือการบริหารจัดการเวลาที่ลื่นไหลไม่ใช่การจับปลา2 มือแต่เป็นการสลับมืออย่างมีจังหวะหนูเอาไปใช้กับการทำงานได้เลยลูกเช่นใช้เทคนิคโพโมโดโรหรือมะเขือเทศตั้งเวลา25 นาทีใน25 นาทีนี้ฉันจะจับปลาตัวเดียวคือเขียนรายงานห้ามจับมือถือห้ามคุยกับใครพอครบ25 นาทีพัก5 นาทีช่วงพักนี้แหละค่อยไปจับปลาตัวอื่นๆเล็กๆน้อยๆเช่นตอบไลน์กินน้ำทำแบบนี้หนูจะได้งานที่เสร็จจริงๆและมีคุณภาพแถมยังไม่เหนื่อยฟรีอีกประเด็นที่คนยุคนี้เจ็บปวดกันเยอะคือเรื่อง Side Hustle หรืออาชีพเสริมหนูเห็นคนอื่นทำหนูอยากทำบ้างกลัวตกขบวนแต่ยายอยากให้หนูถามปลาตัวนั้นก่อนว่าแกใช่ปลาของฉันไหมคนโบราณสอนเรื่องความถนัดและพรสวรรค์นกน้อยทำรังแต่พอตัวไม่ได้แปลว่าให้ทำรังเล็กกระจิตริดแต่แปลว่าให้ทำรังที่พอดีกับขนาดตัวและแรงกำลังของนกตัวนั้นถ้าหนูเป็นนกกระจิบแต่หนูพยายามจะทำรังอินทรีย์คือทำธุรกิจที่เกินตัวเกินความรู้หนูจะตายก่อนรังเสร็จถ้าหนูเป็นปลาที่ว่ายน้ำเก่งแต่หนูพยายามจะไปปีนต้นไม้แข่งกับลิงคือทำตามกระแสในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดหนูจะเครียดและล้มเหลวการจับปลา2 มือที่อันตรายที่สุดคือมือหนึ่งจับงานที่ทำเพื่อเงินอีกมือหนึ่งจับงานที่ทำตามกระแสคนอื่นโดยไม่มีมือไหนเลยที่จับงานที่หนูรักและถนัดจริงๆหนูลองสำรวจตัวเองดูนะลูกอาชีพเสริมหรือโปรเจกต์ที่หนูแบกไว้เต็มบ่าตอนนี้มีอันไหนบ้างที่หนูทำเพราะกลัวจนกลัวไม่เท่และมีอันไหนบ้างที่หนูทำเพราะโฟลว์คือทำแล้วลืมเวลาทำแล้วมีความสุขคนโบราณเชื่อเรื่องฉันทะถ้าหนูจับปลาด้วยความรักต่อให้ปลามันลื่นหนูก็จะมีความสุขที่ได้ไล่จับมันและหนูก็จะจับมันได้ในที่สุดแต่ถ้าหนูจับเพราะความโลภหรือความกลัวปลาตัวนั้นจะกลายเป็นงูพิษที่แหวงกัดหนูจนเจ็บปวดยายอยากฝากคาถาแก้ความวุ่นวายใจให้หนูบทหนึ่งช้าเพื่อชัวร์มัวแต่รีบจะคว้านน้ำเหลววันไหนที่งานรุมเร้าจนหนูอยากกรีดร้อยให้หนูหยุดทุกอย่างหยุดมือจากคีย์บอร์ดวางมือถือหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆแล้วถามตัวเองว่าในวินาทีนี้
ย้ำนะว่าวินาทีนี้อะไรคือปลาตัวที่สำคัญที่สุดเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วลืมตัวอื่นไปก่อนชั่วคราวคือช่างมันไปก่อนโลกไม่แตกหรอกทุ่มเทพลังทั้งหมดจัดการตัวนี้ให้เสร็จความรู้สึกฟินตอนที่หนูติ๊กถูกในเช็คลิสต์ว่าเสร็จแล้ว1 งานนั่นแหละคือโดพามีนธรรมชาติที่ดีที่สุดยิ่งกว่ายอดไลค์ซะอีกการใช้ชีวิตแบบ Single Tasking ในโลก Multitasking คือความขบถที่เท่ที่สุดนะลูกมันคือการประกาศว่าฉันเป็นนายของเวลาไม่ใช่ทาสของเวลาฉันเป็นผู้เลือกงานไม่ใช่งานเลือกฉันและเมื่อหนูเริ่มจัดการงานได้เริ่มมีเวลาเหลือจับปลาได้ทีละตัวจนเต็มข้องหนูจะมีทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นมานั่นคือความเหลือเฟือหรือ abundance เมื่อมีเหลือแล้วคำถามต่อไปคือจะเอาไปทำอะไรเก็บให้กินคนเดียวจนเน่าหรือแบ่งปันในตอนหน้าหรือพาร์ท 11เราจะไปคุยกันเรื่องการให้และจิตวิทยาการทำบุญหนูเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนโบราณถึงชอบตื่นมาใส่บาตรชอบทำโรงทานมันคือการซื้อตั๋วไปสวรรค์จริงๆหรือมันคือไบโอแฮกทางสมองที่ทำให้มนุษย์มีความสุขที่สุดและวิทยาศาสตร์อธิบายคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ว่ายังไงเตรียมตัวรับความอิ่มเอมใจในตอนหน้านะลูกสำหรับตอนนี้เลือกปลาของหนูให้ถูกตัวจับมันให้มั่นด้วย2 มือแล้วทำมันให้ดีที่สุดยายเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะคนเก่งของยายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคนเก่งหลังจากที่หนูได้ลองฝึกจับปลาทีละมือทำงานทีละอย่างจนสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันหนูรู้สึกถึงพลังของความสำเร็จเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นในใจบ้างหรือยังยายเชื่อว่าตอนนี้ในมือของหนูคงมีปลาตัวโตๆหรือผลงานดีๆที่หนูภาคภูมิใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวทีนี้คำถามสำคัญที่ยายอยากจะถามหนูต่อก็คือหนูจะทำอย่างไรกับปลาตัวนั้นหนูจะเก็บไว้กินคนเดียวในห้องเงียบๆหรือหนูจะแบ่งปันให้เพื่อนข้างห้องให้พ่อแม่หรือให้ใครสักคนที่กำลังหิวโหยในโลกทุนนิยมที่สอนให้เราสะสมสอนให้เรากอบโกยสอนให้เราวัดความสำเร็จกันที่ตัวเลขในบัญชีหนูอาจจะตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่าก็ต้องเก็บไว้กินเองสิยายกว่าจะหามาได้เหนื่อยแทบตายจะให้คนอื่นทำไมไม่ผิดหรอกลูกสัญชาตญาณการเอาตัวรอดบอกให้เราทำแบบนั้นการสะสมทรัพยากรทำให้เรารู้สึกปลอดภัย security แต่หนูเคยสังเกตไหมลูกว่าทำไมมหาเศรษฐีระดับโลกหลายคนที่เขามีเงินใช้พันชาติก็ไม่หมดสุดท้ายแล้วเขากลับหันมาตั้งมูลนิธิบริจาคเงินเกือบทั้งหมดเพื่อการกุศลทำไมคนแก่แถวบ้านหนูถึงชอบตื่นแต่เช้ามืดมาหุงข้าวใส่บาตรทั้งที่เขาก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวกทำไมเวลาเกิดภัยพิบัติคนไทยถึงหลั่งไหลกันไปช่วยบริจาคจนของล้นบริจาคสิ่งที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่ตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ที่มองว่าการให้คือการขาดทุนให้ของไปเงินลดลงแต่มันคือตรรกะทางจิตวิญญาณและชีววิทยาที่คนโบราณค้นพบมานานแล้วว่ายิ่งให้ยิ่งได้หนูอาจจะเคยได้ยินคำสอนเรื่องการทำบุญมาจนชินและอาจจะเบื่อหน่ายกับภาพของการพุทธพาณิชย์ที่สอนให้ทำ100ได้ล้านหรือการทำบุญเพื่อหวังถูกหวยหวังรวยทางลัดยายขอให้หนูวางภาพจำเหล่านั้นลงก่อนนะลูกวันนี้เราจะมาถอดรหัสการทำบุญหรือ Merit Making ในเวอร์ชั่นวิทยาศาสตร์ทางสมองกันค่ะหนูรู้ไหมว่าในสมองของมนุษย์เรามีระบบให้รางวัลที่ซับซ้อนมากเวลาหนูได้รับของขวัญหรือถูกหวยสมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมาหนูจะรู้สึกดีใจตื่นเต้นแต่มันเป็นความสุขที่วูบวาบและสั้น short lived พอผ่านไปสักพักหนูจะอยากได้อีกอยากได้มากกว่าเดิม
นี่คือวงจรของความโลภที่ไม่สิ้นสุดแต่เวลาที่หนูเป็นผู้ให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้เงินการให้แรงกายช่วยยกของหรือการให้ความรู้สมองของหนูจะหลั่งค็อกเทลแห่งความสุขชุดใหญ่ออกมาที่ประกอบด้วยออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพันทำให้หนูรู้สึกอบอุ่นหัวใจรู้สึกเชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์ลดความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสงบช่วยลดความเครียดลดอาการซึมเศร้าทำให้ใจนิ่งและเบาสบายเอนโดรฟินส์สารแก้ปวดตามธรรมชาติทำให้หนูรู้สึกฟินหรืออิ่มเอมใจปรากฏการณ์นี้นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกมันว่า Helper's High หรือความรู้สึกเมากุศลมันคือภาวะที่จิตใจถูกยกระดับขึ้นสูงจากความปีตินี่แหละลูกคือคำอธิบายว่าทำไมผู้ให้ถึงมีความสุขมากกว่าผู้รับเพราะผู้รับได้แค่วัตถุความสุขทางกายแต่ผู้ให้ได้การเปลี่ยนแปลงทางเคมีในสมองคือความสุขทางใจที่ยั่งยืนกว่าและดีต่อสุขภาพจิตมากกว่าคนโบราณเขาฉลาดลั้งลึกมากลูกเขาไม่ได้บอกให้เราทำบุญแค่เพื่อชาติหน้าแต่เขาสอนให้ทำบุญเพื่อชำระใจในชาตินี้คำว่าบุญมาจากภาษาบาลีว่าปุญญะแปลว่าเครื่องชำระล้างการทำบุญคือการซักฟอกใจให้สะอาดจากความตระหนี่ความงกความโกรธและความหลงลองจินตนาการดูสิลูกเวลาหนูกำมือแน่นๆตระหนี่หวงของหนูรู้สึกยังไงหนูรู้สึกเกรงหนูรู้สึกตึงเครียดหนูรู้สึกว่าต้องระวังไม่ให้ใครมางัดมือหนูแต่เวลาหนูแบมือออกการให้การปล่อยวางหนูรู้สึกยังไงหนูรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อคลายตัวใจเบาสบายนี่คือกายภาพของการให้ที่ส่งผลต่อจิตใจโดยตรงในยุค AI ที่หนูต้องแข่งขันกันสูงหนูมักจะตกอยู่ใน scarcity mindset หรือกรอบความคิดแบบขาดแคลนหนูรู้สึกว่าทรัพยากรมีจำกัดงานมีจำกัดเงินมีจำกัดถ้าคนอื่นได้ฉันจะอดzero sum game ความรู้สึกนี้มันกัดกินใจมันทำให้หนูอิจฉาคนอื่นง่ายเครียดง่ายและไม่มีความสุขแต่การฝึกให้คือการแฮ็กสมองให้เปลี่ยนไปสู่ abundance mindset หรือกรอบความคิดแบบเหลือเฟือทันทีที่หนูหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้คนอื่นแม้จะเป็นแค่ขนมชิ้นเล็กๆจิตใต้สำนึกของหนูจะได้รับข้อความว่าเฮ้ยฉันมีพอนะฉันถึงให้คนอื่นได้ฉันไม่ได้ขาดแคลนความรู้สึกว่าฉันมีพอนี่แหละลูกคือความรวยที่แท้จริงคนรวยไม่ได้แปลว่ามีเงินเยอะแต่แปลว่ารู้สึกว่าพอจนแบ่งปันได้แล้วในยุคนี้เราจะทำบุญหรือให้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้เงินเยอะคนโบราณมีคำสอนเรื่องทานามัยหรือการทำบุญ10 วิธีซึ่งทันสมัยมากหนูไม่จำเป็นต้องโอนเงินบริจาคเสมอไปวิทยาทานการให้ความรู้ยุคนี้ง่ายมากหนูเก่งเรื่องไหนหนูทำคลิปสอนเขียนบล็อกแชร์ความรู้นี่คือบุญใหญ่ที่ช่วยคนได้มหาศาลอภัยทานการให้อภัยยิ่งหนูโกรธใครหนูเหมือนดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตายการให้อภัยคือการคายพิษออกจากใจตัวเองคือการให้อิสรภาพแก่ใจตัวเองธรรมทานการให้ข้อคิดดีๆการพูดจาให้กำลังใจเพื่อนหนูเศร้าหนูรับฟัง Active Listening แบบพาร์ท9หนูพูดปลอบโยนนี่ก็คือการทำบุญแล้วหนูเคยได้ยินคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ไหมลูกในทางธุรกิจมันฟังดูย้อนแย้งแต่ในทางสังคมวิทยาและจิตวิทยามันคือเรื่องจริงที่สุดเมื่อหนูเป็นผู้ให้หนูจะกลายเป็นที่รักหนูจะสร้างโซเชียลแคปิตอลหรือต้นทุนทางสังคม
คนจะจดจำหนูในฐานะ giver ไม่ใช่ taker และเมื่อถึงเวลาที่หนูต้องการความช่วยเหลือโลกทั้งใบจะหันมาช่วยหนูแต่ยายขอเตือนไว้นิดนึงนะลูกเรื่องกับดักของการทำบุญคนโบราณสอนว่าทำบุญเอาหน้าภาวนาโกงคือการให้โดยหวังผลตอบแทนการให้เพื่อสร้างภาพหรือการให้ด้วยใจที่โลภหวังรวยการให้แบบนี้ไม่ได้บุญไม่ได้ความสุขใจนะลูกแต่ได้ความร้อนใจมาแทนเพราะหนูจะคอยคาดหวังว่าฉันให้ไปแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้คืนพอมันไม่มาตามนัดหนูก็ทุกข์การให้ที่บริสุทธิ์และมีพลังที่สุดคือการให้แบบไม่หวังผล unconditional giving ให้เพราะอยากให้เขาพ้นทุกข์ให้เพราะอยากเห็นเขายิ้มแค่นั้นจบความสุขเกิดขึ้นทันทีที่ของหลุดจากมือไม่ต้องรอชาติหน้าหนูเคยลองสังเกตไหมลูกเวลาหนูเลี้ยงข้าวเพื่อนหรือซื้อขนมไปฝากน้องที่ทำงานวินาทีที่เขาเห็นของแล้วตายิ้มหยีส่งเสียงโหขอบคุณนะพี่วินาทีนั้นหัวใจหนูมันพองฟูขึ้นมาไหมลูกมันอิ่มเอิบมันรู้สึกว่าตัวเรามีความหมายความรู้สึกนั้นแหละที่ AI เรียนแบบไม่ได้ AI อาจจะโอนเงินได้เร็วกว่าหนูแต่ AI ไม่มีความรู้สึกอิ่มใจจากการเสียสละยายอยากชวนหนูมาลองทำไมโครกิฟวิ่งในชีวิตประจำวันดูเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องใช้เงินให้รอยยิ้มกับรปภ.หน้าตึกให้ที่นั่งกับคนท้องบนรถไฟฟ้าให้คำขอบคุณกับพนักงานเซเว่นให้เวลากับพ่อแม่โทรหาท่านถามไถ่สารทุกข์สุขดิบการให้พวกนี้เป็นการเติมน้ำมันให้กับหัวใจของหนูเองในวันที่หนูเหนื่อยล้าจากการงานลองเปลี่ยนโฟกัสจากการอยากได้มาเป็นการอยากให้ลองถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะทำประโยชน์อะไรให้ใครได้บ้างเชื่อยายเถอะลูกทันทีที่หนูเริ่มให้ความเหนื่อยล้าทางใจมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเพราะหนูได้ย้ายตัวเองออกจากจุดศูนย์กลางของจักรวาลหรืออีโก้ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศแห่งความรักหรือเมตตาและเมื่อจิตใจเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากการให้แล้วเราจะมีความใจเย็นมีความหนักแน่นมากขึ้นซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญของหัวข้อต่อไปที่เราจะคุยกันนั่นคือเรื่องของความอดทนและการรอคอยในตอนหน้า Part 12 ยายจะพาหนูไปเจาะลึกคำสอนที่ว่าช้าๆได้พระเล่มงามที่เราเคยแตะไปนิดหน่อยแล้วแต่คราวนี้เราจะมามองในมุมของการลงทุนชีวิต Long Termism ทำไมคนยุคนี้ถึงทนรออะไรนานๆไม่ได้ทำไมความสำเร็จแบบข้ามคืนหรือ Overnight Success ถึงเป็นภาพลวงตาแล้วเราจะฝึกใจให้เป็นนักลงทุนระยะยาวที่กินกำไรคำโตในอนาคตได้อย่างไรเตรียมตัวรับวิชาความอดทนที่จะเปลี่ยนหนูให้เป็นคนใจเย็นและมองการไกลในตอนหน้านะลูกสำหรับตอนนี้ลองมองไปรอบๆตัวสิมีใครที่หนูพอจะให้อะไรเขาได้บ้างไหมแม้แต่การกดแชร์เรื่องราวดีๆให้เพื่อนได้อ่านก็เป็นการให้ปัญญาแล้วนะลูกขอให้หนูมีความสุขกับการเป็นผู้ให้และอิ่มเอมกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่นะจ๊ะหลังจากที่หนูได้อิ่มเอมใจกับการเป็นผู้ให้ในตอนที่แล้วใจของหนูคงจะเบาสบายและกว้างขวางขึ้นเยอะเลยใช่ไหมลูกความรู้สึกอิ่มเต็มข้างในนี่แหละคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะทำให้หนูพร้อมรับมือกับบทเรียนต่อไปบทเรียนที่ต้องใช้พลังงานทางใจมหาศาลและเป็นบทเรียนที่คนยุคนี้สอบตกกันมากที่สุดยายกำลังพูดถึงเรื่องความอดทนและการรอคอยจ้ะหนูเคยได้ยินประโยคนี้จนหูชาไหมลูกช้าๆได้พระเล่มงามเดาว่าพอได้ยินปุ๊บหนูคงจะอยากจะสวนกลับปั๊บว่ายายยุคนี้ใครเขาช้ากันช้าก็อดช้าก็ตกเทรนด์ช้าก็แพ้คู่แข่งสิ
หนูมองไปรอบตัวหนูเห็นแต่ความเร็วเป็นพระเจ้าหนูเห็นเด็กอายุ20เป็นเศรษฐี100 ล้านจากคริปโตหนูเห็นคนเต้น TikTok 15 วินาทีแล้วดังระเบิดข้ามคืนหนูเห็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งเปิดตัวกลายเป็นยูนิคอร์นภายในไม่กี่ปีภาพเหล่านี้มันทำให้ใจหนูร้อนรุ่มมันกดดันให้หนูรู้สึกว่าฉันช้าไม่ได้ฉันต้องรีบฉันต้องรวยเดี๋ยวนี้ฉันต้องสำเร็จเดี๋ยวนี้ความรู้สึกนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า instant gratification หรือการเสพติดความพึงพอใจแบบทันทีทันใดเราชินกับการกดปุ่มปุ๊บหนังมาปั๊บสั่งของปุ๊บส่งถึงบ้านปั๊บเราเลยเผลอคิดไปว่าความสำเร็จก็ควรกดสั่งได้ง่ายๆแบบนั้นเหมือนกันแต่ยายขอถามหนูจริงๆเถอะลกความสำเร็จที่ได้มาเร็วๆง่ายๆแบบข้ามคืนเนี่ยมันยั่งยืนจริงไหมหนูเคยเห็นคนที่รวยเร็วๆแล้วหมดตัวเร็วๆไหมหนูเคยเห็นคนที่ดังเปรี้ยงปร้างแล้วดับวูบไปเพราะรับมือกับดราม่าไม่ได้ไหมนั่นแหละคือพระที่ตีมาแบบลวกๆรูปทรงอาจจะดูเป็นมีดแต่เนื้อเหล็กมันเปราะฟันไม้ทีเดียวก็บินหักคามือคนโบราณเขาเปรียบเทียบชีวิตเหมือนการตีมีดหรือตีพระหนูรู้ไหมว่ากว่าจะได้พระเล่มงามมาสักเล่มมันต้องผ่านอะไรบ้างมันต้องเอาเหล็กไปเผาไฟจนแดงฉานคือผ่านความทุกข์ความยากลำบากแล้วเอามาวางบนทั่งทุบด้วยค้อนหนักๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือผ่านการฝึกฝนการทำงานหนักทุบแล้วก็ต้องเอาไปชุบน้ำแล้วเอาไปเผาใหม่ทุบใหม่วนเวียนอยู่อย่างนั้นกระบวนการนี้เรียกว่าการบ่มเพาะหรือการ tempering ถ้าหนูใจร้อนรีบทุบให้มันเป็นรูปมีดแล้วเอาไปขายเลยหนูจะได้มีดราคาถูกที่ไม่มีใครอยากใช้แต่ถ้าหนูอดทนรอจังหวะไฟรอจังหวะการเรียงตัวของโมเลกุลเหล็กหนูจะได้ศาสตราวุธคู่กายที่คมกริบแข็งแกร่งและมีมูลค่ามหาศาลในยุค AI นี้ยายอยากให้หนูมองคำว่าช้าๆได้พระเล่มงามในมุมมองของ long termism หรือแนวคิดระยะยาวโลกยุคนี้ทุกอย่างถูกก๊อปปี้ได้ง่ายมากหนูทำคอนเทนต์อะไร AI ก็ก๊อปปี้ได้หนูขายอะไรคู่แข่งก็ก๊อปปี้ได้แต่สิ่งเดียวที่ AI และใครหน้าไหนก็ก๊อปปี้ไม่ได้คือระยะเวลาและรากฐานที่หนูสั่งสมมาหนูเคยได้ยินเรื่องต้นไผ่จีนไหมลูกเมื่อชาวนาหว่านเมล็ดไผ่ปีแรกรดน้ำพรวนดินไม่เห็นหน่อโผล่มาสักนิดปีที่2ก็ยังเงียบกริบปีที่3ปีที่4ก็ยังว่างเปล่าเป็นคนใจร้อนคงเลิกปลูกไปแล้วคงคิดว่ามันตายไปแล้วแต่พอเข้าปีที่5ภายในเวลาแค่6 สัปดาห์ต้นไผ่จะพุ่งพรวดขึ้นสูงถึง30 เมตรคำถามคือต้นไผ่มันโต30 เมตรใน6 สัปดาห์หรือมันโตมา5 ปีคำตอบคือมันโตมา5 ปีลูก4 ปีแรกที่เรามองไม่เห็นคือช่วงเวลาที่มันกำลังหยั่งรากลงไปในดินให้ลึกที่สุดให้กว้างที่สุดเพื่อเตรียมรากฐานให้แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักลำต้นสูงเสียดฟ้าในอนาคตชีวิตคนเราก็เหมือนต้นไผ่ช่วงเวลาที่หนูรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ไปไหนสักทีทำไมเพื่อนแซงไปหมดแล้วนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หนูกำลังสร้างรากอยู่ก็ได้รากของทักษะรากของความอดทนรากของคอนเนคชั่นอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งขุดรากตัวเองขึ้นมาดูด้วยความสงสัยจงรดน้ำต่อไปจงพรวนดินต่อไปในทางจิตวิทยามีการทดลองที่มีชื่อเสียงมากชื่อว่า The Marshmallow Test เขาวางขนมมัชเมลโล่ไว้ตรงหน้าเด็กแล้วบอกว่าถ้าหนูรอได้15 นาทีโดยไม่กินชิ้นนี้เดี๋ยวพี่จะกลับมาให้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งรวมเป็น2 ชิ้นเด็กส่วนใหญ่ทนไม่ไหวกินไปก่อนเพราะความอยากแต่มีเด็กบางส่วนที่ทนรอได้นักวิจัยติดตามผลเด็กกลุ่มนี้ไปอีก 20-30 ปีพบว่าเด็กที่ทนรอได้หรือ delayed gratification เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่ามีการงานดีกว่าสุขภาพจิตดีกว่าทำไมเพราะความสามารถในการรอคอยคือตัวชี้วัดความฉลาดทางอารมณ์
หรือ EQ มันคือความสามารถในการควบคุมแรงขับระยะสั้นเพื่อเป้าหมายระยะยาวที่ใหญ่กว่าคนที่รอได้คือคนที่มีวิสัยทัศน์เขารู้ว่าความสุขเล็กๆตอนนี้กินขนม1ชิ้นเทียบไม่ได้เลยกับความสุขก้อนใหญ่ในอนาคตคือกิน2ชิ้นหรือมากกว่านั้นในโลกการเงินเราเรียกสิ่งนี้ว่าดอกเบี้ยทบต้นหรือ compound interest หนูออมเงินวันนี้มันดูน้อยนิดแต่ผ่านไป20ปีมันมหาศาลในโลกการทำงานก็เหมือนกันเรามี skill compound หนูฝึกภาษาอังกฤษวันละ15นาทีวันนี้มันดูไม่เก่งขึ้นหรอกแต่ผ่านไป1ปีหนูคุยกับฝรั่งได้ผ่านไป5ปีหนูทำงานต่างประเทศได้นี่คือเวทมนต์ของเวลาที่มอบให้เฉพาะคนที่รอเป็นเท่านั้นแต่ยายเข้าใจนะว่าการรอมันทรมานโดยเฉพาะเวลาเห็นคนอื่นในโซเชียลมีเดียที่ดูเหมือน overnight success หรือสำเร็จข้ามคืนยายอยากจะบอกความลับหนูไว้อย่างหนึ่งคือความสำเร็จข้ามคืนไม่มีอยู่จริงเบื้องหลังคลิปไวรัล1คลิปอาจจะแลกมาด้วยการตัดต่อเป็น100คลิปที่ไม่มีคนดูเบื้องหลังนักธุรกิจอายุน้อย100 ล้านอาจจะแลกมาด้วยการล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานพ่อแม่ช่วยพยุงหรือการทำงานหนักจนเลือดตาแทบกระเด็นที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่หนูเห็นคือยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำอย่าเอาเบื้องหน้าของคนอื่นมาตัดสินเบื้องหลังของตัวเองทุกคนมีไทม์โซนของตัวเองเพื่อนหนูอาจจะแต่งงานตอน25แต่หย่าตอน30อีกคนอาจจะแต่งตอน40แต่ครองรักกันไปจนตายเพื่อนหนูอาจจะเป็น CEO ตอน25แต่ตายตอน50เพราะโรคเครียดอีกคนอาจจะเริ่มทำธุรกิจตอน40แต่มีความสุขและแข็งแรงไปจน90ไม่มีใครเร็วไปหรือช้าไปทุกคนอยู่ในเวลาที่พอดีของตัวเองหนูก็เหมือนกันนะอย่าเร่งเข็มนาฬิกาชีวิตจนลานขาดยายอยากให้คาถาบทใหม่กับหนูสำหรับเอาไว้ท่องเวลาใจร้อนคือโฟกัสที่กระบวนการหรือ process อย่าโฟกัสที่ผลลัพธ์หรือ result คนโบราณที่ตีพระเขาไม่ได้มัวแต่เงยหน้ามองว่าเมื่อไหร่จะเสร็จแต่เขาจดจ่ออยู่กับการลงค้อนครั้งนี้ว่าต้องแม่นยำต้องน้ำหนักพอดีเมื่อหนูทำเหตุให้ดีที่สุดในทุกๆวันผลที่ดีมันจะตามมาเองตามกฎธรรมชาติลองเปลี่ยนจากการถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวยมาถามว่าวันนี้ฉันเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานไหมวันนี้ฉันได้วางอิฐเพิ่มอีกก้อนของกำแพงแห่งความฝันของฉันหรือยังถ้าคำตอบคือทำแล้วก็จงภูมิใจแล้วนอนหลับให้สบายพระของหนูกำลังถูกตีขึ้นรูปอย่างสวยงามในเตาหลอมแห่งกาลเวลาและความอดทนนี้ไม่ได้ใช้แก่เรื่องงานนะลูกมันใช้กับความรักและความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดคนยุคนี้รักง่ายนายเร็วคุยกันไม่ถูกหูนิดหน่อยก็ปัดทิ้งหรือ swipe left เราเลยมีความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยแต่รักแท้แบบคนโบราณคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขคือการอดทนซ่อมแซมในวันที่ความรักมันพังไม่ใช่แค่โยนทิ้งแล้วซื้อใหม่ความรักที่ผ่านการอดทนผ่านการปรับจูนมันถึงได้งดงามและแข็งแกร่งเหมือนพระชั้นดีในพาร์ทนี้ยายไม่ได้บอกให้หนูเฉื่อยแฉะหรือนอนรอวาสนานะหนูต้องวิ่งในจังหวะที่ควรวิ่งและเดินในจังหวะที่ควรเดินแต่สิ่งสำคัญคืออย่าหยุด consistency น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนหนูเป็นมนุษย์ที่มีสมองมี2 มือทำไมจะเจาะทะลุปัญหาไม่ได้พักใจให้ร่มเย็นลงนะลูกลดความเร็วของโลกลงแล้วกลับมาหาจังหวะการเต้นของหัวใจตัวเองบอกตัวเองว่าฉันรอได้ฉันเชื่อมั่นในเมล็ดพันธุ์ที่ฉันปลูกช้าๆแต่ชัวร์ช้าๆแต่ทรงพลังช้าๆเพื่อได้พระเล่มที่งามที่สุดและเมื่อเรามีใจที่หนักแน่นดั่งขุนเขามีความอดทนรอคอยได้แล้วปัจจัยต่อไปที่จะชี้ชะตาชีวิตหนูก็คือคนรอบข้างหนูเคยได้ยินคำว่าคบผ่านไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลไหม
หรือทฤษฎีที่บอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน5 คนที่เราสนิทที่สุดในตอนหน้าพาร์ท 13 ยายจะพาหนูไปสแกนวงสังคมของหนูเพื่อนแบบไหนที่ควรอันเฟรนทันทีเพื่อนแบบไหนที่ควรรักษาเท่าชีวิตและในยุคที่เพื่อนอยู่ในจอมือถือเราจะแยกแยะมิตรแท้กับมิตรเทียมได้อย่างไรเตรียมจัดระเบียบเฟรนด์ลิสต์ของหนูให้ดีเป็นอย่างไรบ้างลูกพระเล่มงามของหนูเริ่มคมกล้าขึ้นหรือยังหลังจากที่หนูได้ฝึกฝนความอดทนรอคอยและบ่มเพาะตัวเองอย่างใจเย็นในตอนที่แล้วยายเชื่อว่าตอนนี้หนูมีความพร้อมในตัวเองระดับหนึ่งแล้วล่ะเหมือนมีดที่ถูกตีขึ้นรูปมาอย่างดีแข็งแกร่งและเงาวับแต่ยายมีเรื่องสำคัญที่จะต้องเตือนหนูไว้หนูเคยเห็นมีดที่คมกริบแต่ถูกวางทิ้งไว้ในห้องเก็บของที่ชื้นแฉะเต็มไปด้วยไอเค็มของน้ำทะเลไหมต่อให้หลึกดีแค่ไหนถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ไม่นานสนิมก็จะเริ่มเกาะกินจากมีดที่เคยตัดเหล็กขาดก็จะกลายเป็นเศษเหล็กผุๆที่ไร้ราคาชีวิตคนเราก็เหมือนกันลูกตัวเราคือเหล็กแต่คนรอบข้างคือสภาพอากาศต่อให้หนูเก่งแค่ไหนมี mindset ดีแค่ไหนแต่ถ้าหนูเอาตัวเองไปคลุกอยู่กับกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยพลังลบเต็มไปด้วยความขี้เกียจหรือเต็มไปด้วยตรรกะที่บิดเบี้ยวไม่ช้าก็เร็วหนูก็จะกลายเป็นแบบพวกเขาโดยไม่รู้ตัวคนโบราณเห็นความจริงข้อนี้ชัดเจนมากเขาถึงมีสุภาษิตบทเอกที่หนูท่องกันจนปากเปียกปากแฉะว่าคบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลสมัยเด็กๆหนูอาจจะคิดว่าคนพาลคือพวกอันธพาลนักเลงหัวไม้ที่ชวนไปตีรันฟันแทงส่วนบัณฑิตคือคนที่เรียนจบปริญญาใส่ชุดครุยแต่ในโลกความเป็นจริงโดยเฉพาะในยุค AI นิยามของ2 คำนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะในทางจิตวิทยาสมัยใหม่มีทฤษฎีหนึ่งที่โด่งดังมากของคุณจิมโรนเขาบอกว่า You are the average of the 5 people you spend the most time with แปลว่าตัวหนูคือค่าเฉลี่ยของคน5 คนที่หนูใช้เวลาด้วยมากที่สุดทำไมถึงเป็นแบบนั้นมันเป็นคณิตศาสตร์หรือไสยศาสตร์คำตอบคือมันเป็นชีววิทยาทางสมองจ้ะในสมองของมนุษย์เรามีเซลล์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเซลล์กระจกเงาหรือ mirror neurons ธรรมชาติสร้างเซลล์นี้มาเพื่อให้มนุษย์เรียนรู้การเอาตัวรอดด้วยการเลียนแบบหรือ imitation เด็กเล็กๆเรียนรู้การพูดการเดินการยิ้มด้วยการเรียนแบบพ่อแม่พอเราโตขึ้นเซลล์นี้ก็ยังทำงานอยู่ตลอดเวลาถ้าหนูอยู่กับเพื่อนที่ชอบบ่นชอบนินทาชอบมองโลกในแง่ร้ายเซลล์กระจกเงาของหนูก็จะก๊อปปี้แพทเทิร์นนั้นมาทันทีหนูจะเริ่มซึมซับวิธีคิดวิธีพูดน้ำเสียงและทัศนคติของเขาทีละนิดทีละนิดเหมือนฟองน้ำที่ค่อยๆดูดสีน้ำที่หยดลงไปรู้ตัวอีกทีหนูก็กลายเป็นคนขี้บ่นกลายเป็นคนขี้อิจฉาไปแล้วทั้งที่เมื่อก่อนหนูไม่ใช่คนแบบนี้เลยนี่คือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่าพาลพาไปหาผิดผิดในที่นี้ไม่ใช่แค่การทำผิดกฎหมายแต่คือการผิดเพี้ยนไปจากตัวตนที่ดีงามของหนูผิดไปจากเป้าหมายชีวิตที่หนูตั้งใจไว้คนพาลในยุค 2024 อาจจะไม่ได้ถือไม้หน้าสามนะแต่เขาอาจจะมาในรูปแบบของ The Energy Vampire แวมไพร์ดูดพลังเจอหน้าทีไรมีแต่เรื่องดราม่าปรับทุกข์ไม่จบสิ้นพอคุยเสร็จหนูรู้สึกหมดแรงเหมือนจะป่วย The Dream Killer นักดับฝันพอหนูเล่าไอเดียใหม่ๆเขาจะรีบพูดว่าทำไม่ได้หรอกอย่าเสี่ยงเลยบ้าหรือเปล่าจนหนูไม่กล้าทำอะไรส่วนบัณฑิตในยุคนี้ก็ไม่ได้วัดกันที่ใบปริญญานะ
แต่อาจจะเป็นป้าแม่บ้านที่มีทัศนคติการทำงานยอดเยี่ยมอาจจะเป็นรุ่นน้องที่ขยันเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่กล้าเตือนสติหนูตรงๆเวลาหนูทำผิดบัณฑิตคือใครก็ตามที่เมื่อหนูอยู่ใกล้แล้วหนูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น Growth Mindset เขาพาหนูไปหาผลคือผลสำเร็จและผลกำไรของชีวิตทีนี้ความน่ากลัวของยุค AI คืออะไรรู้ไหมลูกคน5 คนที่หนูใช้เวลาด้วยมากที่สุดอาจจะไม่ใช่คนเป็นๆที่หนูเจอหน้าแต่มันรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หรือชาวเน็ตที่หนูติดตามในจอโทรศัพท์ด้วยถ้าวันๆหนูไถฟีดเจอแต่ข่าวตบตีข่าวเมาส์ดาราคลิปคนอวดรวยหรือคลิปด่ากราดสมองหนูก็กำลังคบคนพาลอยู่โดยไม่รู้ตัวนะMirror Neurons ของหนูกำลังจดจำความก้าวร้าวความฟุ้งเฟ้อและความตื้นเขินเหล่านั้นแล้วหนูก็จะเริ่มมีความคิดว่าใครๆเขาก็ทำกันหรือฉันต้องรวยเร็วๆแบบนั้นบ้างนี่คือไวรัสทางอารมณ์หรือ Social Contagion ที่ระบาดผ่าน Wi-Fi ได้ยายเลยอยากชวนหนูมาทำ Social Audit หรือการตรวจสอบบัญชีเพื่อนฝูงกันหน่อยลองหลับตาแล้วนึกหน้าคน5 คนหรือ5 แหล่งข้อมูลที่หนูคลุกคลีด้วยมากที่สุดในช่วงนี้แล้วถามตัวเองด้วยคำถามของคนโบราณว่าคนนี้พาฉันไปหาผิดหรือพาฉันไปหาผลหลังจากคุยกับคนนี้แล้วใจฉันเบาขึ้นหรือหนักอึ้งคนนี้คุยเรื่องไอเดียหรือคุยเรื่องคนอื่นถ้าคำตอบส่วนใหญ่ชี้ไปทางพาลหนูต้องกล้าหาญที่จะพรูนหรือลิดกิ่งต้นไม้แห่งความสัมพันธ์นี้บ้างยายไม่ได้บอกให้หนูเลิกคบหรือเดินไปบอกเขาว่าเธอเป็นคนพาลฉันไม่คบเธอแล้วแบบนั้นมันใจร้ายเกินไปและสร้างศัตรูเปล่าๆภูมิปัญญาโบราณสอนวิธีจัดการที่นุ่มนวลกว่านั้นคือห่างและวางเฉยถ้าเป็นเพื่อนในชีวิตจริงให้ลดเวลาที่เจอลงจากที่เคยไปกินข้าวด้วยกันทุกเย็นก็เหลือเดือนละครั้งหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้เช่นเป็นเพื่อนร่วมงานก็ให้คุยเฉพาะเรื่องงานรักษาระยะห่างทางใจหรือ emotional boundary อย่าเอาเรื่องส่วนตัวไปเล่าอย่าเอาคำพูดเขามาใส่ใจถ้าเป็นเพื่อนในโซเชียลอันนี้ง่ายมากลูกปุ่ม unfollow เลิกติดตามหรือ mute ปิดการแจ้งเตือนคือปุ่มวิเศษหนูมีสิทธิ์เลือกรับสื่อ 100% ลองกดเลิกติดตามเพจดราม่าเพจขี้บ่นแล้วกดติดตามเพจความรู้เพจศิลปะหรือเพจที่สร้างแรงบันดาลใจแทนเปลี่ยนหน้าฟีดหรือฟีดให้เป็นสวนดอกไม้ไม่ใช่กองขยะเพราะหน้าฟีดของหนูคืออาหารสมองที่หนูป้อนให้ตัวเองกินทุกวันหนูอาจจะกังวลว่ายายถ้าหนูเลิกคบคนพวกนี้หนูจะไม่มีเพื่อนนะหนูจะเหงายายขอบอกความจริงข้อหนึ่งนะลูกเดินคนเดียวดีกว่าเดินร่วมทางกับคนพาลนี่เป็นพุทธสุภาษิตที่จริงแท้แน่นอนช่วงแรกหนูอาจจะเหงาและความเหงานั้นปลอดภัยกว่าความวุ่นวายและความเหงานั่นแหละจะเปิดโอกาสให้หนูได้เจอกัลยาณมิตรกลุ่มใหม่กฎแรงดึงดูดทำงานเสมอเมื่อหนูเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตัวเองให้เป็นบวกให้เป็นบัณฑิตหนูก็จะดึงดูดคนที่เป็นบัณฑิตเข้ามาหาหนูเองศีลเสมอกันแล้วเจอกันคำนี้ไม่ได้พูดเล่นๆคนชอบออกกำลังกายก็จะไปเจอกันที่สวนสาธารณะคนชอบอ่านหนังสือก็จะไปเจอกันที่ห้องสมุดคนชอบนินทาก็จะไปรวมหัวกันในวงเล่าหนูอยากเจอคนแบบไหนจงเอาตัวหนูไปอยู่ในที่แบบนั้นแล้วถ้าหนูยังหาคนเป็นๆที่เป็นบัณฑิตไม่ได้ล่ะไม่เป็นไรลูกในยุคนี้หนูโชคดีกว่าคนโบราณมาก
หนูสามารถคบไอน์สไตน์เป็นเพื่อนได้คบพระพุทธทาสเป็นเพื่อนได้คบอีลอน มัสก์หรือปราชญ์ระดับโลกเป็นเพื่อนได้ผ่านการอ่านหนังสือและฟังพอดแคสต์อย่างที่หนูฟังยายอยู่นี่ไง เมื่อหนูอ่านหนังสือของใครหนูได้เข้าไปนั่งคุยกับความคิดของเขาหนูได้ซึมซับ mindset ของอัจฉริยะโดยที่เขาไม่ปฏิเสธหนูนี่คือทางลัดในการยกระดับค่าเฉลี่ย5 คนของหนูให้สูงขึ้นทันตาเห็นสรุปนะลูกเพื่อนและสังคมรอบข้างคือลิฟต์มันพาหนูขึ้นที่สูงหรือพาหนูลงเหวได้เร็วกว่าที่หนูเดินเองจงเลือกกดปุ่มลิฟต์ให้ถูกอย่าเกรงใจที่จะปฏิเสธคนที่เป็นพิษเพราะชีวิตหนูมีค่าเกินกว่าจะเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ของใครเมื่อหนูจัดการสภาพแวดล้อมทางสังคมได้แล้วหนูจะมีเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแรงแต่มนุษย์เราบางทีก็ยังต้องการที่พึ่งทางใจที่เป็นรูปธรรมต้องการความมั่นใจแบบเร่งด่วนในวันที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนในตอนหน้าพาร์ท 14 ยายจะพาหนูไปคุยเรื่องของขลังและพิธีกรรมทำไมคนยุค 5G ที่เรียนจบเมืองนอกถึงยังห้อยพระยังพกเครื่องรางยังมูเตลูมันคือความงมงายไร้สติหรือมันคือ the placebo effect ผลยาหลอกที่ทรงพลังที่สุดในทางการแพทย์และจิตวิทยายายจะมาถอดรหัสว่าวัตถุมงคลช่วยกระตุ้นสมองให้เราเก่งขึ้นและมั่นใจขึ้นได้อย่างไรโดยที่ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์เตรียมเปิดกระเป๋าดูเครื่องรางของหนูให้ดีแล้วมาคุยกันต่อในตอนหน้าจ้ะสำหรับตอนนี้ลองสแกนรายชื่อเพื่อนในไลน์ดูนะใครคือบัณฑิตที่หนูควรทักไปบอกคิดถึงทักเขาไปเลยลูกสร้างสะพานแห่งมิตรภาพดีๆไว้หลังจากที่เราจัดระเบียบคนรอบข้างคัดกรองเพื่อนฝูงจนเหลือแต่กัลยาณมิตรในตอนที่แล้ววันนี้ยายอยากจะชวนหนูมาสำรวจสิ่งที่ติดตัวหนูอยู่บ้างไหนลองจับที่คอสิมีสร้อยพระห้อยอยู่ไหมหรือที่ข้อมือมีกำไลหินนำโชคสายสิญจน์หรือด้ายแดงผูกอยู่หรือเปล่าหรือถ้าไม่มีในตัวลองเปิดกระเป๋าสตางค์ดูสิมีเงินขวัญถุงหรือผ้ายันพับเล็กๆซ่อนอยู่ไหมถ้ามียายขอบอกเลยว่าหนูไม่ใช่คนงมงายและหนูก็ไม่ได้ตกยุคแต่อย่างใดเพราะหนูกำลังทำสิ่งที่มนุษย์ทำกันมาเป็นหมื่นปีและยังคงทำอยู่แม้กระทั่งในยุคที่ยานอวกาศไปดาวอังคารแล้วนั่นคือการพึ่งพาวัตถุมงคลและสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหนูเคยสงสัยไหมลูกว่าทำไมคนยุค AI ที่เรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกเป็นนักธุรกิจเป็นวิศวกรเป็นหมอถึงยังบ้าคลั่งการมูเตลูกันขนาดนี้ทำไมวอลเปเปอร์มือถือต้องเป็นรูปเทพเจ้าทำไมเบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นเลขมงคลแล้วทำไมสีกระเป๋าต้องถูกโฉลกกับวันเกิดถ้าหนูไปถามนักวิทยาศาสตร์ขวางโลกเขาอาจจะบอกว่าไร้สาระมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้ายายจะบอกหนูว่าในวงการการแพทย์และจิตวิทยาสิ่งนี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการแฮ็กสมองหรือ brain hacking เพื่อดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาใช้หนูจะเชื่อยายไหมปรากฏการณ์นี้วิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า The Placebo Effect หรือปรากฏการณ์ยาหลอกเรื่องมันมีอยู่ว่าเวลาหมอทดลองยาตัวใหม่เขาจะแบ่งคนไข้เป็น2 กลุ่มกลุ่มแรกได้กินยาจริงกลุ่ม2ได้กินยาหลอกหรือแป้งเปล่าๆที่หน้าตาเหมือนยาเป๊ะผลปรากฏว่าคนไข้กลุ่มที่กินแป้งเปล่าๆจำนวนมากอาการดีขึ้นจริงๆหายปวดจริงๆความดันลดลงจริงๆทำไมเพราะความเชื่อของคนไข้ที่เชื่อสนิทใจว่าฉันกินยาวิเศษเข้าไปแล้วฉันต้องหายสมองเลยสั่งการให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดฟินส์หรือยาแก้ปวดธรรมชาติและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันออกมาทำงานเองโดยไม่ต้องพึ่งยาเคมี
นี่แหละลูกคือความลับของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลก็คือยาหลอกทางวิสายวิญญาณในรูปแบบที่จับต้องได้เมื่อหนูห้อยพระองค์โปรดที่หนูศรัทธามากๆหรือใส่เสื้อสีมงคลในวันสัมภาษณ์งานสมองส่วนลึกของหนูจะได้รับสัญญาณว่าฉันปลอดภัยแล้วฉันมีแบ็คดีฉันมีเกราะป้องกันผลที่ตามมาคือระดับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลจะลดหวบลงทันทีเมื่อความเครียดลดลงความประหม่าก็หายไปมือไม่สั่นเสียงไม่สั่นสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ใช้คิดวิเคราะห์ก็ทำงานได้ลื่นไหลหนูเลยตอบคำถามสัมภาษณ์ได้ฉะฉานบุคลิกภาพดีมั่นใจสุดท้ายหนูก็ได้งานนั้นจริงๆคำถามคือหนูได้งานเพราะเทพเจ้าดลบันดาลหรือเพราะความมั่นใจของหนูเองคำตอบแบบโบราณว่าไว้คือพุทธคุณอยู่ที่ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์หรือทริกเกอร์ที่ช่วยกดเปิดโหมดมั่นใจในตัวหนูให้ทำงานถ้าไม่มีสวิตช์นี้หนูอาจจะกังวลจนลนลานและทำพังไปแล้วก็ได้ดังนั้นจะบอกว่ามันไร้ผลก็ไม่ได้จริงไหมลูกคนโบราณเขาเข้าใจจิตวิทยาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเขาจึงสร้างกุศโลบายเรื่องขวัญหรือควอนและมอรัลเวลาเด็กตกใจหรือเจ็บป่วยเขาจะมีการผูกข้อมือเรียกขวัญได้สายสิญจน์เส้นบางๆนั้นในทางฟิสิกส์มันกันผีกันโรคไม่ได้หรอกแต่ในทางจิตวิทยามันคือ transitional object หรือวัตถุเปลี่ยนผ่านเหมือนเด็กฝรั่งที่ต้องมีตุ๊กตาหมีหรือผ้าเน่าติดตัวเวลาไปโรงเรียนวันแรกวัตถุเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนความปลอดภัยหรือ security blanket ที่ช่วยปลอบประโลมใจในยามที่ต้องเผชิญโลกที่น่ากลัวในโลกการทำงานยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน VUCA World คู่แข่งน่ากลัวเศรษฐกิจผันผวนเจ้านายอารมณ์แปรปรวนหนูเป็นเหมือนเด็กตัวเล็กๆที่ยืนอยู่กลางพายุการมีเครื่องรางติดตัวมันช่วยให้หนูรู้สึกว่าฉันไม่ได้สู้คนเดียวหรือ I'm not alone มันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและความวิตกกังวลหรือ anxiety ได้อย่างชะงัดหนูเคยดูการ์ตูนเรื่องดัมโบ้หรือดัมโบ้ช้างน้อยบินได้ไหมลูกดัมโบ้เชื่อว่าตัวเองบินได้เพราะถือขนนกวิเศษอยู่ในงวงวันไหนไม่มีขนนกก็ไม่กล้าบินจนวันหนึ่งขนนกหลุดมือไปดัมโบ้ตกใจแทบแย่แต่สุดท้ายก็ค้นพบว่าปีกมันอยู่ที่หูฉันนี่หว่าฉันบินได้ด้วยตัวเองมาตลอดขนนกเป็นแค่สิ่งที่ทำให้ฉันกล้าเชื่อเท่านั้นเครื่องรางของขลังของคนไทยก็คือขนนกของดัมโบ้นั่นแหละจ้ะมันคืออุปกรณ์เสริมความมั่นใจหรือ confidence booster แต่ความอันตรายมันอยู่ที่เส้นบางๆระหว่างศรัทธากับงมงายถ้าหนูใช้เครื่องรางแบบ user ที่ฉลาดหรือ smart user หนูจะใช้มันเพื่อเตือนสติและสร้างกำลังใจเช่นห้อยพระเครื่องเพื่อเตือนว่าต้องทำความดีนะอย่าคดโกงนะเดี๋ยวพระไม่คุ้มครองหรือดูดวงแล้วหมอดูทักว่าช่วงนี้จะมีเคราะห์ก็ใช้เป็นเครื่องเตือนใจให้ไม่ประมาทขับรถระวังขึ้นแต่ถ้าหนูใช้แบบงมงายหรือ delusional หนูจะขับรถเร็วปาดซ้ายปาดขวาแล้วคิดว่าหลวงพ่อคูณช่วยด้วยซึ่งหลวงพ่อท่านเคยบอกว่ากูโดดลงตั้งแต่รถวิ่งเกิน100แล้วหรือหนูไม่ยอมอ่านหนังสือสอบแต่ไปไหว้ขอพรอย่างเดียวแบบนี้เรียกว่าใช้พลาซิโบผิดวิธียาหลอกช่วยลดปวดได้แต่รักษากระดูกหักไม่ได้นะลูกเครื่องรางช่วยให้ใจนิ่งได้แต่ช่วยให้หนูเก่งขึ้นโดยไม่ฝึกฝนไม่ได้อีกเรื่องที่น่าสนใจคือพิธีกรรมหนูเคยเห็นนักกีฬาชื่อดังไหมก่อนเตะลูกโทษเขาจะจูบลูกบอลโคะรองเท้าหรือทำท่าทางแปลกๆซ้ำๆ
หรือนักร้องดังๆก่อนขึ้นเวทีต้องมายืนล้อมวงบูมกับทีมงานคนโบราณก็มีพิธีไหว้ครูบวงสรวงสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่คือการทำ psychological priming หรือการเตรียมความพร้อมทางจิตการทำท่าทางซ้ำๆหรือการสวดมนต์บทเดิมๆมันเป็นการส่งสัญญาณบอกสมองว่าเฮ้ยถึงเวลาเอาจริงแล้วนะเข้าสู่โหมดโฟกัสเดี๋ยวนี้มันช่วยตัดสิ่งรบกวนภายนอกแล้วดึงสมาธิทั้งหมดกลับมาที่จุดเดียวดังนั้นยายอยากแนะนำให้หนูมีพิธีกรรมส่วนตัวในการทำงานไม่จำเป็นต้องจุดธูปเทียนก็ได้เช่นทุกเช้าก่อนเริ่มงานหนูอาจจะชงกาแฟใส่แก้วใบโปรดจัดวางปากกาให้ตรงเป๊ะสูดหายใจลึกๆ3 ครั้งแล้วพูดกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันพอหนูเริ่มชงกาแฟสมองจะรู้ทันทีว่าโอเคเตรียมลุยงานแล้วสำหรับใครที่เป็นสายมูเต็มขั้นยายไม่ได้ห้ามนะลูกลุยเลยถ้ามันทำให้ใจฟูแต่ยายขอฝากหลักคิด3 ห่วงของคนโบราณไว้กำกับความเชื่อหน่อยนะเชื่อแล้วต้องทำไหว้ขอพรให้รวยแล้วก็กลับมาขยันทำงานด้วยไม่ใช่นอนรอเงินหล่นทับเชื่อแล้วต้องไม่เบียดเบียนไม่ใช่ไปมูของดำของต่ำที่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนั้นได้บาปแถมมาด้วยเชื่อแล้วต้องมีสติอย่าให้หมอดูหรือสำนักร่างทรงมาบงการชีวิตหนู 100%หนูต้องเป็นกัปตันเรือชีวิตตัวเองส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแค่ลมหนุนใบเรือเท่านั้นจำไว้นะลูกวัตถุมงคลที่ขลังที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ที่วัดไหนแต่อยู่ที่จิตใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยความดีของหนูเองพระเครื่องราคาหลักล้านก็คุ้มครองคนชั่วไม่ได้ในระยะยาวนะคะแต่ความดีและสติจะคุ้มครองหนูได้ในทุกสถานการณ์ในพาร์ทนี้หนูได้เข้าใจแล้วว่าความเชื่อคือพลังงานสะอาดที่ขับเคลื่อนชีวิตได้ถ้าใช้เป็นมันคือซอฟต์พาวเวอร์ส่วนตัวที่สร้างความมั่นใจและเมื่อเรามีความมั่นใจมีบุคลิกภาพที่ดีจากภายในแล้วสิ่งที่จะฉายแสงออกมาสู่ภายนอกคือกิริยามารยาทและเสน่ห์นะคะในตอนหน้าพาร์ท 15ยายจะพาหนูได้คุยเรื่องที่คนรุ่นใหม่หลายคนมองข้ามหรือมองว่าเชยนั่นคือเรื่องมารยาทไทยและสัมมาคารวะหนูเคยได้ยินคำว่าไปลามาไหว้ไหมทำไมแค่การยกมือไหว้ถึงสามารถเปิดประตูโอกาสทางธุรกิจมูลค่าพันล้านได้ทำไมการอ่อนน้อมถ่อมตนหรือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะถึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังกว่าความก้าวร้าวในการเอาชนะใจผู้ใหญ่เราจะมาถอดรหัสซอฟต์สกิลฉบับไทยๆที่ AI ก็เรียนแบบความอ่อนช้อยนี้ไม่ได้เตรียมฝึกมือให้อ่อนแล้วมาเจอกันในตอนหน้านะจ๊ะตอนนี้จับเครื่องรางของหนูขึ้นมาหรือจับที่หัวใจตัวเองก็ได้แล้วบอกกับมันว่าขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้กันเรามาสู้ไปด้วยกันนะแค่นี้พลังก็สถิตอยู่กับหนูแล้วลูกหนูได้ลองจับเครื่องรางของขลังเพื่อเรียกความมั่นใจให้ตัวเองแล้วใช่ไหมลูกพอข้างในใจเราแกร่งเรามีที่ยึดเหนี่ยวแล้วคราวนี้เราต้องส่งพลังงานดีๆนั้นออกมาสู่ภายนอกเพื่อสร้างสะพานเชื่อมไปสู่ใจคนอื่นในยุคของพวกหนูยายมักจะได้ยินคำบ่นหนาหูเรื่องระบบอาวุโสหรือเรื่องมารยาทไทยที่ดูยุ่งยากพิธีรีตองเยอะแยะหนูอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องไหว้คนเราเท่าเทียมกันแค่พยักหน้าหรือเซฮัลโหลก็พอแล้วไม่ใช่เหรอหรือทำไมต้องนอบน้อมถ้าเราเก่งจริงผลงานมันก็ต้องพิสูจน์ตัวมันเองสิยายเข้าใจมุมมองของหนูนะลูกในโลกตะวันตกหรือในโลกของตรรกะเหตุผล
ความเท่าเทียมคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ในโลกของความเป็นมนุษย์และในสังคมวัฒนธรรมไทยที่มีรากเหง้ามายาวนานความรู้สึกสำคัญกว่าเหตุผลเสมอวันนี้ยายไม่ได้จะมาเทศนาสั่งสอนให้หนูต้องหมอบกราบกรานใครแบบในละครพีเรียดนะลูกแต่ยายจะมาถอดรหัสวิศวกรรมสังคมหรือ Social Engineering ที่ซ่อนอยู่ในคำสอนสั้นๆว่าไปลามาไหว้หนูลองจินตนาการดูสิลูกถ้ามีเด็กจบใหม่2 คนมาสมัครงานเกรดเท่ากันเก่งภาษาเหมือนกันพอร์ตโฟลิโอเทพพอๆกันคนแรกเดินเข้ามาด้วยความมั่นใจอกพายไหล่ผึ่งพูดจาฉัดฉานแต่แววตาแข็งกร้าวท่าทางเหมือนพร้อมจะงัดข้อกับทุกคนผมทำได้ครับจ่ายเท่าไหร่ว่ามาคนที่2เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มยกมือไหว้ทักทายอย่างสวยงามนั่งลงด้วยท่าทีสุภาพสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับยินดีที่จะเรียนรู้จากพี่ๆทุกคนครับถ้าหนูเป็นคนเลือกหนูจะเลือกใครเชื่อเถอะลูก100 ทั้ง 100เลือกคนที่2ไม่ใช่เพราะเขาหัวอ่อนปกครองง่ายแต่เพราะเขามีเสน่ห์และดูเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วมีความสุขในทางจิตวิทยาการไหว้และความอ่อนน้อมหรือ humility ไม่ใช่การแสดงความต่ำต้อยด้อยค่าแต่มันคือเครื่องมือปลดอาวุธหรือ disarming tool ที่ทรงพลังที่สุดมนุษย์ทุกคนมีอีโก้หรืออัตตามีกำแพงกั้นตัวเองออกจากคนอื่นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเขาจะระแวงว่าเด็กรุ่นใหม่จะมาปีนเกลียวจะมาดูถูกหรือจะมาแย่งเก้าอี้ทันทีที่หนูยกมือไหว้ทันทีที่หนูแสดงความอ่อนน้อมหนูกำลังส่งสัญญาณหรือ non-verbal signal บอกสมองของเขาว่าหนูมาดีนะหนูมาเป็นมิตรนะหนูให้เกียรติพี่นะเมื่อกำแพงอีโก้ของเขาลดลงประตูแห่งความเอ็นดูก็จะเปิดออกคำว่าเอ็นดูนี่แหละลูกคือสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่หาคำแปลภาษาอังกฤษได้ยากมากมันคือส่วนผสมของความรักบวกความเมตตาบวกความอยากสนับสนุนเมื่อผู้ใหญ่เอ็นดูเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายความผิดพลาดเล็กน้อยจะได้รับการให้อภัยความรู้ลับๆหรือ tacit knowledge ที่ไม่มีในตำราจะถูกถ่ายทอดให้หนูแบบหมดเปลือกและโอกาสดีๆจะถูกหยิบยื่นให้หนูก่อนใครนี่คือกำไรมหาศาลที่ลงทุนด้วยมือ2 ข้างและรอยยิ้มเพียงแค่นั้นเองลูกคุ้มยิ่งกว่าคุ้มไหมล่ะคนโบราณสอนว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนน่ารักคำว่าถ่อมตนไม่ได้แปลว่าให้หนูดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งหรือ self deprecation แต่แปลว่าให้หนูทำตัวเป็นแก้วเปล่าหรือ empty cup ในยุค AI ที่ความรู้มีอายุสั้นมากสิ่งที่หนูรู้ในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะล้าสมัยคนที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วยิงพยองว่าฉันรู้แล้วฉันเก่งที่สุดคือคนที่หยุดพัฒนาและหน้าหมันไส้ที่สุดในสายตาคนอื่นแต่คนที่ถ่อมตนคือคนที่บอกว่าหนูเก่งนะแต่หนูยังรู้ไม่หมดและหนูพร้อมจะฟังมุมมองของพี่ท่าทีแบบนี้จะดึงดูดเมนทอร์หรือครูบาอาจารย์เข้ามาในชีวิตคนเก่งๆระดับเทพเขาไม่อยากสอนคนอวดดีหรอกลูกเขาอยากสอนคนที่สอนได้หรือ teachable ดังนั้นถ้าหนูอยากได้วิชาจากใครจงใช้ความอ่อนน้อมเป็นใบเบิกทางอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่คนโบราณใช้สร้างคอนเน็กชันคือปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนูอาจจะคิดว่าเลขคือความเก่งหรือเกรดเฉลี่ยสำคัญที่สุดแต่โบราณบอกว่าปากคือวาทศิลป์หรือการพูดจาสำคัญกว่าเป็นที่หนึ่งไปลามาหวายไม่ได้จบแค่ท่าทางแต่รวมถึงคำพูดคำจาที่ไพเราะหูหรือ sweet talking หนูเคยได้ยินคำว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากไหมยุคนี้เราชอบความเรียวความตรงไปตรงมาจนบางทีกลายเป็นขวานผ่าซากหรือ rude เราลืมคำว่าคะครับ
ลืมคำว่ารบกวนลืมคำว่าขอโทษและขอบคุณคำเล็กๆพวกนี้คือน้ำมันหล่อลื่นทางสังคมหรือ social lubricant เครื่องจักรหรือองค์กรหรือความสัมพันธ์จะทำงานลื่นไหลได้ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นถ้าไม่มีมันก็จะเสียดสีเกิดความร้อนหรือดราม่าและพังเสียหายในที่สุดยายอยากให้หนูมองมารยาทไทยใหม่ให้มองว่ามันคือ UI หรือหน้าตาการใช้งานของตัวหนูถ้าหนูเป็นแอปที่มีฟีเจอร์เก่งมากคือทำงานเก่งแต่ UI ใช้งานยากปุ่มกดยากสีสันไม่น่าดูคือหน้าบึ้งพูดห้วนไม่มีมารยาท User คือเจ้านายหรือลูกค้าเขาก็ไม่อยากใช้เขาก็จะกดลบหนูทิ้งหรือไล่ออกหรือเลิกจ้างแต่ถ้าหนูเป็นแอปที่ UI สวยงามใช้ง่ายเป็นมิตรคือยิ้มแย้มอ่อนน้อม User ก็จะติดใจอยากเข้ามาใช้บ่อยๆมีเคล็ดลับหนึ่งที่คนโบราณใช้บริหารเสน่ห์คือมือไม้อ่อนหนูเชื่อไหมว่าแค่หนูยกมือไหว้รปภ.ไหว้แม่บ้านไหว้พี่วินมอเตอร์ไซค์หนูไม่ได้ลดตัวลงต่ำนะลูกแต่หนูกำลังยกระดับจิตใจตัวเองให้สูงส่งหนูกำลังบอกโลกใบนี้ว่าฉันเคารพศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ของทุกคนและผลสะท้อนกลับหรือฟีดแบ็กลูปคือหนูจะเป็นที่รักของคนทุกระดับชั้นวันไหนหนูลืมกุญแจรถพี่ยามนี่แหละจะช่วยวิ่งหาให้วันไหนหนูหิวข้าวป้าแม่บ้านนี่แหละจะตักแกงถุงโตมาฝากนี่คือเครือข่ายความปลอดภัยที่สร้างจากมารยาทล้วนๆยายอยากฝาก challenge ให้หนูในพาร์ทนี้พรุ่งนี้ลองตั้งใจว่าจะไหว้ให้สวยที่สุดและยิ้มให้กว้างที่สุดกับคนแรกที่หนูเจอที่ทำงานไม่ว่าเขาจะเป็นใครลองพูดคำว่าสวัสดีครับค่ะให้เต็มเสียงให้สดใสแล้วลองสังเกตปฏิกิริยาของเขาดูหนูจะเห็นแววตาที่เป็นประกายขึ้นหนูจะเห็นรอยยิ้มที่ตอบกลับมาและหนูจะรู้สึกถึงบรรยากาศรอบตัวที่เบาสบายขึ้นอย่างน่าประหลาดอย่าให้ AI แย่งความน่ารักนี้ไปจากหนูนะหุ่นยนต์อาจจะพูดสวัสดีค่ะได้แต่มันยกมือไหว้ด้วยความนอบน้อมจากใจแบบหนูไม่ได้มันไม่มีแววตาที่สื่อความซาบซึ้งใจรักษาความเป็นไทยรักษาความอ่อนโยนนี่ไว้แล้วมันจะเป็นอาวุธลับที่พาหนูไปได้ไกลกว่าที่คิดเมื่อหนูมีทั้งความเก่งจากพาร์ทก่อนๆและความดีคือความน่ารักครบเครื่องแล้วชีวิตหนูย่อมเจอปัญหาและทางแยกให้ต้องตัดสินใจอยู่เสมอโดยเฉพาะปัญหาที่หนักอกคิดไม่ตกกินไม่ได้นอนหลับคนโบราณเขามีเคล็ดลับการตัดสินใจที่ฟังดูขี้เกียจแต่โคตรจะอัจฉริยะว่าไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดทำไมต้องรอพรุ่งนี้ทำไมไม่คิดให้จบไปเลยมันคือการหนีปัญหาหรือมันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สมองที่เรียกว่า incubation period ในตอนหน้าพาร์ท 16ยายจะพาหนูไปเจาะลึกเรื่องศิลปะการผัดวันประกันพรุ่งอย่างมีกลยุทธ์เราจะมาดูกันว่าการนอนหลับช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ชีวิตที่ยากๆได้อย่างไรและทำไมการตัดสินใจตอนดึกๆถึงมักจะนำมาซึ่งความหายนะเตรียมหมอนหนุนหัวให้พร้อมแล้วพบกันในตอนหน้าจ้ะสำหรับตอนนี้ยกมือพนมที่หน้าอกแล้วก้มหัวลงเล็กน้อยขอบคุณตัวเองที่เป็นเด็กดีขอบคุณร่างกายที่พาเรามาถึงจุดนี้หนูจ๊ะหลังจากที่เราฝึกมารยาทฝึกการเข้าสังคมจนเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ในตอนที่แล้วชีวิตของหนูคงจะเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาทักทายบ้างแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะแต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอเมื่อโอกาสเข้ามาสิ่งที่ตามมาติดเหมือนเงาตามตัวก็คือปัญหาและทางเลือกที่ยากลำบากหนูเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหมลูกคืนนี้เป็นคืนวันศุกร์หรือคืนวันอาทิตย์นาฬิกาบอกเวลาตี 1 ตี 2แล้ว
แต่หนูยังนอนตาค้างพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงในหัวหนูหมุนติ้วไปด้วยความคิดที่วนเวียนเป็นวงกลมเหมือนหนูแฮมสเตอร์วิ่งในกรงจักรจะลาออกดีไหมนะจะเลิกกับแฟนดีไหมจะลงทุนตัวนี้ดีหรือเปล่าทำไมเจ้านายพูดแบบนั้นเขาหมายความว่ายังไงยิ่งดึกปัญหายิ่งดูใหญ่โตราวกับภูเขายิ่งคิดทางออกยิ่งมืดมนเหมือนเดินเข้าถ้ำหนูพยายามเค้นสมองพยายามหาคำตอบให้ได้เดี๋ยวนี้เพราะหนูคิดว่าถ้าคิดไม่ออกฉันจะนอนไม่หลับฉันต้องเคลียร์ใจให้จบแต่เชื่อไหมลูกถ้าปู่ย่าตายายของหนูมาเห็นหนูในสภาพนี้ท่านคงจะเดินมาลูบหัวเบาๆแล้วพูดประโยคสั้นๆที่หนูอาจจะเคยหงุดหงิดเวลาได้ยินว่าไปนอนก่อนลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดตอนเด็กๆหนูคงเถียงในใจว่านอนได้ไงยายปัญหายังคาอยู่อย่างนี้พรุ่งนี้ตื่นมามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละหนูมองว่าคำสอนนี้คือการหนีปัญหาหรือความเกียจคร้านแต่ในความเป็นจริงนี่คือคำแนะนำระดับ Neuroscience หรือประสาทวิทยาศาสตร์ที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับการบริหารสมองและการตัดสินใจเลยนะจ๊ะทำไมคนโบราณถึงห้ามตัดสินใจเรื่องใหญ่ตอนกลางคืนและทำไมการนอนหลับถึงช่วยแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้เรามาถอดรหัสกันทีละข้อนะลูกข้อแรกภาวะสมองล้าจากการตัดสินใจหนูรู้ไหมว่าสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ตัดสินใจและควบคุมอารมณ์หรือ prefrontal cortex เปรียบเสมือนแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆตั้งแต่เช้าที่หนูลืมตาตื่นหนูใช้แบตก้อนนี้ไปกับการตัดสินใจนับพันเรื่องจะตื่นกี่โมงจะใส่ชุดไหนจะกินกาแฟร้านไหนจะตอบอีเมลว่ายังไงจะเดินทางเส้นไหนทุกการตัดสินใจคือการจ่ายไฟออกไปทีละนิดพอตกดึกแบตเตอรี่ก้อนนี้มันแดงเถือกหรือหมดเกลี้ยงแล้วลูกเมื่อสมองส่วนเหตุผลหมดแรงสมองส่วนอารมณ์หรืออะมิกดาลาจะเข้ามายึดอำนาจแทนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนดึกๆหนูถึงดราม่าเก่งหนูถึงขี้น้อยใจหนูถึงมองโลกในแง่ร้ายและรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างมันคือจุดสุดของโลกหรือ catastrophizing การฝืนตัดสินใจตอนที่แบตหมดก็เหมือนหนูพยายามขับรถตอนเมาหนูไม่มีสติครบถ้วนหนูจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบเช่นส่งข้อความบอกเลิกแฟนตอนตี 2เพราะน้อยใจหรือส่งอีเมลลาออกตอนตี 3เพราะโกรธเจ้านายแล้วพอตื่นเช้ามาแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วสติกลับมาแล้วหนูก็จะมานั่งกุมขมับร้องไห้และพูดว่าเมื่อคืนฉันทำบ้าอะไรลงไปดังนั้นคำว่าไปนอนก่อนคือการบอกให้หนูไปชาร์จแบตซะอย่าเพิ่งตัดสินใจตอนเมาอารมณ์รอให้ส่างเมาก่อนแล้วค่อยมาดูปัญหากันใหม่ข้อที่ 2 ปรากฏการณ์บ่มเพาะปัญญา The Incubation Effect หนูอาจจะคิดว่าเวลาหนูหลับสมองจะปิดสวิตช์หยุดทำงานแต่เปล่าเลยลูกช่วงเวลาที่หนูหลับคือช่วงเวลาที่สมองทำงานหนักมากในอีกรูปแบบหนึ่งมันคือช่วงเวลาจัดระเบียบข้อมูลหรือ Memory Consolidation สมองจะเอาข้อมูลที่หนูรับมาทั้งวันปัญหาที่หนูคิดไม่ออกมาเขย่ามาเชื่อมโยงกับข้อมูลเก่าๆที่อยู่ในคลังความทรงจำมันจะพยายามหาแพทเทิร์นหรือรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่ๆที่หนูมองไม่เห็นตอนตื่นนักวิทยาศาสตร์พบว่าปัญหาซับซ้อนหลายอย่างถูกแก้ได้ในขณะฝันหรือทันทีที่ตื่นนอนที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ยูเรกาหรือปิ๊งแวบหนูเคยเป็นไหมคิดเลขข้อนี้แทบตายคิดไม่ออกพอไปนอนตื่นมาตอนเช้าแปรงฟันอยู่ดีๆคำตอบมันแวบเข้ามาในหัวเฉยเลยนั่นแหละลูกคือผลงานของจิตใต้สำนึกที่ทำงานให้หนูตอนหนูหลับ
คนโบราณถึงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดเพราะพรุ่งนี้หนูจะได้ไม่ตื่นมาพร้อมกับสมองก้อนเดิมแต่หนูจะตื่นมาพร้อมกับสมองที่ฉลาดขึ้นและมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นคนโบราณเปรียบเทียบจิตใจเหมือนน้ำในตุ่มเวลาหนูเจอปัญหาใจหนูจะว้าวุ่นเหมือนน้ำที่ถูกไม้กวนจนขุ่นคลักตะกอนฟุ้งกระจายมองลงไปก็ไม่เห็นก้อนตุ่มไม่เห็นตัวปลายิ่งหนูพยายามคิดคือเอามือกวนน้ำเพื่อจะหาคำตอบน้ำก็ยิ่งขุ่นยิ่งมองไม่เห็นวิธีเดียวที่จะทำให้น้ำใสไม่ใช่การทำอะไรเพิ่มแต่คือการหยุดแล้วปล่อยทิ้งไว้ไปนอนพอทิ้งไว้นิ่งๆสักคืนตะกอนแห่งอารมณ์ตะกอนแห่งความสับสนจะค่อยๆนอนก้นเช้ามาน้ำใสแจ๋วหนูจะมองเห็นก้นตุ่มชัดเจนหนูจะเห็นเลยว่าอ๋อปัญหามันอยู่ตรงนี้ทางแก้มันอยู่ตรงนั้นเรื่องที่เมื่อคืนดูเหมือนทางตันเช้านี้มันกลายเป็นแค่เนินสะดุดเล็กๆเท่านั้นเองเห็นไหมลูกภูมิปัญญาไปนอนก่อนไม่ใช่ความขี้เกียจนะแต่มันคือยุทธศาสตร์การถอยมาตั้งหลักหรือ strategic retreat ยายมีกฎ24 ชั่วโมงมาฝากหนูสำหรับเอาไปใช้ในชีวิตจริงถ้าหนูต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆที่มีผลกระทบระยะยาวเช่นจะซื้อของราคาแพงเกิน 5,000 บาทขึ้นไปจะลาออกจากงานจะเซ็นสัญญาจะเลิกคบใครห้ามตัดสินใจทันทีให้บอกตัวเองหรือบอกคนอื่นว่าขอเวลาคิด1 คืนครับค่ะแล้วกลับไปนอนจริงๆนะถ้าตื่นเช้ามาแล้วหนูยังรู้สึกเหมือนเดิมยังอยากได้เหมือนเดิมหรือยังอยากลาออกเหมือนเดิมนั่นแปลว่าใช่แปลว่าเป็นความต้องการที่แท้จริงไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบแต่เชื่อยายเถอะลูกเกินครึ่งของเรื่องที่หนูอยากทำตอนดึกเช้ามาหนูจะเปลี่ยนใจและหนูจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ได้ทำลงไปแต่ยายเข้าใจนะว่าการจะข่มตาหลับทั้งที่ปัญหายังค้างคามันยากยายมีเทคนิคโบราณประยุกต์มาช่วยเรียกว่า brain dump หรือการเทสมองก่อนนอนให้หนูเอากระดาษกับปากกามาห้ามใช้มือถือนะแสงสีฟ้าจะทำให้ตื่นเขียนทุกอย่างที่กวนใจหนูลงไปเขียนปัญหาเขียนความกลัวเขียนทางเลือก A B C เขียนระบายลงไปให้หมดการเขียนคือการย้ายข้อมูลจากหัวหรือ RAM ลงสู่กระดาษหรือฮาร์ดดิสก์พอเขียนเสร็จให้บอกกับสมองตัวเองว่าฉันจดไว้หมดแล้วปัญหาอยู่ในกระดาษแล้วไม่หายไปไหนหรอกไม่ต้องจำแล้วนะพักได้วิธีนี้จะช่วยลดความกังวลสมองจะเบาลงและหนูจะหลับได้ง่ายขึ้นจงจำไว้นะลูกว่าอย่าวางใจความคิดตัวเองหลัง4 ทุ่มผีที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีที่อยู่ใต้เตียงแต่คือผีแห่งความฟุ้งซ่านที่อยู่ในหัวเราตอนอดนอนไล่ผีด้วยการปิดไฟนอนซะการนอนหลับคือการกดปุ่มรีเซ็ตให้ชีวิตไม่ว่าวันนี้จะพังแค่ไหนจะแย่แค่ไหนทันทีที่หนูหลับหนูได้ตัดจบเอพิโซดนี้แล้วและพรุ่งนี้เช้าหนูจะได้ตื่นมาเป็นตัวเอกคนใหม่ในเอพิโซดใหม่ที่สดใสกว่าเดิมปัญหายังรอให้แก้ก็จริงแต่คนที่จะไปแก้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นคนที่มีพลังและมีปัญญามากกว่าคนในคืนนี้แน่นอนพักผ่อนเถอะลูกวางโลกทั้งใบลงบนพื้นข้างเตียงพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ค่อยแบกมันขึ้นมาใหม่ก็ยังทันหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าแต่เดี๋ยวก่อนลูกยายรู้ว่าชีวิตจริงมันไม่ได้สวยหรูเสมอไปต่อให้หนูตัดสินใจดีแล้วพักผ่อนดีแล้วคิดรอบคอบแล้วบางครั้งผลลัพธ์มันก็ยังออกมาพังได้อยู่ดีความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเมื่อหนูล้มหนูจะเจ็บหนูจะอายหนูจะเสียศูนย์
คนโบราณเขามีวัคซีนป้องกันอาการใจเสาะเวลาล้มเหลวเตรียมไว้ให้หนูแล้วกับคำสอนที่ว่า4 ทางยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งในตอนหน้าพาร์ท 17เราจะมาเรียนรู้วิชาล้มให้เป็นหรือ resilience ทำไมคนโบราณถึงมองความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาและเราจะลุกขึ้นมาอย่างไรให้สง่างามและแกร่งกว่าเดิมไม่ใช่ลุกเฉยๆแต่ลุกแบบเด้งดึงเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเตรียมยาแดงทาแผลใจไว้แล้วเจอกันตอนหน้าจ้าหลังจากที่ได้นอนเต็มอิ่มเมื่อคืนวันนี้สมองหนูคงปลอดโปร่งพร้อมลุยงานแล้วใช่ไหมลูกแต่ยายรู้นะว่าในมุมลึกๆของหัวใจต่อให้หนูจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนมันก็ยังมีความกลัวเล็กๆซ่อนอยู่กลัวว่าจะตัดสินใจผิดกลัวว่าจะทำงานออกมาไม่ดีกลัวว่าจะโดนตำหนิหรือกลัวว่าความพยายามทั้งหมดจะพังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตาความกลัวนี้เป็นเรื่องธรรมดามากจ้ะโดยเฉพาะในโลกยุคนี้ที่ทุกความสำเร็จถูกโพสต์อวดและทุกความล้มเหลวก็ถูกแคปหน้าจอไปประจานได้ง่ายๆหนูเลยรู้สึกว่าฉันห้ามพลาดฉันต้องเพอร์เฟกต์ถ้าพลาดขึ้นมาชีวิตฉันต้องจบเหแน่ๆแต่ลูกเอ้ยหายใจเข้าลึกๆแล้วฟังยายนะในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยพลาดแม้แต่ AI ที่หนูว่าฉลาดนักหนาหนูรู้ไหมว่ากว่ามันจะฉลาดขนาดนี้มันต้องผ่านการเทรนหรือฝึกฝนและ error หรือทำผิดมาเป็นล้านๆครั้งมันเรียนรู้จากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมันเก่งแล้วหนูเป็นมนุษย์มีเลือดมีเนื้อมีหัวใจทำไมหนูถึงจะอนุญาตให้ตัวเองพลาดบ้างไม่ได้ล่ะคนโบราณเขาเห็นสัจธรรมข้อนี้มานานแสนนานเขาถึงมีสุภาษิตปลอบประโลมใจลูกหลานที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่งว่า4 เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งลองถอดรหัสคำสอนนี้ดูสิลูก4 เท้าหมายถึงสัตว์จตุบาทอย่างช้างม้าวัวควายสัตว์พวกนี้มีทั้ง4 ขาฐานการทรงตัวมั่นคงกว่ามนุษย์ที่มีแค่2 ขาตั้งเยอะแต่มันก็ยังเดินสะดุดยังลื่นล้มได้นักปราชญ์หมายถึงผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญคนที่อ่านตำรามาจนทะลุปรุโปร่งแต่ต่อให้ฉลาดแค่ไหนก็ยังพลั้งหรือเผลอไผลทำผิดได้คำสอนนี้ไม่ได้บอกว่าให้ทำผิดเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่มันกำลังบอกความจริงทางสถิติและชีววิทยาว่าความผิดพลาดหรือ error คือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์หรือ humanity มันคือค่า default setting หรือค่าเริ่มต้นของชีวิตไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใดในทางจิตวิทยาเราเรียกความสามารถในการยอมรับความผิดพลาดและลุกขึ้นมาใหม่นี้ว่า resilience หรือความยืดหยุ่นทางใจลองนึกภาพตุ๊กตาล้มลุกนะลูกตุ๊กตาที่ผลักยังไงหัวมันก็โงนเงินไปติดพื้นแต่มันก็เด้งดึงกลับขึ้นมาตั้งตรงได้เสมอคนที่มี resilience สูงไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มต่างหากแต่เป็นคนที่ล้มแล้วเด้งกลับมาได้เร็วต่างหากปัญหาของคนยุคใหม่คือหนูไม่ได้เป็นตุ๊กตาล้มลุกแต่หนูเป็นแก้วบางๆหนูถูกหล่อหลอมมาด้วยค่านิยม perfectionism หรือความสมบูรณ์แบบหนูถูกกดดันด้วยเกรดเฉลี่ยด้วยยอดไลค์ด้วยภาพความสำเร็จที่สวยหรูพอหนูเจอรอยร้าวเพียงนิดเดียวหนูก็เลยแตกละเอียดหนูจมอยู่กับความอับอายเชมหนูโทษตัวเองหนูคิดว่าตัวเองไร้ค่าและหนูไม่กล้าลุกขึ้นมาอีกเลยแต่คนโบราณสอนว่าผิดเป็นครูนี่คือต้นกำเนิดของ Growth Mindset ที่ศาสตราจารย์แคโรล เดเวกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพูดถึงเลยนะลูกถ้าหนูมองว่าความผิดพลาดคือตราประทับความล้มเหลวหนูจะกลัวและหนีแต่ถ้าหนูมองว่าความผิดพลาดคือข้อมูลหรือบทเรียนหนูจะวิ่งเข้าใส่มันสมองของคนเรา
ถูกออกแบบมาให้เรียนรู้ผ่าน prediction error คือสมองจะคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่เดาคือทำพลาดสมองจะหลั่งสารเคมีออกมาเพื่อบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องปรับปรุงนะและนั่นคือจังหวะที่การเรียนรู้เกิดขึ้นจริงๆถ้าหนูทำถูกตลอดสมองหนูแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลยนะลูกมันแค่ทำตามความเคยชินเดิมๆดังนั้นแผลเป็นจากความล้มเหลวจึงไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันคือเหรียญตราแห่งประสบการณ์ยายอยากเล่าปรัชญาญี่ปุ่นโบราณเรื่องหนึ่งให้ฟังซึ่งสอดคล้องกับความคิดคนไทยโบราณมากคือศิลปะที่เรียกว่าคินซึงิเวลาถ้วยชามแตกคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ทิ้งแต่เขาจะซ่อมรอยแตกนั้นด้วยทองคำเมื่อซ่อมเสร็จถ้วยใบนั้นจะมีรอยเส้นทองคำพาดผ่านกลายเป็นลวดลายใหม่ที่มีใบเดียวในโลกและมีมูลค่าสูงกว่าถ้วยใบเดิมที่สมบูรณ์เสียอีกชีวิตหนูก็เหมือนถ้วยใบนั้นลูกรอยแผลจากการสอบตกรอยแผลจากอกหักรอยแผลจากการทำธุรกิจเจ๊งถ้าหนูทิ้งมันไปหนูก็เป็นแค่เศษกระเบื้องแต่ถ้าหนูซ่อมมันด้วยทองคำแห่งปัญญาคือเรียนรู้จากมันยอมรับมันและก้าวข้ามมันหนูจะกลายเป็นมนุษย์ที่งดงามและลึกซึ้งกว่าเดิมยายเข้าใจนะลูกว่าเวลาล้มมันเจ็บมันอายโดยเฉพาะในยุคโซเชียลที่หนูกลัวสปอตไลท์เอฟเฟกต์หนูคิดว่าคนทั้งโลกกำลังจับจ้องมองความล้มเหลวของหนูอยู่เหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่หนูคนเดียวแต่ความจริงคือไม่มีใครสนใจหนูขนาดนั้นหรอกลูกคนอื่นเขาก็ยุ่งอยู่กับการระวังไม่ให้ตัวเองล้มหรือยุ่งอยู่กับการปัดหน้าจอโทรศัพท์ดูเรื่องของคนอื่นไปเรื่อยๆข่าวความล้มเหลวของหนูอาจจะผ่านตาเขาแค่3 วินาทีแล้วเขาก็ลืมคนโบราณสอนว่าด้านได้อายอดคำนี้ไม่ได้สอนให้หน้าด้านหน้าทนทำเรื่องไม่ดีแต่สอนให้กล้าที่จะทำมาหากินกล้าที่จะลองผิดลองถูกโดยไม่ต้องแคร์อาริกาชาวบ้านมากเกินไปถ้าหนูล้มคนหัวเราะเยาะหนูแค่วันเดียวแต่ถ้าหนูไม่กล้าลุกหนูจะเสียใจไปตลอดชีวิตแล้วเราจะฝึกจิตใจให้ล้มให้เป็นได้อย่างไรยายมีเคล็ดลับยาแดงทาแผลใจมาฝากจ้ะอนุญาตให้ตัวเองเสียใจได้หรือ emotional acceptance เวลาล้มอย่ารีบฝืนยิ้มอย่ารีบบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่ในใจพังยับเยินคนโบราณเวลามีเรื่องทุกข์เขาร้องไห้เขาปรับทุกข์เขาตีอกชกหัวระบายออกมาการระบายอารมณ์คือการล้างแผลถ้าหนูเก็บกดไว้แผลจะติดเชื้อกลายเป็นหนองข้างในหรือเป็นปมในใจร้องไห้ให้พอให้เวลาตัวเองดิ่งสักพักแต่ต้องกำหนดเวลานะเช่นฉันจะเศร้า2 วันเปลี่ยนคำถามจากทำไมเป็นอะไร reframing อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมฉันโง่แบบนี้คำถามตีอกชกหัวให้ถามว่าเหตุการณ์นี้สอนอะไรฉันคราวหน้าฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นคำถามเพื่อการเรียนรู้4 เท้ายังรู้พลาดตรงไหนเหยียบก้อนหินผิดก้อนใช่ไหมคราวหน้าก็เดินเลี่ยงก้อนนั้นแค่นั้นเองมองความล้มเหลวเป็นเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวตน It's an event not a person หนูทำพลาดไม่ได้แปลว่าหนูเป็นคนขี้แพ้งานล้มเหลวไม่ได้แปลว่าชีวิตหนูล้มเหลวแยกแยะให้ออกลูกอย่าเอาป้ายความผิดพลาดมาแขวนคอตัวเองคนโบราณบอกว่าชั่ว7 ทีดี7 หนชีวิตมันมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักรวันนี้ตกต่ำพรุ่งนี้ก็รุ่งโรจน์ได้อย่ายึดติดว่ามันจะแย่ตลอดไปหากองเชียร์ของหนูหรือ social support จำเรื่องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าได้ไหมลูกในวันที่หนูล้มกลับไปหาป่าของหนูไปหาพ่อแม่ไปหาเพื่อนสนิท
คนพวกนี้แหละที่จะช่วยพยุงหนูขึ้นมาไม่ใช่ด้วยการซ้ำเติมแต่ด้วยคำว่าไม่เป็นไรเอาใหม่นะคำว่าไม่เป็นไรของคนรักกันมันคือน้ำทิพย์ชโลมใจที่ดีที่สุดหนูรู้ไหมคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่คือคนที่ล้มบ่อยที่สุดโทมัสเอดิสันล้มเหลว10,000 ครั้งกว่าจะเจอหลอดไฟผู้พันแซนเดอร์สหรือ KFC ถูกปฏิเสธ1,000 กว่าครั้งกว่าจะขายไก่ทอดได้ถ้ายายมองย้อนกลับไปในชีวิตยายเองเรื่องที่ยายภูมิใจที่สุดไม่ใช่วันที่ยายสอบได้ที่1แต่เป็นวันที่ยายล้มเหลวเกือบไม่มีกินแต่ยายกัดฟันสู้จนผ่านมาได้เรื่องราวนั้นแหละที่ยายเอามาเล่าให้ลูกหลานฟังได้อย่างภาคภูมิใจดังนั้นถ้าวันนี้หนูกำลังเผชิญกับความผิดพลาดยายขอแสดงความยินดีด้วยลูกหนูกำลังจะได้บทเรียนวิชาชีวิตหน่วยกิจสำคัญที่หาเรียนไม่ได้ในมหาวิทยาลัยหนูกำลังถูกไฟเผาและถูกค้อนทุบเพื่อตีให้เป็นมีดที่แกร่งขึ้นเหมือนในพาร์ท 12จงโอบกอดความล้มเหลวนั้นไว้ขอบคุณมันแล้วค่อยๆลุกขึ้นปัดฝุ่นที่หัวเข่าเจ็บนิดหน่อยทายาแดงเดี๋ยวก็หายแล้วเดินหน้าต่อและเมื่อหนูผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาที่จิตใจว้าวุ่นและเจ็บปวดบางครั้งสมองของหนูจะพยายามส่งสัญญาณเยียวยาหรือส่งคำเตือนบางอย่างผ่านความฝันหนูเคยฝันแปลกๆไหมลูกฝันเห็นงูฝันว่าฟันหักฝันว่าตกจากที่สูงคนโบราณเขามีตำราทำนายฝันเป็นเล่มๆมันคือเรื่องงมงายบอกใบ้หวยหรือมันคือจิตวิเคราะห์หรือ Psychoanalysis ฉบับชาวบ้านที่ซิกมุนด์ ฟรอยด์ยังต้องทึ่งในตอนหน้าพาร์ท 18ยายจะพาหนูไปท่องโลกแห่งความฝันเราจะมาถอดรหัสกันว่าฝันร้ายบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพจิตหนูทำไมคนโบราณถึงบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีและเราจะใช้ความฝันเป็นเครื่องมือสำรวจจิตใต้สำนึกเพื่อแก้ปมชีวิตในโลกความจริงได้อย่างไรเตรียมจดบันทึกความฝันของหนูไว้ให้ดีแล้วเจอกันในตอนหน้าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะลูกสำหรับตอนนี้ยิ้มกับความผิดพลาดของตัวเอง1 ทีหนูเก่งมากแล้วที่ผ่านมันมาได้หลับสบายไหมลูกเมื่อคืนหรือว่าหนูสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้ายหรือบางทีหนูอาจจะตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มกลุ้มกลิ่มเพราะฝันเห็นอะไรดีๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรงหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีลุกขึ้นจากความล้มเหลวในโลกความจริงไปแล้วในตอนที่ผ่านมาวันนี้ยายอยากชวนหนูมุดผ้าห่มเข้าไปสำรวจอีกโลกหนึ่งที่หนูใช้เวลาอยู่กับมันถึง1 ใน 3ของชีวิตนั่นคือโลกแห่งความฝันหนูเชื่อไหมลูกว่าในสมัยโบราณความฝันคือเรื่องใหญ่มากคนเฒ่าคนแก่เขามีตำราทำนายฝันเป็นเล่มหนาเตอะวางไว้หัวนอนพอตื่นเช้ามาลูกหลานก็จะมาล้อมวงเล่าความฝันให้ฟังเมื่อคืนฝันเห็นงูรัดเมื่อคืนฝันว่าฟันหักเมื่อคืนฝันว่าเหาะได้แล้วผู้ใหญ่ก็จะทำนายทายทักบ้างก็ว่าจะมีโชคบ้างก็ว่าจะเคราะห์ร้ายให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์คนรุ่นใหม่ยุค AI อย่างหนูอาจจะมองว่าเรื่องพวกนี้คืองมงายโถยายกินมากก็ฝันมากหรือธาตุโขโคหรือไม่ก็สมองมันแค่สุ่มภาพมาฉายมั่วๆจะไปมีความหมายอะไรนอกจากเอาไว้ตีเลขหวยแต่ช้าก่อนลูกถ้ายายจะบอกว่าสิ่งที่คนโบราณทำกันมาเป็น100 ปีมันดันไปตรงกับทฤษฎีจิตวิทยาระดับโลกของซิกมุนด์ ฟรอยด์บิดาแห่งจิตวิเคราะห์ล่ะฟรอยด์บอกว่าความฝันคือทางสายเอกที่นำไปสู่ความรู้เรื่องจิตไร้สำนึก The Royal Road to the Unconscious แปลง่ายๆก็คือในเวลาที่หนูตื่นหนูใส่หน้ากากเข้าสังคมหนูต้องทำตัวดีต้องเข้มแข็งต้องยิ้มแย้มหนูต้องกดทับความรู้สึกจริงๆเอาไว้หรือ repression
หนูเกลียดเจ้านายแต่หนูพูดไม่ได้หนูอยากกอดใครสักคนแต่หนูไม่กล้าหนูขี้เกียจแต่หนูต้องขยันความรู้สึกพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนลูกมันถูกกวาดไปซ่อนไว้ใต้พรมที่ชื่อว่าจิตใต้สำนึกพอตกกลางคืนเมื่อหนูหลับสมองส่วนเหตุผลหรือ prefrontal cortex ที่เปรียบเสมือนยามเฝ้าประตูมันหลับไปด้วยไอ้เจ้าความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ใต้พรมพวกนี้ล่ะมันเลยวิ่งออกมาโลดเล่นแต่ครั้นจะออกมาตรงๆมันก็กลัวหนูรับไม่ได้มันเลยต้องแปลงร่างใส่ชุดแฟนซีออกมาเป็นสัญลักษณ์เป็นเรื่องราวแปลกประหลาดในความฝันดังนั้นตำราทำนายฝันโบราณจึงไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แต่มันคือพจนานุกรมแปลภาษาจิตใต้สำนึกฉบับชาวบ้านที่สั่งสมมาจากสถิติของผู้คนนับพันปีเรามาลองถอดรหัสความฝันยอดฮิตด้วยแว่นตาจิตวิทยากันดูไหมลูก 1. ฝันเห็นงูโบราณว่าจะเจอเนื้อคู่หรือมีคนมาชอบจิตวิทยาว่างูคือสัญลักษณ์ของพลังทางเพศหรือความกลัวที่ซ่อนเร้นถ้าหนูฝันเห็นงูรัดแล้วหนูรู้สึกดีตื่นเต้นอาจจะแปลว่าลึกๆแล้วหนูกำลังโหยหาความรักความสัมพันธ์หรือความใกล้ชิดทางกายซึ่งตรงกับที่โบราณว่าแต่ถ้าหนูฝันเห็นงูแล้วกลัวสุดขีดวิ่งหนีแทบตายมันอาจจะหมายถึงหนูมีท็อกซิกเพอร์ซันหรือคนเป็นพิษอยู่ในชีวิตจริงคนที่คอยฉกกัดหรือบีบรัดให้หนูอึดอัดเหมือนที่เราคุยกันในพาร์ท 13 เรื่องคบคนพาลจิตใต้สำนึกเลยแปลงร่างคนนั้นมาเป็นงูเพื่อเตือนหนู 2. ฝันว่าฟันหักฟันร่วงหมดปากโบราณว่าญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตฟังแล้วใจเสียเลยใช่ไหมจิตวิทยาว่าฟันคือสัญลักษณ์ของความมั่นใจและความอำนาจหรือ power สัตว์ใช้ฟันในการล่าเหยื่อในการกัดมนุษย์ใช้ฟันในการพูดในการยิ้มการฝันว่าฟันหักมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่หนูรู้สึกสูญเสียการควบคุมในชีวิตหนูอาจจะกำลังกังวลเรื่องภาพลักษณ์กลัวแก่กลัวไม่สวยหรือหนูอาจจะเพิ่งพูดอะไรผิดไปคือพูดไม่เข้าหูจนรู้สึกเสียใจอยากจะถอนคำพูดคืนหรือหนูอาจจะกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีปากมีเสียงในที่ทำงาน powerless ความกังวลลึกๆนี่แหละสะท้อนออกมาเป็นภาพฟันร่วงเพื่อบอกหนูว่าเธอกำลังสูญเสียความมั่นใจนะรีบกู้มันคืนมา 3. ฝันว่าตกจากที่สูง falling โบราณว่าจะเสียของรักหรือดวงตกจิตวิทยาว่าตรงตัวเลยลูกมันคือความรู้สึก insecure หรือไม่มั่นคงในชีวิตหนูอาจจะกำลังรับงานที่ยากเกินตัวกำลังผ่อนบ้านที่แพงเกินไปหรือความสัมพันธ์กำลังสั่นคลอนจิตใต้สำนึกมันรู้สึกเหมือนไม่มีพื้นดินรองรับหรือ no grounding มันเลยส่งความรู้สึกวูบมาให้หนูสะดุ้งตื่นเพื่อให้หนูรีบคว้าอะไรสักอย่างยึดไว้ในทางสรีรวิทยาอาการกระตุกตอนจะหลับหรือฮิปนิกเจิร์กก็เป็นกลไกธรรมชาติที่สมองเช็คว่าหนูตายหรือยังแต่ถ้าฝันว่าตกบ่อยๆมักเกี่ยวกับความเครียดจ้ะ 4. ฝันว่าวิ่งหนีอะไรสักอย่างแต่ขาแข็งวิ่งไม่ออกโบราณว่าผีอำหรือเจ้ากรรมในเวรตามจิตวิทยาว่านี่คือสภาวะ sleep paralysis หรือผีอำทางวิทยาศาสตร์ที่สัมพันธ์กับความรู้สึกติดกับดักในชีวิตจริงหนูอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากลาออกก็ไม่ได้ติดหนี้อยากเลิกกับแฟนก็ไม่ได้สงสารลูกความรู้สึกหนีไม่ได้ในชีวิตจริงมันตามมาหลอกหลอนจนขยับขาไม่ออกในฝันเห็นไหมลูกความฝันไม่ได้มาใบ้หวยแต่มันมาใบ้ห่วงคือความห่วงใยจากร่างกายและจิตใจมันคือสัญญาณ SOS ที่ตัวหนูส่งถึงตัวหนูเองแล้วที่คนโบราณบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีล่ะมันจริงไหมในทางวิทยาศาสตร์จริงจะลูกนักวิจัยด้านการนอนหลับพบว่าฝันร้าย
หรือ nightmares ทำหน้าที่เหมือนการซ้อมไฟไหม้ของสมอง สมองจะจำลองสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาเพื่อให้หนูได้ฝึกรับมือทางอารมณ์เมื่อหนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า โล่งอกมันก็แค่ฝันวินาทีนั้นร่างกายจะหลั่งสารแห่งความโล่งใจความเครียดที่สะสมไว้จะถูกระบายออกไปเหมือนหนูได้อาเจียนของเสียทางอารมณ์ออกไปแล้วตื่นเช้ามาหนูจะรับมือกับปัญหาจริงได้ดีขึ้นเพราะหนูผ่านการซ้อมในฝันมาแล้วนั่นเองดังนั้นถ้าคืนไหนฝันร้ายอย่าเพิ่งจิตตกให้ขอบคุณสมองตัวเองแล้วบอกว่าขอบใจนะที่ช่วยซ้อมให้ขอบใจนะที่ช่วยระบายความกลัวออกไปแล้วใช้ชีวิตต่อด้วยความระมัดระวังตามคำเตือนนั้นยายมีวิธีใช้ประโยชน์จากความฝันแบบคนฉลาดมาฝากไม่ใช่เอาไปตีเลขนะลูกแต่เอาไปตีโจทย์ชีวิตจดบันทึกความฝันหรือ Dream Journal วางสมุดปากกาไว้ข้างเตียงตื่นปุ๊บจดปั๊บเพราะผ่านไป5 นาทีหนูจะลืมหมดจดสั้นๆก็ได้ว่าฝันเห็นอะไรรู้สึกยังไงถามตัวเองว่าความรู้สึกนี้คุ้นๆไหมอย่ามัวแต่แปลสัญลักษณ์เห็นช้างแปลว่าอะไรแต่ให้โฟกัสที่อารมณ์หรือ feeling ในฝันหนูรู้สึกอึดอัดกลัวน้อยใจหรือโล่งอกแล้วถามตัวเองว่าในชีวิตจริงช่วงนี้มีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้บ้างไหมนั่นแหละลูกคือต้นตอของปัญหาที่หนูต้องไปแก้ใช้ฝันแก้ปัญหาต่อเนื่องจากพาร์ท 16 ที่เราไปนอนก่อนนอนหนูสามารถสั่งจิตได้เบาๆว่าคืนนี้ขอให้ฝันเห็นทางออกของปัญหาเรื่องงานด้วยนะบางทีสมองอาจจะโยนไอเดียแปลกๆมาให้หนูในฝันซึ่งพอเอามาปรับใช้มันเวิร์กเฉยเลยศิลปินระดับโลกหลายคนได้แรงบันดาลใจจากความฝันนะลูกความฝันคือเพื่อนแท้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดมันไม่เคยโกหกความรู้สึกหนูแม้ปากหนูจะบอกว่าฉันโอเคแต่ถ้าหนูฝันร้ายทุกคืนแปลว่าหนูไม่โอเคภูมิปัญญาโบราณสอนให้เราฟังคำทำนายฝันก็คือสอนให้เราฟังเสียงเรียกร้องจากข้างในนั่นเองอย่ากลัวที่จะฝันและอย่ากลัวที่จะตื่นมาเผชิญความจริงเมื่อหนูเข้าใจรหัสลับในฝันแล้วหนูจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นและการเข้าใจตัวเองหรือ self awareness คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริงและเมื่อหนูตื่นขึ้นมาจากความฝันสิ่งแรกที่หนูควรทำคืออะไรคว้ามือถืออาบน้ำหรือบ่นว่าขี้เกียจคนโบราณเขามี Golden Ritual หรือพิธีกรรมทองคำยามเช้าที่ทำแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนั่นคือการรู้คุณในตอนหน้าพาร์ท 19 ยายจะพาหนูไปรู้จักกับพลังงานที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดในจักรวาลนั่นคือความกตัญญูหรือ gratitude หนูอาจจะเบื่อคำนี้เพราะถูกสอนมาแบบต้องทดแทนบุญคุณแบบกดดันแต่ยายจะพาหนูไปดูมุมมองใหม่ว่า gratitude คือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จในทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรและทำไมคนที่สำนึกรู้คุณถึงเป็นคนที่มีความสุขที่สุดและรวยที่สุดทั้งทางใจและทางทรัพย์ตื่นจากฝันแล้วมาสร้างความจริงที่งดงามกันต่อในตอนหน้านะลูกสำหรับตอนนี้ขอให้คืนนี้หนูฝันดีฝันเห็นสิ่งสวยงามหรือถ้าฝันร้ายก็ขอให้ตื่นมาพบกับเช้าที่สดใสกว่าเดิมตื่นจากความฝันมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วใช่ไหม
หลังจากที่หนูได้สำรวจจิตใต้สำนึกเมื่อตอนที่แล้ว วันนี้ยายอยากชวนหนูมาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมที่สุด หนูเคยสังเกตไหมลูกว่าสิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวหนูตอนลืมตาตื่นคืออะไร เสียงนาฬิกาปลุกที่น่ารำคาญ ความขี้เกียจไม่อยากลุก หรือความกังวลถึงกองงานที่รออยู่ที่ออฟฟิศ ถ้าหนูเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกลบหรือความรู้สึกขาดไม่อยากตื่นไม่พร้อมเหนื่อยวันทั้งวันของหนูก็จะถูกย้อมสีด้วยความขุ่นมัวนั้นไปจนเย็นเหมือนหนูใส่แว่นตาดำเดินออกจากบ้านมองไปทางไหนมันก็มืดมนไปหมดวันนี้ยายจะมอบแว่นตาอันใหม่ให้หนูแว่นตาที่คนโบราณสวมใส่มาตลอดชีวิตและเป็นเคล็ดลับที่ทำให้พวกเขายิ้มได้แม้ในวันที่ยากลำบากนั่นคือแว่นตาที่ชื่อว่าความกตัญญูยายรู้ทันทีเลยว่าพอหนูได้ยินคำว่ากตัญญูหรือกตัญญูกตเวทีหนูอาจจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีหนูอาจจะนึกถึงภาพการถูกทวงบุญคุณการต้องทดแทนคุณพ่อแม่แบบไม่มีที่สิ้นสุดหรือระบบอุปถัมภ์ที่กดทับหนูอยู่คำว่ากตัญญูในสังคมไทยยุคหลังๆถูกนำมาใช้เป็นโซ่ตรวนล่ามลูกหลานไว้กับความรู้สึกผิดจนทำให้คนรุ่นใหม่หลายคนเมินหน้าหนีจากคำสอนนี้แต่ยายขอให้หนูวางความเจ็บปวดเหล่านั้นลงก่อนนะลูกแล้วลองมาฟังคำว่ากตัญญูในเวอร์ชั่นดั้งเดิม Original Version ที่แท้จริงที่ไม่ใช่เครื่องมือทางอำนาจแต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณคำว่ากตัญญูแปลตรงตัวว่าผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วแก่นของมันคือการรู้หรือการตระหนักรู้ในคุณค่ามันไม่ใช่เรื่องของหนี้สินที่ต้องชดใช้แต่มันคือเรื่องของการมองเห็นหนูลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่สูงเสียดฟ้านะลูกที่เราเห็นกิ่งก้านสาขาสวยงามผลิดอกออกผลให้เราเก็บกินได้นั้นมันยืนต้นอยู่ได้เพราะอะไรเพราะรากที่หยั่งลึกลงไปในดินใช่ไหมรากที่คอยดูดน้ำดูดอาหารและยึดลำต้นไว้ไม่ให้ล้มเมื่อเจอพายุแต่รากพวกนี้มันอยู่ใต้ดินเรามองไม่เห็นเราเลยมักจะลืมมันไปชีวิตของหนูก็เหมือนต้นไม้ต้นนั้นความสำเร็จที่หนูมีในวันนี้เงินเดือนที่หนูได้ความรู้ที่หนูมีมันไม่ได้งอกออกมาจากอากาศธาตุแต่มันถูกหล่อเลี้ยงด้วยรากมากมายที่หนูอาจมองข้ามรากที่ชื่อว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดกายสังขารรากที่ชื่อว่าครูบาอาจารย์ผู้ให้ปัญญารากที่ชื่อว่าลูกค้าและเจ้านายผู้ให้โอกาสหรือแม้แต่รากที่ชื่อว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่พาหนูไปส่งทันเวลาประชุมการมีความกตัญญูคือการที่หนูก้มลงมองรากของตัวเองแล้วบอกว่าขอบคุณนะที่ช่วยค้ำจุนฉันไว้เพียงแค่หนูรู้และขอบคุณพลังงานบางอย่างในตัวหนูจะเปลี่ยนไปทันทีในทางวิทยาศาสตร์สมองเรื่องนี้อธิบายได้ด้วยระบบที่เรียกว่า Reticular Activating System หรือ RAS RAS คือระบบคัดกรองข้อมูลในสมองเปรียบเสมือนดอร์แมนหรือยามเฝ้าประตูสมองหนูรับข้อมูลเป็นล้านบิตต่อวินาทีถ้าหนูรับรู้ทุกอย่างสมองจะระเบิดตาย RAS เลยทำหน้าที่เลือกให้หนูเห็นเฉพาะสิ่งที่หนูโฟกัสถ้าหนูโฟกัสที่ความขาดแคลนทำไมฉันจนจังทำไมรถติดจังทำไมชีวิตเฮงซวยจัง RAS จะคัดกรองแต่เรื่องแย่ๆมาให้หนูเห็นทั้งวันหนูจะเห็นแต่คนขับรถปาดหน้าเห็นแต่ข่าวร้ายแต่ถ้าหนูฝึก gratitude คือฝึกโฟกัสที่สิ่งดีๆที่มีอยู่ขอบคุณกาแฟแก้วนี้ที่หอมจังขอบคุณแอร์ที่เย็นฉ่ำขอบคุณเพื่อนที่ส่งยิ้มให้ RAS จะได้รับคำสั่งใหม่ว่าเจ้านายชอบสิ่งดีๆ
มันจะเริ่มมองหาหลักฐานความโชคดีมาป้อนให้หนูมากขึ้นเรื่อยๆ หนูจะเริ่มเห็นโอกาสที่คนอื่นไม่เห็น หนูจะเริ่มเจอคนน่ารัก หนูจะเริ่มเห็นทางออกในปัญหา นี่แหละลูกที่เขาบอกว่ายิ่งรู้คุณยิ่งรวย ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่เป็นการจูนเสาอากาศสมองให้รับคลื่นความถี่แห่งความสำเร็จ คนที่สำนึกรู้คุณจะเป็นคนที่มี abundance mindset หรือจิตแห่งความเหลือเฟือ เขารู้สึกว่าเขาได้รับมาเยอะแล้วเขาจึงพร้อมที่จะให้ต่อเชื่อมโยงกับพาร์ท 11 และคนที่ทั้งรู้คุณและรู้จักให้ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาหรือโชคชะตา แล้วเราจะฝึกความกตัญญูอย่างไรในยุค AI ยายมีแบบฝึกหัด3ระดับมาให้หนูลองทำดูนะลูก ระดับที่ 1 รู้คุณต่อผู้มีพระคุณ The Roots อันนี้พื้นฐานที่สุดพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ถ้ารากของหนูยังมีชีวิตอยู่อย่ารอช้าที่จะแสดงออกไม่ใช่แค่โอนเงินให้แล้วจบนะลูกแต่คือการให้เวลาและให้ความใส่ใจโทรหาท่านถามว่ากินข้าวหรือยังฟังท่านบ่นเรื่องเดิมๆบ้างสำหรับคนที่ครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์หรือมีความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกยายไม่ได้บอกให้หนูกลับไปทนทุกข์นะความกตัญญูในที่นี้อาจจะหมายถึงการขอบคุณที่ท่านให้กำเนิดขอบคุณที่ทำให้มีร่างกายนี้มาสร้างชีวิตใหม่แล้วดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนั่นก็คือการตอบแทนสูงที่สุดแล้วระดับที่ 2 รู้คุณต่อสิ่งธรรมดา The Ordinary นี่คือยาวิเศษสำหรับคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือหมดไฟฝึกขอบคุณสิ่งที่หนูมองข้ามขอบคุณลมหายใจที่ยังเข้าออกสม่ำเสมอขอบคุณน้ำประปาที่ไหลแรงให้หนูได้อาบขอบคุณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้หนูได้ฟังเสียงยายตอนนี้เมื่อหนูเริ่มขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆหนูจะพบว่าชีวิตนี้ช่างมหัศจรรย์หนูจะมีความสุขได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องรอให้ถูกหวยหรือรอให้เลื่อนตำแหน่งความสุขแบบ low cost แต่ high quality นี่แหละคือกรวกป้องกันใจที่ดีที่สุดระดับที่ 3 รู้คุณต่ออุปสรรคและศัตรู The Obstacles ขั้น Advance อันนี้ยากหน่อยแต่ถ้าทำได้หนูจะเป็นยอดคนขอบคุณความล้มเหลวที่ทำให้หนูฉลาดขึ้นเหมือนในพาร์ท 17 ขอบคุณคนที่ทิ้งหนูไปที่ทำให้หนูได้กลับมารักตัวเองขอบคุณงานที่ยากที่ทำให้หนูได้อัพสกิลคนโบราณเขาถือว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดศัตรูคือครูที่เข้มงวดที่สุดที่เข้ามาทดสอบหนูการขอบคุณศัตรูไม่ใช่การยอมจำนนแต่คือการอยู่เหนือสถานการณ์ด้วยจิตใจที่เมตตาและให้อภัยยายอยากชวนหนูทำ Gratitude Journal หรือสมุดบันทึกความโชคดียุคนี้ไม่ต้องใช้สมุดก็ได้พิมพ์ใส่โน้ตในมือถือก็ได้ทุกคืนก่อนนอนหรือทุกเช้าตอนตื่นให้เขียน3 สิ่งที่หนูรู้สึกขอบคุณในวันนี้เช่นขอบคุณป้าขายข้าวแกงที่ตักให้เยอะมากขอบคุณฝนที่หยุดตกตอนเลิกงานพอดีขอบคุณตัวเองที่วันนี้อดทนทำงานจนเสร็จทำแบบนี้ติดต่อกัน21 วันหนูจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าขนลุกหนูจะกลายเป็นคนยิ้มง่ายขึ้นหงุดหงิดยากขึ้นหน้าตาหนูจะผ่องใสมีออร่าเพราะความเครียดลดลงและที่สำคัญโชคดีจะเริ่มวิ่งเข้าหาหนูอย่างงงๆเพราะหนูได้เปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กขั้วบวกไปแล้วเรียบร้อยหนูรู้ไหมลูกในภาษาไทยคำว่ารู้คุณกับรู้ค่ามันใกล้กันมากถ้าหนูไม่รู้คุณข้าวปลาอาหารหนูก็จะกินทิ้งกินขว้างเสียของถ้าหนูไม่รู้คุณเงินทองหนูก็จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเสียทรัพย์ถ้าหนูไม่รู้คุณคนรักหนูก็จะละเลยเขาจนเขาจากไปเสียใจ
แต่ถ้าหนูรู้คุณ หนูจะรักษา หนูจะดูแลสุขภาพ ดูแลเงิน ดูแลความสัมพันธ์อย่างทนุถนอม และสิ่งที่ถูกดูแลอย่างดีย่อมอยู่กับหนูไปนานเท่านาน ดังนั้นความกตัญญูจึงไม่ใช่ภาระ แต่มันคือคาถารักษาทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม มันคือรากแก้วที่ทำให้ต้นไม้ชีวิตของหนูยืนหยัดได้อย่างมั่นคง แม้ในวันที่โลกหมุนเร็วและรุนแรงที่สุด วันนี้ก่อนที่หนูจะก้าวเท้าออกจากบ้านหรือเริ่มทำงานยายขอให้หนูใช้เวลาสัก1 นาทีแค่นาทีเดียวหลับตาลงแล้วนึกถึงหน้าใครสักคนหรือสิ่งของสักชิ้นที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณในใจดังๆให้ก้องไปถึงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายหนูสัมผัสถึงความอุ่นวาบที่เกิดขึ้นกลางอกเก็บความรู้สึกนั้นไว้แล้วพกมันติดตัวไปตลอดทั้งวันใครทำอะไรให้ขอบคุณใครด่าว่าขอบคุณที่สอนความอดทนโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยลูกถ้าเราเปลี่ยนจากเรียกร้องมาเป็นขอบคุณเอาละเราเดินทางมาไกลมากแล้วนะลูกจากการตั้งไข่ในปฐมบทผ่านเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องใจเรื่องคนเรื่องความเชื่อมาจนถึงเรื่องจิตวิญญาณหนูได้รับชิ้นส่วนของพิมพ์เขียวชีวิตไปเกือบครบแล้วเหลือเพียงชิ้นส่วนสุดท้ายบทสรุปที่จะร้อยเรียงทุกอย่างเข้าด้วยกันในตอนหน้าพาร์ท 20 ปัจฉิมบทเราจะมาประกอบร่างจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้ยายจะพาหนูไปดูว่าเราจะผสมผสานความเก่ากับความใหม่เราจะใช้ชีวิตเป็นลูกผสมระหว่างภูมิปัญญาโบราณกับเทคโนโลยี AI อย่างไรให้หนูเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทันสมัยที่สุดแต่ก็ลึกซึ้งที่สุดและเราจะส่งต่อภูมิปัญญานี้ไปสู่คนรุ่นหลังเพื่อให้ไฟแห่งปัญญานี้ไม่มอดดับไปได้อย่างไรเตรียมตัวสำหรับการอำลาซีรีส์ปฐมบทนี้เพื่อก้าวไปสู่บทใหม่ของชีวิตแล้วพบกันในตอนสุดท้ายที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของหนูรักนะลูกเดินทางมาไกลเหลือเกินนะลูกจากก้าวแรกที่เรานั่งคุยกันเรื่องทำไมคนยุคนี้ถึงเหงามันจนถึงตอนนี้ที่หนูได้สะสมชิ้นส่วนของพิมพ์เขียวชีวิตจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วยายขอชื่นชมหัวใจของหนูจริงๆที่มีความอดทนมีความตั้งใจและเปิดใจรับฟังคนแก่คนนี้มาตลอดทั้ง20 ตอนตอนนี้ลองหลับตาลงเบาๆแล้วสำรวจตัวเองดูสิลูกหนูรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหมหนูไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นหรอกนะแต่หนูคือคนเดิมที่มีเวอร์ชั่นใหม่ที่อัปเกรดแล้วหนูคือคนยุค AI ที่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือแต่มีคัมภีร์ใบลานซ่อนอยู่ในหัวใจหนูคือมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ยายอยากจะเรียกว่ามนุษย์ไฮบริดหรือไฮบริดฮิวแมนในตอนสุดท้ายนี้ยายจะไม่สอนอะไรเพิ่มแล้วแต่ยายจะชวนหนูมาประกอบร่างเราจะเอาก้อนอิฐแห่งปัญญาที่เราเก็บมาทั้งหมดมาสร้างเป็นบ้านที่หนูจะใช้อยู่อาศัยจริงๆในโลกที่หมุนเร็วจี๋ใบนี้หนูอาจจะเคยได้ยินคำว่าทางสายกลางหลายคนเข้าใจผิดว่าทางสายกลางคือการทำอะไรครึ่งๆกลางๆไม่สุดสักทางจะรวยก็ไม่รวยจะจนก็ไม่จนจะเก่งก็ไม่เก่งแต่จริงๆแล้วทางสายกลางในยุคดิจิทัลคือการเหยียบคันเร่งและเหยียบเบรกให้ถูกจังหวะคือการผสมผสานประสิทธิภาพสูงสุดของเทคโนโลยีเข้ากับความละเอียดอ่อนสูงสุดของจิตวิญญาณลองจินตนาการดูนะลูกชีวิตหนูเปรียบเสมือนรถสปอร์ตคันหรูที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ AI และเทคโนโลยีมันพาหนูไปได้เร็วมากไกลมากทะลุขีดจำกัดเดิมๆของมนุษย์แต่รถที่แรงขนาดนี้ถ้าไม่มีพวงมาลัยที่แม่นยำถ้าไม่มีระบบเบรกที่ไว้ใจได้ความเร็วนั้น
จะพาหนูพุ่งลงเหวได้ง่ายๆเลยจริงไหมภูมิปัญญาโบราณที่เราคุยกันมาทั้งหมดคือพวงมาลัยและเบรกชุดนั้นแหละลูกเมื่อหนูต้องทำงานให้หนูใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงให้มันหาข้อมูลให้มันคำนวณให้มันทำงานซ้ำซากแต่หนูต้องใช้หัวใจในการตัดสินใจหนูต้องใช้ความช้าในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ละเอียดอ่อนหนูต้องใช้ความอดทนในการบ่มเพาะความสำเร็จระยะยาวหนูจะเป็นรถสปอร์ตที่วิ่งเร็วแต่รู้ว่าจุดหมายปลายทางที่แท้จริงคือที่ไหนไม่ใช่วิ่งวนไปมาจนน้ำมันหมดเมื่อหนูต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นให้หนูใช้โซเชียลมีเดียเป็นแค่สะพานเชื่อมต่อแต่เมื่อข้ามสะพานไปแล้วหนูต้องใช้ Human Touch หนูต้องใช้วิชาไปลามาหวายใช้วิชาฟังด้วยหัวใจใช้วิชานิ่งเสียตำลึงทองหนูจะเป็นคนที่ทันสมัยแต่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะหนูมีความอบอุ่นที่หน้าจอให้ไม่ได้หนูจะเป็นคนที่มียอดไลค์เยอะแต่ก็มีเพื่อนแท้ที่พร้อมเช็ดน้ำตาให้หนูในชีวิตจริงเยอะเช่นกันเมื่อหนูเจอปัญหาให้หนูใช้ Data และลอจิกวิเคราะห์ความเสี่ยงแต่หนูต้องไม่ลืมฟังสัญชาตญาณหรือ gut feeling หนูต้องรู้จักไปนอนก่อนเพื่อให้สมองตกตะกอนหนูต้องรู้จักล้มให้เป็นและถอดรหัสความฝันเพื่อเยียวยาใจตัวเองหนูจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งและมีความยืดหยุ่นสูงไม่เปราะบางเหมือนแก้วและเมื่อหนูมีความสำเร็จให้หนูใช้แอปพลิเคชันบริหารเงินบริหารพอร์ตการลงทุนแต่หนูต้องใช้กฎแห่งกรรมและความกตัญญูบริหารความเสี่ยงทางจิตวิญญาณหนูต้องรู้จักให้เพื่อสร้างความมั่งคั่งในใจหนูต้องรู้จักพอเพื่อมีความสุขกับปัจจุบันหนูจะเป็นเศรษฐีที่ไม่ใช่แค่รวยทรัพย์สินแต่รวยความสุขและมิตรภาพนี่คือพิมพ์เขียวชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดมันไม่ใช่การปฏิเสธโลกใหม่แล้วหนีเข้าป่าแต่มันคือการอยู่เหนือโลกหนูใช้เทคโนโลยีแต่หนูไม่ตกเป็นทาสของมันหนูเป็นเจ้านายของเวลาเป็นเจ้านายของอารมณ์และเป็นเจ้านายของชะตาชีวิตตัวเองยายอยากจะฝากความหวังไว้ที่หนูนะลูกหนูคือคนรุ่นรอยต่อหรือ transitional generation หนูคือคนที่เกิดมาทันเห็นโลกยุคเก่าและกำลังเติบโตในโลกยุคใหม่หนูคือผู้สืบทอดหรือ The Keeper ที่สำคัญที่สุดถ้าหนูทิ้งภูมิปัญญาเหล่านี้ไปถ้าหนูมองว่ามันเชยมันล้าสมัยในอีก50 ปีข้างหน้าโลกของเราอาจจะเต็มไปด้วยมนุษย์ที่ฉลาดเหมือนหุ่นยนต์แต่ไร้หัวใจไร้ความเมตตาและไร้รากเหง้าเป็นโลกที่เจริญทางวัตถุถึงขีดสุดแต่ผู้คนป่วยทางจิตวิญญาณกันทั้งเมืองแต่ท่านหนูช่วยกันรักษาและส่งต่อภูมิปัญญานี้หนูเอาไปปรับใช้ให้เท่ให้คูลในแบบของหนูเล่าเรื่องความกตัญญูในมุมมองใหม่หนูสอนลูกหลานให้รู้จักการรอคอยหนูทำให้การไหว้เป็นเรื่องของคนคูณโลกในอนาคตจะเป็นโลกที่งดงามเป็นโลกที่เทคโนโลยีรับใช้มนุษย์และมนุษย์รับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักก่อนที่เราจะจากกันในปฐมบทนี้ยายดีเรื่องอยากจะรบกวนหนูสักนิดถ้ารายการโบราณว่าไว้และเรื่องเล่าของยายตลอด20 ตอนนี้ได้ช่วยจุดเทียนเล็กๆในใจหนูให้สว่างขึ้นได้ช่วยให้หนูหายใจคล่องขึ้นในวันที่เหนื่อยล้าได้ช่วยให้หนูมองเห็นทางออกในวันที่มืดมนยายอยากให้หนูช่วยเป็นสะพานบุญส่งต่อแสงสว่างนี้ไปให้คนอื่นด้วยนะลูกกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่กำลังเครียดส่งไปให้พ่อแม่ฟังเพื่อให้ท่านรู้ว่าหนูเข้าใจท่านหรือแค่กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตัวเล็กๆ
และคนแก่คนนี้ได้มีแรงมาเล่าเรื่องราวในบทต่อไป การแบ่งปันปัญญาคือทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือธรรมทานที่หนูทำได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วจำไว้นะลูกไม่ว่าโลกข้างนอกจะหมุนเร็วแค่ไหนไม่ว่า AI จะฉลาดล้ำเลิศเพียงใดสิ่งหนึ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือกฎธรรมชาติและความต้องการลึกซึ้งของมนุษย์ยังคงต้องการความรักมนุษย์ยังคงต้องการการยอมรับมนุษย์ยังคงต้องการความสงบและมนุษย์ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอากาลิโกปัญญาที่แท้จริงไม่ขึ้นกับการเวลามันใช้ได้เมื่อ1,000 ปีก่อนมันใช้ได้วันนี้และมันจะใช้ได้ไปอีก1,000 ปีข้างหน้าจากนี้ไปเมื่อหนูก้าวเท้าออกจากชานเรือนบ้านยายกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงขอให้หนูพกหัวใจของยายไปด้วยหัวใจที่เย็นแต่แกร่งหัวใจที่อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอหัวใจที่รู้เท่าทันแต่ไม่ตัดสินและหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญูเมื่อไหร่ที่หนูเหนื่อยเมื่อไหร่ที่หนูท้อหรือเมื่อไหร่ที่หนูหลงทางให้รู้ไว้นะลูกว่าชานเรือนแห่งนี้ประตูบ้านของโบราณว่าไว้เปิดรอหนูเสมอหนูแวะกลับมาพักใจมาฟังเสียงยายมาเติมพลังได้ทุกเมื่อยายจะนั่งรออยู่ตรงนี้พร้อมกับเรื่องเล่าดีๆและความหวังดีที่ไม่มีวันหมดออกไปใช้ชีวิตให้สนุกนะลูกออกไปเป็นมนุษย์ไฮบริดที่มีความสุขที่สุดในโลกทำให้บรรพบุรุษภูมิใจทำให้ตัวหนูเองภูมิใจฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทางแล้วดูแลตัวเองนะลูกโชคดีมีชัยและสวัสดีจ้ะ